คณะจะมาถึงแล้วก็ทำการปิดทอง แต่คราวนี้เหลือพอดีเขาบอกว่าพระอาจารย์จะทำองค์พระยืนด้วยไหมหลวงพี่ก็บอกว่ายังไม่พร้อมปัจจัยยังไม่พอ เอาพระประธานให้จบก่อนบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าทองคำเหลือเนี่ยก็เดี๋ยวจะจัดการให้ทีเดียว เพราะนั้น ก็เลยเดี๋ยวอาจจะเป็นการเดี๋ยวขออนุญาตนะถ้าสมมุติว่ามันจำเป็นจะต้องใช้ปัจจัยหลวงพี่อาจจะขอเปิดรับในวันพรุ่งนี้แล้วก็รับแค่2 วันพอแล้วเพราะว่า ไม่อยากให้มันวุ่นวายไปมากกว่านี้คือเมื่อกี้พอกำลังขัดผิวอยู่คุณโยมท่านก็มาถึงแล้วก็หลวงพี่กำลังเตรียมหัวข้อที่จะต้องพูดคุยในวันนี้ปรากฏว่าหลวงพี่โยก็โทรคอลมาบอกว่าหลวงพี่ครับขอเชิญที่อุโบสถหน่อยนิมนต์ที่อุโบสถหน่อยด่วนเลยครับก็ก่อนเข้ารายการ15 นาทีหลวงพี่ก็ต้องรีบเดินไป พอไปที่อุโบสถก็เจอคุณโยมท่านหนึ่งมากับสามีก็กราบหลวงพี่ก็งงหลวงพี่ก็เลยถามมีอะไรหรือเปล่าก็โยมจะถวายแหวนเพชรขอใส่ที่ตรงพระเศียรก็คือตรงเกตมาลาเนาะตรงเปลวเพลิงนั่นน่ะ เพื่อที่ก็คือเป็นพุทธบูชาหลวงพี่ตกใจมากหลวงพี่ก็บอกว่าหลวงพี่ตั้งตัวไม่ทันไง หลวงพี่เลยบอกว่าพอดีว่าตรงเนี้ยเราจะใส่องค์พระบรมสารีริกธาตุเพราะว่าทางวัดฝายหินได้จากคุณลุงทองดีหันษาคุณารมมาทั้งหมด19 องค์ด้วยกันหลวงพี่ต้องอธิบายให้ฟังก่อนแล้วพอดีว่าทางวัดเนี่ยจะต้องทำการบูรณะก็คือปิดแผ่นทองคำใหม่ทั้งหมดขององค์พระณตรงนี้เองเนี่ยด้วยเหตุที่พระเนตรทางด้านขวาของท่านเนี่ยชำรุดก็เลยจำเป็นจะต้องทำใหม่เลยถ้าทำก็คือทำใหม่ทั้งหมดณตรงนี้คุณโยมก็บอกโอ้ดีจังงั้นโยมขอถวายได้ไหมเจ้าคะหลวงพี่เนี่ยไม่มีปัญหาแต่หลวงพี่แปลกใจตรงที่ว่าทำไมคุณโยมถึงมีกำลังใจอันเต็มเปี่ยมที่กล้าที่จะถอดปุ๊บแล้วก็จะมอบให้ทางวัดเลยนั่นแหละคือหลวงพี่ก็คือตัวของคุณโยมท่านก็เหมือนกับสั่นนิดนึงแล้วก็เหมือนกับน้ำตาจะคลอเหมือนกับประมาณว่ามีความปิติแล้วก็เหมือนกับท่านตามหาอะไรสักอย่างหนึ่งวันนี้นี่คือรายที่2รายแรกก็เป็นโยมท่านหนึ่งมีอายุแล้วอันนั้นก็โยมมาตามนิมิตเจ้าค่ะนิมิตพิศวงของคุณไพศาลไม่ใช่นิมิตโยมเองอันนี้เหตุเกิดก่อนเพลก็โยมเขาเข้ามาถึงเสร็จปุ๊บก็โยมจะขอมากราบครูบาแล้วครูบาท่านอยู่ตรงไหนถ้ารูปปั้นก็อยู่ด้านนี้แล้วก็ถ้าเป็นอัฐิธาตุก็นี่ก็คือเจดีย์ทองที่บรรจุอัฐิธาตุของท่านก็เชิญนะก็คือสามารถกราบได้เลยแต่ยังไงคุณโยมก็ไปเขียนที่อะไรนะองค์ที่ผ้าที่จะใช้ห่มพระธาตุคุณโยมก็เขียนเสร็จปุ๊บคุณโยมก็เลยเลี้ยงไอติมพระเนนทั้งวัด ก็อโมทนาสาธุกับคุณโยมไปเนี่ยเพิ่งจะมาเมื่อกี้ท่านที่2อันนี้คุณโยมก็ถอดแหวนเลยแล้วหลวงพี่ก็นำไปหาเจ้าอาวาสหลวงพี่มีปัญหาแต่ท่านเจ้าอาวาสก็โอเคพระอาจารย์วิศวัตรท่านรับเอาไว้แล้วคราวนี้หลวงพี่ก็เลยบอกอธิบายให้ฟังคุณโยมหลวงพี่ชื่นชมนะที่คุณโยมเนี่ยมีกำลังใจอันเต็มเปี่ยมมันเหมือนกับเรื่องราวที่ครั้งหนึ่งพระเดชพระคุณพระราชพรหมยานหรือว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยท่าน ได้บินไปโปรดญาติโยมที่ฮาวายแล้วพอนี้จำเรื่องนี้ได้ใช่ไหมพอเครื่องบินนั้นแลนดิ้งลงมาเสร็จปุ๊บเนี่ยหลวงพ่อท่านก็ลงมาที่สนามบินฮาวายในตัวหนึ่งท่านถ่ายรูปถ่ายแล้วเลนเนี่ยใหญ่มากเลนใหญ่มากแล้วปรากฏว่าเลนเนี้ยถ้าตีมูลค่าปัจจุบันเนี่ยเป็นล้าน
หลวงพ่อก็จับกล้องขึ้นมา แล้วก็เอามาดู โอ้อันนี้หลวงพ่อท่านก็หยอกไงอันนี้ให้หลวงพ่อใช่ไหมนำถวายเลยครับโยมคนนั้นนำถวายแบบไม่ลังเลเลยนะไม่ลังเลไม่มีนิวะไม่มีอะไรทั้งนั้นถวายเลยครับหลวงพ่อยิ้มจริงเหรออ้าวเอานะหลวงพ่อเขาเอาเสร็จปุ๊บท่านก็ถือไปแล้วก็ถ่ายอันนี้หลวงพ่อฤาษีอิงดำนะเสร็จปุ๊บ แต่โยมคนนั้นก็ใช้กล้องสำรองเนี่ยก็ถ่ายด้วยจนกระทั่งขากลับหลวงพ่อท่านก็คืนกล้องให้คุณโยมท่านนั้นก็กราบบอกว่าอ๋อผมถวายแล้วเป็นของหลวงพ่อแล้วครับหลวงพ่อท่านก็เลยบอกโอ้คุณโยมท่านนี้นี่สุดยอดเพราะอะไรรู้ไหมคุณโยมเพราะว่าหลวงพ่อท่านทดสอบกำลังใจคนนี้หลวงพ่อท่านก็เทศตรงนั้นเลยบอกนี่ให้ดูตัวอย่างเนี่ยกล้องเนี้ยถ้าตีมูลค่ามันเป็นล้านซึ่งมันเกินเหตุที่พระภิกษุอย่างหลวงพ่อเนี่ยจะใช้หลวงพ่อแค่ทดสอบกำลังใจเขาว่าเขาหวงไหมเขาไม่หวงเลยเขายกให้หลวงพ่อเลยนี่อันนี้เขาเรียกกำลังใจแห่งพุทธบูชาเนี่ยเต็มเปี่ยมเนี่ยเพราะฉะนั้นอยากให้คุณโยมนั้นทุกท่านได้รู้ไว้คนแบบนี้หายากไม่มีคิดเสียดายอยากได้ปุ๊บถวายทันทีนี่นะเพราะฉะนั้นในเมื่อหลวงพ่อรู้แล้วว่ากำลังใจแห่งความเป็นชาวพุทธของโยมนั้นเต็มเปี่ยมงั้นหลวงพ่อก็คืนให้เห็นไหมท่านคือท่านเช็คกำลังใจและปรากฏว่าคุณโยมท่านนั้นนี่ก็สุดยอดจริงๆหลวงพี่ก็เล่าให้ฟังโยมก็ซึ้งเลยบอกเนี่ยหลวงพี่ก็เลยบอกว่าขอชื่นชมในเรื่องของกำลังใจที่คุณโยมเต็มเปี่ยมแล้วเมื่อกี้หลวงพี่ต้องเข้ารายการแล้วไงหลวงพี่ก็เลยรีบเดินมาบอกพระอาจารย์วันเดี๋ยวผมขออนุญาตต้องเข้ารายการก่อนเพราะบันทึกเอาไว้ไอ้เจ้าถิ่นฐานส่งข้อความมาหลวงพี่ไม่ทราบว่าเสวตฉัตรนั้นมีเจ้าภาพหรือยังหลวงพี่ที่แบงค์เมื่อกี้หลวงพี่คิดนิดนึงเสวตฉัตรฉัตรเอามาทำไมวะ เอามาทำไมวะ มันอยู่ตรงไหนวะคือในอุโบสถมันไม่มีไงบอกก็หลวงพี่ก็เลยพิมพ์ไปเอาแล้วแต่ครับเนี่ยก็คือโยมจะขอเป็นเจ้าภาพก็แล้วแต่แล้วกันนั่นน่ะเพราะเนี่ยเมื่อกี้ที่หลวงพี่เสียสมาธิเมื่อเขียนว่าอาจารย์ท่านโอเคแล้วหลวงพี่ล่ะหลวงพี่ไม่มีปัญหาหลวงพี่เป็นพระลูกวัดเจ้าพระโอเคก็ต้องโอเคนั่นแหละ หลวงพี่ก็เลยบอกหยุดส่งข้อความมันเสียสมาธิไงนั่นแหละก็ถือว่าคุณโยมนั้นกำลังใจเต็มมากนั่นแหละก็เลยในเมื่อท่านอนุญาตก็จบแล้วตรงนั้น ก็อันนี้ก็คือถือว่าท่านจองฉัตรโอ้จองสูงเพราะอะไรว่าเพราะเมื่อองค์พระเนี่ยเสร็จเรียบร้อยใส่พระเนตรเรียบร้อยใส่อุณาโลมเรียบร้อยกับแล้วก็นำพระบรมสารีริกธาตุกลับไปบรรจุที่พระเกศาเรียบร้อยตรงเปลวเพลิงเนาะคราวนี้ฉัตรมันจะอยู่ด้านบนไงหลวงพี่ก็ต้องดูก่อนว่าแล้วมันจะวางยังไงแต่ก็เดี๋ยวลองดูอีกทีนึงไม่มีปัญหาหรอกในเรื่องของการวางฉัตรนะตรงนั้นก็ยกตัวอย่างให้ฟังว่านี่คืออีกหนึ่งกัลยาณชนซึ่งท่านมีหัวใจเต็มเปี่ยมในเรื่องของการที่จะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาเนาะและอีกอย่างนึงก็คือว่ามันแปลกมากนะคุณโยมวัดฝายหินตอนนี้หลวงพี่บอกวัดฝายหินแปลกมากตรงที่ว่าเฮ้ยเหมือนปีทองพอหลวงพี่พลิกจะบอกอย่างนั้นก็ว่าได้ ขอเอาประโยชน์เข้าตัวเองนิดนึง พอหลวงพี่ปรับโฉมหน้าวัดใหม่เทเป็นปูนทั้งหมดมันจะไบรท์ขึ้นแทนที่จะเป็นยางมะตอยมันสว่างจริงนะเริ่มที่ติดไฟทั้งทางเข้าทั้งหมดเลยปรับอุโบสถใหม่ติดไฟโคมระยะที่เจดีย์ขององค์ครูบาแล้วปรากฏว่าตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเราศรัทธาเข้าวัดเหมือนเฟสติวัลเลยเข้าทุกวันนั่นแหละปกติเงียบโอ้หมาตดยังได้ยินจริงๆโอ้โห
หมามันไม่เนี่ยมาวิ่งกันเนี่ยมาหน้าวัดยืนเยี่ยวอยู่หลังวัดยังได้ยิน เงียบขนาดนั้นนะ เพราะฉะนั้นพอตอนนี้มาแล้วคนก็จะเดินเข้าเดินออกเดินเข้าเดินออกแล้วประกอบกับมาถึงโยมหนุ่มคงกระพันไปเจอคุณไพศาลแสนชัยโยมพี่ไพศาลแน่นอนที่สุดโยมพี่ไพศาลเนี่ย แกก็อย่างที่ว่าไม่ต้องพูดแล้วเนาะก็คือเป็นผู้มนุษย์ที่ติดต่อ3 โลกที่หลวงพี่มักจะพูดในรายการเสมอแกก็จะพูดถึงครูบาหลวงท่านครูบาหลวงวัดฝายหินก็คือครูบาอภัยสารทะสังฆปาโมกข์ก็จะพูดอยู่เรื่อยๆตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้หลายๆท่านเวลามาขอโหสิเนี่ยก็จะมาถ่ายรูปมากราบครูบาหลวงก่อนวัดฝายหินและคราวนี้ก็คือว่า วิหารจตุรมุขเนี่ยโยมพี่ไพศาลก็เป็นคนที่บอกวัดฝายหินว่าให้สร้างตรงนี้แล้วก็เอารูปปั้นครูบาขึ้นไปข้างบนจึงเป็นที่มาที่ไปนี่แหละเพราะว่าในอีกโลกหนึ่งครูบาหลวงนั้นท่านคอยต้อนรับโลกแห่งอีก1 มิติแล้วกันโลกแห่งบุญนักบุญเวลาขึ้นไปเขาเรียกว่าเข้าไปในสุคติภูมิเนี่ยก็จะเจอครูบาท่านเป็นผู้ที่รอรับพอถึงตอนนั้นท่านก็เมตตากับทุกๆคนนะโยมพี่ไพศาลเขาจึงได้บอกกันว่ามาที่นี่ครูบาท่านเนี่ยคอยต้อนรับนี่แหละทั้งหมดทั้งมวลก็เลยทำให้มีอะไรหลายๆอย่างที่เข้ามาเรื่อยๆเนาะหลวงพี่จึงต้องจัดคราเดียวกันเลยก็คือในวันที่31 พาร์ท 1แต่หลวงพี่เอาอสุภกรรมฐานเป็นตัวนำ หลวงพี่ไม่ได้ หลวงพี่ค่อยเอาครูบาอาจารย์เนี่ยมาช่วงบ่ายนั่นแหละก็เลยคือหลวงพี่เอาความแปลกที่มันไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยคือชวนผีปฏิบัติธรรมเนี่ยเอาขึ้นก่อนแล้วค่อยเอา แล้วพอโยมมาถึงเนี่ยปฏิบัติธรรมคราวนี้ทุกท่านเนี่ยก็ได้รับการสักการะจากองค์พระธาตุของครูบาหลวงท่านก็คือได้รับความเมตตานั่นคือเป็นเหตุปัจจัยเนาะที่ได้ทำตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็แต่ตอนนี้หลวงพี่ต้องการผ้าห่ม100 ผืน ถ้าท่านใดอยากเป็นเจ้าภาพก็แจ้งมาเนาะ ผ้าห่มแล้วไม่ได้เสียเปล่าเพราะว่าผ้าห่มนี้เอาไว้สำหรับผู้ปฏิบัติธรรมที่จะมานอนค้างและที่สำคัญก็คือบางส่วนหลวงพี่จะต้องให้ทำการบริจาคให้เด็กบนดอยด้วยที่เผชิญกับอากาศหนาวนะตอนนี้ก็เลยบอกต่อว่าคุณโยมจะได้บุญหลายต่อหน่อย ปกติได้บุญ3 ต่อใช่ไหมอันนี้น่าจะ4 ต่อมั้งซื้อเป็นทานถวายให้สงฆ์เสร็จปุ๊บสงฆ์สละออกให้กับผู้ปฏิบัติธรรมนี่3นะพอผู้ปฏิบัติธรรมสละออกเสร็จปุ๊บแล้วก็จากนั้นนำไปให้เป็นทานให้กับผู้ที่ต้องการก็คือในถิ่นธุรกันดาร4เลือกเอา 100 ผืนคุณโยม อันนี้ก็เลยบอกว่าหมอนไม่เป็นไรหมอนวัดจากซื้อได้เพราะว่าเท่าไหร่นะ5 ใบ 100นะหมอนคลิปมีที่ตลาดอันนั้นไม่มีปัญหา5 ใบ 100 เดี๋ยวซื้อได้แต่ผ้าห่มมันหายากไงเพราะที่เชียงใหม่เขาแย่งกันช่วงหน้าหนาวทุกคนก็จะแย่งซื้อ นะก็เลยบอกไว้ก่อนส่วนคุณโยมถามแล้วทองคำเปลวจะคืออย่างนี้ ตอนนี้ที่หลวงพี่ทำเป็นองค์พระประธานจะมีองค์พระเป็นไม้สักอายุ1,000 ปีจำได้ไหมเมื่อวานนี้ที่หลวงพี่พูดถึงในเรื่องของคุณลุงอนันต์ที่จะมาปิดทองให้อันนี้คณะนี้ท่านก็บอกว่าโยมอยากทำให้เลยทีเดียวพอทำให้ทีเดียวเนี่ยเอาการอยู่เพราะว่าในส่วนของไม้เนี่ยเราก็ไม่เคยทำเนาะตอนนี้ท่านโยกับช่างน้องเนี่ยกำลังเขาเรียกลอกสีผิวเนี่ยจนเหลือเฉพาะทองเหลืองทั้งหมดแล้วก็ กำลังตอนนี้กำลังล้างกันอยู่คราวนี้ก็เหลือพระองค์ไม้เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องรอหลวงพี่เนี่ยเอาบุญใหญ่ให้กับคุณโยมในไลน์ในกลุ่มของหลวงพี่ตอนเนี้ยทำกัน2 รูปเหนื่อยมากท่านใดออฟโหลดท่านใดว่างขึ้นมาช่วยหลวงพี่รู้แล้วพวกนี้ทำบุญไม่ขึ้น ขอแรงคุณโยมลองหลับตาแล้วนึก
จะมีที่ไหนที่จะได้มาเรียกว่าขัดพระประธานในอุโบสถมันแทบจะไม่มีเลยมันเหมือนกับที่จะต้องปิดชื่อในองค์พระประธานมีที่ไหนเพราะหลวงพี่เปิดโอกาสให้เขาแล้ว ในเมื่อเขาทิ้งโอกาสอันสวยงามก็จบตอนนี้ก็ไม่ต้องแล้วไม่จำเป็นก็ท่านขัดหมดแล้ว แต่หลวงพี่เก็บมวลสารทั้งหมดเลยนะเพราะเดี๋ยวหลวงพี่ต้องทำพระของครูบาหลวงท่าน เป็นคอลเลกชันพิเศษก็มีที่คิดเอาไว้ก็คือไม่ประมาณ299องค์แต่จริงตั้งใจไว้แค่199นะทำไว้เฉพาะเลยเพราะเป็นมวลสารเฉพาะมันมีไม่เยอะจากองค์พระประธานด้วยแล้วก็จากตัวพลอยนั่นแหละตัวพลอยก็มีไม่เท่าไหร่หรอกมี50กว่านั่นแหละทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสวดกันมาเกือบ40กว่าปีคุณโยมมาคิดกัน คิดเอาเองแล้วกัน นั่นแหละก็เลยแล้วก็ได้ทองเหลืองเอาจากที่จากตรงที่เกตมาลาที่ฝังองค์พระมหาสารีริกธาตุไว้ก็ได้มาตรงนั้นก็จะใช้เป็นมวลสารอีกพอสมควรนั่นแหละแต่ว่ายังไม่บอกหรอกว่าอะไรยังไงเมื่อไหร่แต่ทำแน่ๆอาจจะเป็นปีหน้าใช้ทุนสูงนั่นแหละถึงตรงนั้นหลวงพี่เป็นคารวาสแล้วแต่ต้องทำให้จบ ก็อันนี้เป็นแค่เปรยๆแล้วก็บอกให้รับรู้ว่าจะมีอะไรขออภัยที่ยังไม่ได้ตอบยังไม่ได้บอกบุญตอนนี้ใจเย็นๆก็อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้เนาะจะถวายพระสังฆทานคุณโยมถ้าคุณโยมเดี๋ยวนิดนึงนะท่านใดเนี่ยที่จะถวายอะไรก็ตามที่จะเป็นพระสังฆทานให้กับหลวงพี่เนี่ยอย่างเช่นส่งของมาให้มอบให้ถ้ามอบให้หลวงพี่เนี่ยถือว่าเป็นของสงฆ์คุณโยมต้องแยกก่อนนะอะไรคือพระสังฆทานสังฆะแปลว่าหมู่นะสังฆะแปลว่าหมู่เพราะฉะนั้นณตรงเนี้ยถ้าบอกเป็นสังฆทานเนี่ยหมายถึงคณะสงฆ์อันนี้คือมอบให้คณะสงฆ์ในการทำงานดังนั้นหลวงพี่เป็นเจ้าของคนเดียวไม่ได้อย่างสมมติคุณโยมเอาสิ่งของมาถวายคือส่งมาทางไปรษณีย์ธรรมว่าทำได้ไหมทำได้แต่คุณโยมต้องบอกให้ชัดเจนว่าอันเนี้ยมันเป็นพระสังฆทานหลวงพี่เองก็เลยต้องใช้นะตรงเนี้ยเป็นส่วนของในการที่จะบอกหลายๆท่านเอามารับนี่คือสังฆทานแต่หลวงพี่จะมีคำให้คุณโยมบอกไว้ก่อนอิมานิมะยังพันเตนั่นก็คือจะส่งไปใน Messenger และพอคุณโยมนั้นพอเหมือนกับว่าได้กล่าวตามเนี่ยพอคุณโยมบอกกล่าวเสร็จปุ๊บเนี่ยหลวงพี่ก็เลยจะบอกว่าสาธุนั่นคือคุณโยมได้ถวายเป็นพระสังฆทานเป็นที่เรียบร้อยดังนั้นในจุดตรงนี้นี่เองเนี่ยมันจึงเป็นในส่วนของอย่างที่หลวงพี่บอกเอาไว้เนาะว่าเป็นในเรื่องของพระสังฆทานในส่วนของถ้าเป็นส่วนตัวมอบถวายให้กับหลวงพี่โดยเฉพาะอันนี้เจาะจงอันนี้ไม่มีปัญหาหลวงพี่อันไหนหลวงพี่รับได้หลวงพี่รับอันไหนหลวงพี่รับไม่ได้หลวงพี่ขอให้กับคณะสงฆ์แล้วกันก็จบเพราะอย่างปัจจัยที่คุณโยมจะให้หลวงพี่เนี่ยแต่ละท่านหลวงพี่เข้าใจนะ ว่าท่านเมตตาในตัวหลวงพี่แต่อย่างนี้บางทีรูปท่านนี้500ท่านนี้อีก500และท่านนี้อีก500สมมุตินะ1วันเนี่ยหลวงพี่เนี่ยอธิษฐานไว้ว่าเต็มที่ของหลวงพี่คือ 2,000 บาท 2,000 บาทนะมันไม่ได้มีทุกวันหรอกแต่หลวงพี่อธิษฐานไว้ว่าถ้าคุณโยมมาเนี่ยภายใน1วันเนี่ยถ้า 2,000 บาทเกินกว่านั้นหลวงพี่ปัดให้คณะสงฆ์ก็คือปัดให้วัดเพราะฉะนั้นปัจจัยเนี่ยถ้าสมมุติว่าคุณโยมส่งมาปุ๊บเนี่ยแล้วมันเลยหลวงพี่จะตัดทั้งหมดเนี่ยมอบให้กับวัด 2,000 บาทเพื่อเสนาสนะบางคนก็บอกอุ้ยหลวงพี่ส่ง 2,000 บาททุกวันโอ้โหหลวงพี่ได้ตั้ง 60,000เดี๋ยวก่อนตามกำลังตามเหตุปัจจัยหลวงพี่ไม่ได้สะสมเพราะฉะนั้นพอได้ 2,000 บาทหลวงพี่ต้องจบในความที่เราตั้งมั่นนะตรงนี้แล้วตรงนี้เสร็จปุ๊บมันคุณโยมเชื่อไหมวัดไฟหินตั้งแต่วันแรกที่หลวงพี่บวชจนถึงวันนี้ซ่อมกันทุกวัน
หลวงพี่จ่ายหมดเลยจ่ายเพราะคือการเงินคล่องการเงินที่ทุกท่านเนี่ยมาเบิกมันคล่องแต่ทั้งหมดต้องอยู่ในสายตาและการควบคุมของหลวงพี่ไงว่าจำเป็นใช่ไหมอันนี้จำเป็นใช่ไหมหลวงพี่จัดปัดออกหมดมาดูได้คือหลวงพี่อ่ะภูมิใจเพราะว่ามีเขาเรียกว่ามีคณะศรัทธาแล้วก็มีญาติโยมมาเป็นพยานอยู่เรื่อยๆก็จะเห็นว่าพระเนรท่านทำตลอดเวลาเนาะอันนี้ก็เลยอยากให้คุณผู้ฟังเนี่ยเข้าใจทั้งหมดทั้งมวลว่ากิจของสงฆ์เนี่ยมันมีเยอะมากแต่ไอเรื่องของการรับจตุปัจจัยทั้งหมดทั้งมวลที่คุณโยมนั้นเมตตาและโมทนาให้อันนี้หลวงพี่ก็ขอโมทนาสาธุก็รับได้ตามกำลังในการบำรุงเสนาสนะหลวงพี่จะกันให้ตัวเองไว้แค่ 2,000 บาทส่วนที่เหลือเกินกับ 2,000หลวงพี่ปัดหมดแม้กระทั่งทุกวันเนี่ยถ้าเงิน 2,000หลวงพี่ยังไม่ได้ใช้หลวงพี่ไม่รับหมายถึงว่ายังไม่รับต่อคือรับเข้ามาแล้วก็สงอยากได้หลวงพี่ก็ปัดออกนั่นแหละจึงเป็นเหตุปัจจัยว่าสงฆ์นั้นถือครองได้แค่ตรงนี้เป็นการบำรุงเสนาสนะไม่ได้ว่าเป็นโลภเลยนะไม่ใช่ว่าเดี๋ยวต้องถวายหลวงพี่ไม่ใช่พระขี้โลภกล้าที่จะพูดเพราะพรรษาเดียวโอ้นึกในใจกูเต็มที่ อันนี้ท่านใดที่เพิ่งเข้ามานะอาจจะไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังกับเหมือนกับทุกท่านที่เขาฟังหลวงพี่อยู่ทุกวันเพราะฉะนั้นหลวงพี่จึงกล้าที่จะพูดกล้าที่จะชนนั่นแหละไม่ใช่ว่าเรากำลังใจไม่พอเนี่ยที่จะบวชต่อไม่ใช่นะหลวงพี่ยังมีโยมแม่ที่ต้องดูแลดังนั้นเนี่ยเราทำหน้าที่ลูกก่อนพระศาสนาก็ทำควบคู่กันไปได้นะแต่ถ้าบัดเนี้ยพอเราทำตรงนั้นตรงนี้แล้วมันไม่คล่องจริงๆเนี่ยมันจำเป็นต้องสละสิ่งหนึ่งสิ่งใดออกไปเพราะฉะนั้นหลวงพี่ต้องเลือกโยมแม่ก่อนเราเลือกพระอรหันต์ของเราก่อนแล้วจากนั้นในส่วนของความเป็นสงฆ์นั้นเรามีบุญเรากลับมาได้เสมอและจะกลับมาอย่างถาวรเพราะหลวงพี่มีความสุขเพราะฉะนั้นพรรษาเนี้ยท่านใดที่เป็นพ่อแม่บุญธรรมในเรื่องของการเป็นผู้อุปถัมภ์หลวงพี่จึงบอกหลวงพี่เราท่านเป็นผู้โชคดีมากหลวงพี่โมทนาทุกวันเนาะเดี๋ยวขออนุญาตทักทายก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็มานั่งสมาธิแล้วจากนั้นเดี๋ยวหลวงพี่ไปตอบคำถามของแต่ละท่านที่ถามเข้ามาในรายการรวมไปถึงในส่วนของลืมทักทายเนาะวันนี้มีคำถามมากมายแม้กระทั่งเรื่องความตายแม้กระทั่งในเรื่องของรอยพระพุทธบาทรวมไปถึงในเรื่องของอะไรนะเมื่อวานนี้หลวงพี่ติดในเรื่องของฌานถูกไหม จริงในเรื่องของยานฌานกับยานแต่จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อวานนี้พอหลวงพี่คุณโยมถามเรื่องฌานใช่ไหมนั่นแหละคือฌานหรือยานวะเราก็ดูคุณโยมถามเรื่องฌานแต่หลวงพี่จะไปตอบเรื่องยานเพราะยานมันมี9อันนี้มันเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องเพราะว่าไอ้เรื่องของฌานเป็นเรื่องของสมาธิแต่ในเรื่องของญาณนั้นมันต่อเนื่องไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้ก็เลยจะเคลียร์ตรงนี้ซะหน่อยในเรื่องของวิปัสสนาญาณทั้ง9เนาะก็เลยเดี๋ยวทีเดียวรวดเดียวเดี๋ยวขออนุญาตทักทายก่อนแล้วเรามานั่งสมาธิกันแล้วก็เข้าไปในเนื้อรายการสักครู่หนึ่งมาถึงคุณโยมประภากราบนมัสการค่ะหลวงพี่ประภาพรบุญสว่างค่ะสาธุโยมน้องลิลลี่กราบนมัสการค่ะหลวงพี่เลียวเจริญพรโยมพี่หมอตู่นมัสการครับหลวงเลียวโยมพี่หมอเขาสั่งเสื้ออะไรละพอสวกันแล้วเด้อในไลน์กลุ่ม หลวงพี่ไม่รู้ไซส์พี่หมอก็เลยจะสั่งเผื่อหรือว่า X หรือว่าอะไรนะ2XL อะไรเงี้ย ไม่กล้าสั่ง นะโยมกนิกาการรัชการค่ะเจริญพรเอามาถึงต่อมาเนาะคุณโยมแมนการรัชการครับหลวงพี่เลี้ยวเจริญพรเอามาถึงคุณโยมดาวรุ่ง นมัสการเจริญพรเอามาถึงคุณโยมกัญญาพรการนมัสการหลวงพี่เจ้าค่ะเจริญพรก็คุณโยมจินชาการนมัสการหลวงพี่เจ้าค่ะเจริญพรมาถึงโยมต่อนมัสการครับพระคุณเจ้าต่อเจริญพร
คุณโยมเพนกราบนมัสการหลวงพี่เลียวค่ะเจริญพรคุณโยมพรกมลกราบนมัสการหลวงพี่เจ้าค่ะเจริญพรเดี๋ยวงงเจริญพรแปลว่าครับ ทราบแล้วครับรู้แล้วครับดีแล้วครับอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนาะคุณโยมแพมนมัสการหลวงพี่เลียวเจ้าค่ะสวัสดีชาวเดอะเฮียนค่ะคุณโยมก็คุณโยมแพมเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งต้นบุญที่ให้หลวงพี่นั้นได้ติดต่อแล้วได้ซื้อทองมาคือเป็นผู้ขับเคลื่อนอีกหนึ่งคนคือหลายคนน่ะที่ช่วยหลวงพี่จนกระทั่งเมื่อไหร่ก็ตามที่องค์พระสำเร็จเนี่ยเดี๋ยวขอบคุณรวมเลย โมทนากันรวมเลยคุณโยมวรานิชนะโยมจอยกราบนมัสการค่ะหลวงพี่เจริญพรคุณโยมเมธาสิทธิ์กราบนมัสการครับหลวงพี่เลียวเจริญพรคุณโยมมุนานมัสการค่ะเจริญพรคุณโยมอะไรตอนไม่ติดไฟกลางคืนวัดดูน่ากลัวมากค่ะมืดมากมืดจนหลอนค่ะ ตอนนี้ปรับหน้าวัดใหม่หมดเลยคุณโยมมาเนี่ยเหมือนแบบเอาง่ายๆฝรั่งต้องมาหยุดตรงหน้าป้ายวัดฝายหินแล้วถ่ายรูปตอนคืนน่ะอารมณ์เหมือนเฟสติวัลเหมือนเป็นไฟปลาหมึกเป็นดวงนั่นน่ะยังคือตอนเนี้ยปัจจัยหลวงพี่ยังเหลืออยู่ประมาณ 30,000 บาทก็บอกกันตรงๆนะเหลืออยู่ 30,000 บาทเดี๋ยวอาจจะต้องมีซื้อเครื่องทำน้ำอุ่นวันนี้12ด้วยเนาะเดี๋ยวรีบเลิกจัด ไม่ใช่ซื้อต้องติดตั้งที่ห้องน้ำเพราะว่าคุณโยมจะต้องมาปฏิบัติธรรมก็ต้องใส่ตามห้องน้ำแล้วก็ยังมีหน้าต่างของอะไรนะกุฏิที่ไฟไหม้หลวงพี่ก็ต้องดำเนินการภายใต้เงิน 30,000แล้วคุณโยมพี่อุ๋มโมทนาไว้ให้หลวงพี่ต่างหากอีกจำนวนหนึ่งก็มันเหลือหลวงพี่ก็จัดแจงณตรงนี้จัดการทำต่อทำส้วมแต่ยังเหลือไอ้ส้วมที่ช่างทิ้งเนี่ยน่าเคือง น่าเคืองแต่ไม่แช่งเขาหรอกคืออะไรก็ตามนะคุณโยมที่เขาทำกับวัดไว้เนี่ยมันจะติดอยู่ในใจหลวงพี่เคยใช้เงินจำนวนหนึ่งซื้อบุคคลซึ่งเคยดูถูกวัดฝายหินพระที่นี่ไม่ดีหรอกเนี่ยผมเคยเนี่ยผมเห็นแล้วไม่ดีทักรูปมีท่านหมายถึงหลวงพี่ มีท่านนี้กับท่านนี้แล้วก็ท่านนี้ทั้งมี3 รูปเนี่ยดีหลวงพี่ก็เลยถามจริงเหรอจริงเนี่ยผมเช็คแล้วตรวจด้วยยาน นะสุดท้ายตายด้วยคำพูดตัวเองเพราะหลวงพี่วัดกันเลยว่าสิ่งที่คุณโยมพูดว่าระหว่างพระไม่ดีกับคุณโยมไม่ดีเนี่ยอะไรมันชัดกว่าสุดท้ายตายด้วยตัวเองแต่หลวงพี่ยอมขาดทุนทำไมล่ะเพราะนี่คือเขาเรียกปัจจัยซื้อสันดานดิบเพื่อให้รู้ไงว่าวาจาที่คุณโยมได้พูดไว้กับสิ่งที่มันเป็นอยู่ไม่เหมือนกันบางทีต้องลงทุนเพื่อให้ได้รู้ว่าตัวเขาเนี่ยสำคัญตัวเองผิดหลวงพี่ก็เลยต้องบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอะไรก็ตามที่ทำกับวัดไว้มันจะอยู่ในใจเขาเพราะฉะนั้นต่อให้ทำงานตรงไหนหรือว่าไปตรงไหนจนวันตายมันยังอยู่ในใจยังไงก็ดิ่งเพราะตัวนี้มันไปเกาะใจนี่แหละเหมือนกันช่างทิ้งงานแต่กินเงินวัดไปใช่ไหมยังไงก็ดิ่งเพราะมันติดอยู่ในใจไงนั่นแหละไปทำอะไรก็ตามเนี่ยท้ายที่สุดแล้วมันจะทำอะไรผิดพลาดเสมอเพราะทิ้งงานนี่แหละตัวกรรมตัวนี้สำคัญนะคุณโยมกระแสบุญน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะเจริญพรคุณโยมจัญญาน้อมกราบนมัสการค่ะเจริญพรคุณโยมวิภาน้อมกราบนมัสการเจ้าค่ะเจริญพรโยมพี่ปนัดดาเจริญพรมาถึงคุณโยมณัฐสิทธิ์นมัสการครับหลวงพี่เจริญพรก็เข้ามาเยอะนะวันนี้ทักทายหลวงพี่เยอะ เพิ่งเลิกงานกันใช่ไหม คุณโยม
อ่านว่าพริ้วใช่ไหมคุณโยมพริ้วนมัสการค่ะหลวงพี่เจริญพรโยมพี่อรพินนมัสการเจ้าค่ะเจริญพรคุณโยมนุ้ยใช่ไหมนมัสการท่านเรียวค่ะเจริญพรก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้เมื่อเราทักทายกันแล้วคราวนี้ก็เข้ามาสู่ในช่วงของอาราธนาศีลกันเพราะศีลคือเกราะที่จะป้องกันอะไรหลายๆอย่างนะที่จะมากระทบเราเดี๋ยวหลวงพี่ขึ้นนะโมก่อนเนาะแล้วจากนั้นก็คุณโยมก็ค่อยๆว่าตามท่านที่กำลังฟังอยู่ทางบ้านนะตอนนี้เนี่ยณตอนนี้ก็คงจะดึกพอสมควรหลวงพี่เองเนี่ยจัดในช่วงของ16 นาฬิกาไปจนถึง18 นาฬิกาคุณโยมก็สามารถฟังได้จากช่อง Facebook แหละเพราะว่าที่คุณโยมฟังอยู่เนี่ยพระอาจารย์ท่านพระครูท่านก็เกี่ยวจาก Facebook หลวงพี่ไปออนแอร์สด ตามเหตุปัจจัยเนาะสาธุสาธุเดี๋ยวค่อยว่ากันไอ้เรื่องที่จะเอาอะไรนะจะขอจองพ่อห่มเดี๋ยวค่อยว่าแหม เดี๋ยวหลวงพี่ตั้งนะโมก่อนนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะว่าตามหลวงพี่เนาะพุทโธธัมโมสังโฆศีลข้อ 1ไม่ฆ่าสัตว์ศีลข้อ 2ไม่ลักทรัพย์ศีลข้อ 3ไม่ประพฤติผิดในกามศีลข้อ 4ไม่พูดเท็จศีลข้อ 5ไม่ดื่มสุราและของมึนเมาบัดนี้ข้าพเจ้าตั้งใจรักษาศีลแล้วบัดนี้ข้าพเจ้าคือผู้มีศีลข้าพเจ้าผู้มีศีลละอายต่อการทำความชั่วกลัวต่อผลของบาปกรรมข้าพเจ้าผู้มีศีลมีหิริโอตปะมีกายเป็นมนุษย์มีใจเป็นเทวดาเป็นมนุษย์เทโวผู้เข้าถึงความเป็นสหายกับเหล่าเทวดาทั้งหลายณบัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายขออดโทษลดกรรมที่ข้าพเจ้าได้เคยประมาทพลาดพลั้งในช่วงวันนี้ลงในฉับพลันและขอให้กรรมดีที่ข้าพเจ้าหรือเหล่ากัลยาณมิตรได้ทำไว้นั้นขอจงมาแทรกส่งผลบุญนี้ให้ข้าพเจ้าได้มีความสุขและประสบผลสำเร็จตลอดไปเทินสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิเอาล่ะกลับมาเข้าสู่ในช่วงของการนั่งสมาธิกันเนาะเพราะว่าทำให้จิตใจของเราสงบก่อนวันนี้หลวงพี่เจอคำถามจากหน่วยอาสาซึ่งเป็นมูลนิธิของคริสถามหลวงพี่ว่าสมาธิมันมีประโยชน์ยังไงโอ้โหนะตรงนี้คุณโยมมีคำตอบไหมในจิตนะตอนนี้ถ้ายังลังเลสงสัยเดี๋ยวหลวงพี่จะตอบให้เอาล่ะเพราะฉะนั้นในเมื่อเรายังมีคำตอบที่ไม่ชัดเจนเราก็ต้องมานั่งสมาธิกันเพื่อหาคำตอบให้ได้ว่านั่งสมาธิหรือว่าทำสมาธิแล้วมันมีประโยชน์ยังไงกับตัวเราเนาะเพราะฉะนั้นค่อยๆหลับตาลงค่อยๆหลับตาลงท่านใดที่อยากจะกำหนดพุทโธได้หมดนะอยากจะกำหนดลมหายใจเข้าลมหายใจออก
ลมหายใจเข้าลมหายใจออกก็สามารถทำได้เอาละเพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้นี่เองสิ่งที่หลวงพี่กำลังจะพูดได้ต่อไปนี้นั้นก็จะบรรยายไปด้วยคุณโยมเพราะฉะนั้นณตอนนี้ ท่านใดที่ขับรถอยู่ไม่ต้องหลับตาตามแต่ให้คุณโยมนั้นฟังไปตาก็มองถนนเนาะคุณโยมมีสมาธิกับสิ่งที่คุณโยมทำก็เป็นสมาธิแล้วเอาล่ะ เพราะฉะนั้นคนที่นั่งสมาธิก็ให้กำหนดลมหายใจทั้งหมดทั้งมวลนั้นที่หลวงพี่นั้นได้บอกไปไม่ว่าจะในส่วนใดก็แล้วแต่หลวงพี่อยากจะบอกคุณโยมว่าทุกสิ่งอันนั้นย่อมมีเหตุผลของมันในสิ่งที่เป็นไปเพราะฉะนั้นเรื่องราวต่างๆนั้นที่คุณโยมนั้นสามารถรับรู้รับฟังเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลนั้นมันเกิดขึ้นได้มันก็ดับได้ลมหายใจนะตอนนี้ที่เรากำลังดำเนินการนั่งสมาธิขอให้รับรู้ไว้นั่นมันคือรูปของสัญญาใน4ระดับสัญญาในที่นี้ที่คุณโยมนั้นกำลังทำอยู่ก็คือเป็นชั้นปฐมฌานเพราะนั้นในส่วนตรงนี้นี่เองเนี่ยองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะหรือว่าพระศาสดานั้นต้องการให้เรานั้นสังเกตอารมณ์ในใจของเราในตอนนี้ว่าอกุศลที่อยู่ในใจของเรานั้นนั่นก็คือประเภทพวกกามพวกพยาบาทพวกการเบียดเบียนหรือสิ่งอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นภายในบ้านหรือว่ารอบตัวของเรานั้นมันหมดไปหรือดับไปหรือยังถ้าอารมณ์เหล่านั้นดับไปแล้วแสดงว่าคุณโยมนะตอนนี้คุณโยมกำลังทำสมาธิให้อยู่ในขั้นของปฐมฌานมันจึงจะเกิดในตรงนี้เองเนี่ยที่จะบอกก็คือความคิดที่เป็นกุศลเราเรียกทางพระพุทธศาสนาว่าเมื่อมันเกิดความคิดในชั้นต้นก็คือปฐมฌานนั้นก็คือความคิดที่เป็นกุศลก็คือวิตกและวิจารนั่นเองในเมื่อเกิดวิตกวิจารมันก็จะเกิดคำว่าปิติและสุขขึ้นมาคราวนี้ถ้าเรายังดำเนินการในเรื่องของการดำเนินสมาธิต่อไปเราผ่านพ้นไปเรื่อยๆจากชั้นปฐมเข้าสู่ชั้นต่อมาเขาเรียกว่าทุติยฌานในชั้นทุติยฌานนี้เองเราก็ต้องทำความคิดว่าความคิดใดที่เป็นกุศลนั้นเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเราสามารถกำจัดและให้มันดับไปในเรื่องของวิตกและวิจารนั้นเมื่อมันเกิดดับไปแล้วพอมันดับไปแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยตรงนี้แหละให้คุณโยมเข้าใจเลยว่าสภาวะตรงนี้ที่คุณโยมกำลังได้อยู่ก็คือเป็นชั้นทุติยฌานวิตกวิจารก็คือความคิดที่เราคิดเป็นเรื่องทุกอย่างที่เป็นธรรมเป็นกุศลวิตกวิจารนั้นมันต้องดับอกุศลไปก่อนถูกไหมเพราะฉะนั้นการจะขึ้นวิตกวิจารเนี่ยไปถึงปฐมฌานได้คุณโยมนั้นต้องทิ้งความเป็นอกุศลทั้งหมดลงไปก่อนมันถึงจะขึ้นวิตกวิจารปิติและสุขนั่นคือในชั้นของปฐมฌานก่อนพอขึ้นปฐมเสร็จปุ๊บแล้วถ้าเป็นวิตกวิจารดับไปคือความคิดที่เป็นกุศลนั้นดับลงไม่คิดแล้วว่างเปล่าแล้วจะเข้าสู่ในช่วงของทุติยฌานฌานตัวนี้ต้องบอกเลยว่าในจุดตรงนี้เองนี่ที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นได้พิจารณาไว้3เรื่องบอกเลยว่าให้เราพิจารณาในเรื่องของธาตุในเรื่องของอายตนะถูกไหมและในเรื่องของวงจรที่มันเกิดวงกรรมนั่นคือปฏิจจสมุปบาทพระพุทธองค์นั้นให้สังเกต3อย่างนี้เองธาตุก็คืออะไรก็ขันธ์ไงขันธ์5ของเราต้องสำรวจทั้งหมดทั้งมวลนี่แหละขณะที่เรานั่งสมาธิเขาบอกว่า ไอ้ตัวเนี้ยตัวจิตตัวเนี้ยมันต้องคิดถึงในเรื่องของปฏิจจ์นี่คือวิตกแล้วถ้าคิดแล้วใคร่ครวญแล้วใคร่ครวญอีกนี่คือวิจารณ์
เรียกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยใคร่ครวญในเรื่องของผัสสะมันจึงเกิดเวทนา แล้วเวทนาตัวนี้มันเกิดจากอะไรนี่มันต้องคิดไปเรื่อยๆนี่แหละเห็นไหมนี่คือตัวปฏิจจ์ก็คือปฏิจจสมุปบาทนั่นแหละ อันนี้เข้าใจแล้วเนาะคราวนี้พอถึงชั้นทุติยฌานแล้วมันก็จะเป็นอีกชั้นแล้วมันจะเป็นชั้นตติยฌานมันจะไปเรื่อยๆคุณโยมเพราะฉะนั้นในเรื่องตรงนี้นี่เองเนี่ยถ้าเราฝึกต่อไปสมาธิเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยต้องบอกเลยว่าการทำสมาธิมันมีด้วยกัน8ระดับชั้นตติยฌานนั้นเป็นชั้นที่3นั่นคือต้องดับทั้งหมดก็คือดับทั้งปิติดับทั้งสุขให้ได้จึงเรียกว่าชั้นตติยฌานจึงเข้าสู่ชั้นที่4ก็คือจตุตถยานตัวยานตัวนี้ก็คือต้องดับสุขในสมาธิเลยเรียกว่าจตุตถยานนะมันเป็นเครื่องชี้วัดตัวสมาธิสุขในสมาธิก็คือในเรื่องของลมหายใจเข้าออกนี่แหละที่หลวงพี่บอกกำหนดลมหายใจเข้าลมหายใจออกนะจิตจะค่อยๆปล่อยธาตุที่หยาบลงไปเรื่อยๆแล้วเมื่อสงบก็จะรู้สึกในเรื่องของแขนขาเราของมันเขาเรียกเริ่มรู้สึกว่านิดๆหน่อยๆเริ่มไม่มีลมหายใจเริ่มค่อยๆละเอียดขึ้นจนมีความรู้สึกว่าลมหายใจเหมือนจะไม่มีแต่มันยังมีไม่มีก็ตายสิถูกไหมนั่นแหละก็ให้รับรู้ก่อน4ขั้นตอนจริงๆมันมี5ส่วนพี่ถึงเมื่อวานนี้ถ้าพูดยาวเนาะเพราะฉะนั้นในตอนนี้ถ้าหลวงพี่บอกว่าในส่วนของการถอนสมาธิคุณโยมเวลาถอนสมาธิให้คุณโยมสังเกตให้ดีเวลาออกจากสมาธิให้เราสังเกตให้ทันนะว่าสมาธิมันมีการดับไปเสื่อมไปหรือเปล่าหรือว่าสิ้นไปเป็นธรรมดาหรือเปล่าลองสังเกตตรงนี้ให้ดีนะค่อยๆถอนสมาธิให้สังเกตดับไปเสื่อมไปสิ้นไปไหมเป็นธรรมดาไหมถ้าไม่เห็นการเกิดดับก็ยังถือว่าไม่เป็นไรนะแต่ถ้าเห็นการเกิดดับในสมาธิรับรองคุณโยมเป็นเทวดาแน่นอน เนาะแต่ถ้ายังก็คือเหมือนกับว่าถ้าสมมติในขณะที่เราทำสมาธิแล้วตายลงมันจะอยู่ในชั้นภูมิเทวดาแต่เป็นภูมิปุถุชนค่อยๆขยับตัวค่อยๆเปิดตาค่อยๆขยับตัวเปิดตาเพราะฉะนั้นเรื่องราวของสมาธิเนี่ยมันค่อนข้างจะลึกพอสมควรนะ ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุเนาะนะตรงนี้ดีไหมหลวงพี่บรรยายไปด้วยแล้วในสมาธิก็เห็นภาพไปด้วยแล้วรู้ยังว่านั่งสมาธิได้อะไรยังเลยหลวงพี่มันเหนือความคาดหมายมากยังแปลไม่ออกได้ เดี๋ยวหลวงพี่เดี๋ยวเราไปตอบคำถามกันในนั้นใจเย็นๆโยมจะบริจาคผ้าห่ม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหลวงพี่ดูภาพรวมก่อนไม่ให้เหมาให้ว่ากันผ้าห่ม100 ผืนเอาใจเย็นโอ้ยใจร้อนจริงกำลังใจสุดยอดจริง ก็มาเดี๋ยวรับพรก่อน ก็ในเมื่อคุณโยมทำสมาธิแล้วก็ต้องให้กับทุกท่านที่ไม่มีโอกาสพรนี้การกรวดน้ำนี้ให้ได้ทั้งคนเป็นและผู้วายชนรวมถึงเทพเทวดาและสัพพะสัตว์สัพพะวิญญาณทั้งหลายที่ล้มหายตายจากไปเนาะเพราะฉะนั้นเราเองผู้มีกายเราสามารถที่จะส่งบุญตรงนี้ให้เพราะเขาทุกคนทุกหมู่ทุกเหล่าต้องอาศัยเรานะเรายังมีเนื้อหนังเรามีกายตราบใดก็ตามที่เรายังมีธาตุขันธ์อยู่ตรงนี้ทำบุญได้สบายมากทำความดีได้สบายมากแต่ถ้าทำชั่วล่ะก็เตรียมตัวเพราะความชั่วจะเกาะในใจคุณโยมความชั่วล้างออกยากมากนะสังเกตไหมสมมุติเราขับรถชนหมาตายภาพนี้ที่มันกิ้งมันบันทึกอยู่ในใจคุณโยมจะไปตรงไหนก็แล้วแต่ปฏิบัติธรรมตรงไหนแต่ภาพมันก็ยังเกาะในใจทั้งที่เราประกาศว่าเราจะต้องทำสมาธิให้ได้ให้บรรลุให้ได้อย่างน้อยก็เป็นพระโสดาบันให้ได้อย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บแต่ภาพหมาตัวนี้ยังเกาะทำยังไงเห็นไหมเวลาท
สมมุตินะมันพลาดพลั้งทำอะไรผิดพลาดลงไปไอ้ตัว Data เนี่ยมันบันทึกหมดบันทึกทุกอนูที่เป็นความเลวของเราลงไปทำไมมันไม่บันทึกความดีล่ะไม่รับรู้ไม่ชอบการติฉินนินทาคนเนี่ยนั่นคือเราเอาความรู้สึกข้างในออกไปบรรยายให้คนได้รับรู้อยากจะโพธนาคนประเภทนี้เขาเรียกคนที่อยากมีตัวตนไม่น่าคบอันตราย เยอะมากจริงๆมันจะมีแบบถ้าคนนี้รู้โลกรู้ รับพรเด้อเอาข้างนอก ทั้งหมดทั้งมวลที่อยู่บนวัดไฟหินก็มารับพรพร้อมกันสาธุสาธุ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาราโสยะธามณิโชติราโสยะธาสัพพิติโยวิวันชันตุสัพพะโรโควินาสันตุมาเตภวาวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอาภิวาทนาสิริสานิจาวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังลังสาภาพุทธานุภาเวนะสาภาธรรมานุภาเวนะสาภาสังขานุภาเวนะพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสธรรมาขันธานุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสาเพเตโรคาสาเพเตพยาสาเพเตอันตรายาสาเพเตอุปาทวาสาเพเตทุนนิมิตาสาเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกภลวัฏโกวันนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรกพยาเวราโสกาสาตุจุปัฏฐวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชายสิทธิธนังลาพังโสธิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุฒิจะยสวาสตวัสสาจะอายุจะเชียวสิทธิภวันตุเตภาวตุสาพมังคารังราคันตุสาพเทวตาสาพพุทธานุภาเวนะสทาโสเทภวันตุเตภาวตุสาพมังคารังราคันตุสาพเทวตาสาพธรรมานุภาเวนะสทาโสเทภวันตุเตภาวตุสาพมังคารังราคันตุสาพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสเทภวันตุเตสาธุสาธุสาธุอ้าว เรียบร้อยแล้วเด้อ คุณโยมสจีกราบนมัสการค่ะเจริญพรโยมพี่สุกราบนมัสการเจ้าค่ะเจริญพรคุณโยมพี่อุทิศน้อมกราบนมัสการค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะเจริญพรวันก่อนติดเอาไว้ใช่ไหมว่านี่หลวงพี่ให้ดูอุ้ยหลุดเฉยเลยอายมันหลุดแป๊บหนึ่งโยมถามอะไรเหรอคะแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งก็จะเป็นเอานี้ดีกว่าปฏิทินที่หลวงพี่บอกเนาะว่ามันจะมีทั้งยันทเวทมีพระคาถาให้มีสายเสกข้างหลังจะเป็นในส่วนของมีวิธีใช้น้ำมนต์อันนี้ได้เห็นแล้วเนาะข้าวสารเสกหลวงพี่บอกแล้วมีจำนวนจำกัด
ไม่ส่ง อยากได้ต้องมารับที่วัดไฟหินเองส่วนยันทเวศเนี่ยจะมีสองสีก็จะมีสีเขียว แล้วก็มีสีแดง เนาะนี่ก็สีแดงก็ให้หยุดในเรื่องของทุกสิ่งที่อันเป็นอกุศลไฟสีเขียวก็ราบลื่นไปเลย ไม่มีอะไรหรอกจริงๆไม่มันมีแค่ตรงนั้น ก็อันนี้เนาะที่หลวงพี่บอกอะว่าอะไรล่ะว่าจะมีทั้งน้ำมนต์มีสายเสกมีข้าวสารเสกเนี่ย อันนี้ก็วัดสายหินนี่เห็นแล้วเนาะก็ได้โชว์แล้วจบแล้ว เหลือตอนนี้น่าจะเหลือสักประมาณน่าจะ80เพราะหลวงพี่ทำได้แค่วันละ10คุณโยมบอกว่าทำไมหลวงพี่ไม่ทำทั้งหมดไม่มีกำลังพอหลวงพี่ต้องทำแผ่นต่อแผ่นมันต้องอธิษฐานแต่ละแผ่นอาจารย์ยังบอกเลยวันนี้หลวงพี่เอาไปให้อีก5ทำไมมาแค่นี้โหอาจารย์ผมเหลือคือหลวงพี่มีเวลาแค่3 ชั่วโมง5 แผ่นมันดูง่ายไงแต่เวลาว่าพระคาถาติดแต่ละอันน่ะมันยากตรงนี้อย่ากินแรงพระ หลวงพี่บอก หลวงพี่เวลาทำให้ญาติโยมต้องก็ทำให้เต็มที่อ่ะว่าต้องให้มันดีที่สุดไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วเฮ้ยอยากทำก็ทำไม่ใช่หลวงพี่เลียว ก็คล้ายๆหลวงพี่ภัสกรทำอะไรต้องทำให้โยมดีสุดอย่างพระปองดองของท่านน่ะมวลสารน่ะท่านต้องเอาที่ดีที่สุดโบ๊ทจึงหาให้หลายๆอย่างโบ๊ทบอกว่าอะไรนะมวลสารเป็นเกสรดอกไม้ผงทูบหลวงพี่บอกเติมหน่อยได้ไหมไอ้นู่นหน่อยไอ้นี่หน่อยโอ้โหหลวงพี่มันหายากนะแต่ก็ได้นั่นแหละก็ในราคาเดิม ก็ปั๊มออกมาพระปองดอง พูดถึงครูบาหลวงวัดฝายหินก็มีความภูมิใจลึกๆท่านใดที่ได้หนังสือไปแล้วก็เก็บไว้ดีๆเนาะตอนนี้เขาหากัน เป็นมูลค่าแล้วหลวงพี่ฮะตอนแรกไม่เชื่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระเขาเรียกเหรียญฝาบาทเขาเรียกเหรียญฝาบาทของครูบาหลวงตอนนี้จากราคาหลักร้อยตอนนี้เป็นหลักพันแปลกมากจะเขียนว่าวัดฝายหินแล้วก็พระอภัยสารทะแล้วก็วัดฝายหินด้านหลังเป็นวัดศรีโสดาไม่ได้ออกวัดฝายหินนะวัดฝายหินไม่ได้ทำพระอาจารย์ก็เลยจะทำปีนี้เห็นบอกหลวงพี่ว่าจะทำหลวงพี่ก็เลยโอ้ถ้าจะทำเดี๋ยวก่อนหลวงพี่มีเวลาไม่พอไงถ้าจะต้องวิ่งหาตะเวนหาเนี่ยโอ้โหยากมวลสารนั่นแหละ แต่ก็ไม่ได้รับปากท่านเพราะหลวงพี่ถ้าหลวงพี่ทำหลวงพี่ต้องนั่งแกะหน้าขององค์ครูบาใหม่แล้วก็ต้องออกแบบใหม่ไม่ให้เป็นเหมือนทุกวันนี้อันนี้เลยบอกเอาไว้ก่อนนะว่าเรื่องราวมันจะเป็นแบบนี้แล้วก็คือก็ตกใจโอ้อิทธิพลสื่ออิทธิพลของ YouTube จริงนะก็ทำให้ณตอนนี้วัดฝายหินมีแต่คนเข้าดีใจหลวงพี่ก็ดีใจถือว่าสำเร็จแล้ว1 พรรษาแล้วเราพลิกโฉมวัดได้ก็จบแล้วนั่นแหละเขาเรียกอะไรนะเมื่อถึงจุดสูงสุด เราต้องพอแค่นี้ เพื่อให้โลกจำเอาไว้ ไม่หรอกเรื่องบุญเรื่องกุศลเนี่ยมันก็ทำดีทำแล้วมันดีไงมันเกิดกับตัวเราหลวงพี่จึงพยายามทำไม่ต้องไปบอกใครไม่ต้องไปประกาศใครหรอกถ้าเราจะทำเพราะฉะนั้นสิ่งที่หลวงพี่ทำเราทำจริงๆคนที่อยู่ใกล้หลวงพี่จะรู้ว่าเฮ้ยเวลาหลวงพี่ทำจริงๆหลวงพี่ทำตรงเนี้ยคนเดียวมาตลอดระยะเวลา10 กว่าปีจนมามีทีมงานคือจริงๆหลวงพี่มีทีมงานจริงๆของหลวงพี่นะที่หลวงพี่ ที่หลวงพี่คัดเข้ามามี2 คนคนแรกก็คือเจ้าชัยฤทธิ์ตอนนี้เขาไปเป็นอปปลอยู่ที่เมืองเลยคนที่2เนี่ยเป็นเจ้าจ๋าเขาเรียกป้าจ๋าป้าหมอเขาเรียกป้าหมอจ๋าไพ่พรหมยานมี2 คน
ที่หลวงพี่คัดเข้ามาเป็นทีมงาน ส่วนที่เหลือเนี่ย ก็เป็นอะไรที่โยมจ๋าเขาชักชวนกันเข้ามาเพราะหลวงพี่เนี่ย Data ของหลวงพี่จึงมีที่หลวงพี่คนเดียวจริงๆ Data หลวงพี่มีอยู่ที่โก้พิวด้วยเพราะมันเป็นข้อมูลเดียวกันเพราะหลวงพี่เป็นทีมงานของเดอะช็อคไงเมื่อก่อนนี้เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยวิธีการก็เหมือนกัน เพียงแต่ว่าหลวงพี่ฉีกแนวไปว่าไม่ให้โยมมาเชื่อเรื่องราวของจิตวิญญาณมากเกินไปยึดเรื่องผีเรื่องอะไรพวกเนี้ยมันกลายเป็นผีมันไปเกาะใจแต่ทำไมไม่เอาธรรมมาเกาะใจหลวงพี่จึงตีข้อของวิญญาณหลวงพี่จึงศึกษามาตลอดว่าในเรื่องของจิตวิญญาณหรือว่าวิญญาณมันคืออะไรวะทำไมคนจึงกลัวอ๋อมันเกิดจากการที่เลี้ยงดูผิดและสื่อนำเสนอผิดมันจึงทำให้ความกลัวจึงเกิดขึ้นและที่สำคัญคือตัวจิตคุณโยมเองหลอกตัวเองหลวงพี่ตอนแรกหลวงพี่ภัตตกรเนี่ยห้ามหลวงพี่ไว้หลวงพี่จะออกหนังสืออันหนึ่งก็คือว่าเหตุผลที่คนกลัวผีหลวงพี่ก็บอกเลยจะออกหนังสือเรื่องนี้เหตุผลที่คนกลัวผี แล้วหลวงพี่พระยาเลยมันดูเหมือนกับอะไรล่ะ มันจะกลายเป็นในเรื่องที่ตอนนั้นหลวงพี่บอกว่ากึ่งให้โยมมีทิฏฐิกับเรื่องอะไรทุกอย่างหลวงพี่จำไม่ได้ท่านกล่าวก็เลยพักไปเพราะหลวงพี่เนี่ยทำหมดแล้วทำเสร็จหมดแล้วแต่พอให้พระอาจารย์ภัสกรท่านอ่านเพราะถือว่าท่านออกหนังสือมาแล้วหลายเล่มไงหลวงพี่ก็เลยต้องให้ท่านเกลาก่อนบอกไม่ผ่านพอไม่ผ่านหลวงพี่ก็พับเลยก็หยุดตรงนั้นเฟลอยู่พัก ก็คือไอเหตุผลที่คนกลัวผีเนี่ยอย่างที่หลวงพี่ว่าหนึ่งเกิดจากการเลี้ยงดูผิดทารกไงร้องไห้เงียบไม่เงียบเดี๋ยวให้ผีมาหักคอกลัวไหมเนี่ยนะแล้วก็ยังไม่เงียบเดี๋ยวไปเรียกตำรวจมาจับนะเด็กจึงจำไอ้2 อันเนี้ยเอาไว้ผีกับตำรวจเงียบกลัวจนถึงปัจจุบันเพราะมันฝังคำนี้อันที่2เรื่องสื่อสมัยก่อนเนี้ยไม่มีพวก Photoshop มากมายก็จะเป็นในเรื่องของวิทยุหนังสือสยองขวัญอะไรพวกเนี้ยแล้วก็มาเป็นเรื่องหนังสร้างสมัยก่อนแม่นาคพระโขนงนะปอบหยิบอะไรเต็มไปหมดนั่นน่ะ ทีวีสางเขียวสมัยก่อนเนี้ยโหฮือฮามาก ต้นไม้ขยับได้อะไรในห้องหุ่นอย่างเงี้ยปอบผีฟ้าตัวดี ตัวทำให้ขนลุกทั้งประเทศแล้วก็คือพวกเนี้ยคุณโยมพอสร้างมาเป็นจินตนาการที่ให้คนดูแล้วน่ากลัวมันจึงฝังอยู่ข้างในพอฝังอยู่ข้างในตรงเนี้ยมันแกะไม่ออกแล้วคราวนี้ไปจนถึงในเรื่องของพอความมืดเข้ามาเสร็จปุ๊บมันมีตรงนี้เป็นทุนอยู่แล้วกลัวพอไฟดับปุ๊บกรี๊ดเพราะอะไรจิตไปสร้างรูปทันทีพอไฟดับเดี๋ยวผีต้องมาผีมันจะหน้าตาเป็นยังไงวะจินตนาการทันทีตัวจิตมันจะหลอกจิตอีกทีมันจะหาจุดอ่อนของจิตเราแล้วก็สร้างวิญญาณในมโนอากาศขึ้นมาให้ดูว่านั่นแหละที่มึงกลัวเนี่ยมันมาแล้วเรียบร้อยต่อมาในเรื่องของการนับถือคุณโยมต้องเข้าใจนะว่าปัจจุบันเนี่ยมีผู้ที่นับถือผีเยอะมากถามว่าแล้วเทพเทวาเนี่ยเรียกว่าเป็นผีไหมทุกสิ่งอันเราจัดเป็น2 ฝ่ายที่เป็นผีกับฝ่ายที่เป็นเทพถูกไหมนั่นแหละอย่างเทวานิยมเนี่ยถามว่าเทพจับต้องได้ไหมไม่ได้แต่ห้ามมาว่าเทพฉันนะหลวงพี่ยังไม่ได้กล่าวถึงแต่ทำไมหลวงพี่ต้องยกตัวอย่างก่อนระหว่างผีกับเทพเพราะท่านอยู่กับเขาอยู่คนละมิติกับเราไม่สามารถจะจับต้องท่านได้แต่เราอธิษฐานได้ถูกไหมทำไมแล้วเราไม่จับต้องผีไม่ได้ถามว่าอธิษฐานได้ไหมก็อธิษฐานได้แต่ทำไมคนจึงบูชาเทพแต่ทำไมคนไม่บูชาผีเพราะคนมองว่าเทพดูงามสง่าในจินตนาการแล้วเขาก็ปั้นออกมาตามจินตนาการนั้นพระพรหมเป็นยังไงพระศิวะเป็นยังไงเจ้าแม่พระนางอุมาเทวีสวยแค่ไหนพระนางรัศมีเป็นอย่างไรรวมไปถึงช้างเอราวัณพระอินทร์เยอะแยะไปหมด เทพเทวาแต่พอไปถึงวัดไผ่ลงวัวเปรตทั้งนั้นไม่มีใครไปบูชาเพราะอะไร
เพราะเรามีความเชื่อว่าเทวดาชั้นเทพผู้มีบุญทั้งหลายนั้นสามารถสร้างลาภสักการะให้เราได้ ส่วนพวกสัตว์นรกพวกเป็ดพวกอสุรกายทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยซึ่งอยู่ในอบายภูมินั้นเป็นผู้ที่ไม่มีซึ่งตัวบุญต้องมาขอบุญเราจึงไม่ขอในสิ่งที่ต่ำกว่าถูกไหมนั่นคือความเข้าใจของเราแต่ถามว่ายังมีไหมคนที่นับถือผียังมีก็ยังมีอีกหลายๆชนเผ่าเป็นชาติพันธุ์ท่านก็ยังมีความนับถือผีถูกไหมพอเป็นผีปู่ผีย่าผีตาผีบรรพบุรุษผีบ้านผีน้ำผีนามีหมดผีป่าเยอะหมดทั้งหมดถือหมดแต่ถามว่าพวกเนี้ยมีไหมมีเป็นพลังงานแบบไหนตอบไม่ได้แต่เมื่อเราบูชาเขาก็ให้เมื่อเราให้ความเคารพเขาก็ให้เกียรติเราทั้งหมดเป็นเช่นนี้ไม่มีหรอกพอบูชาแล้วมึงต้องตายไม่มีเพราะถือว่ายอมรับเขาเรียกว่าเหมือนแบบของที่ถวายแล้วก็เรานอบน้อมถือว่าเป็นเขาเรียกเครื่องบรรณาการและเขาเรียกว่าจะบอกว่าเป็นสมุนเป็นลูกน้องเป็นบริวารประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเลือกได้แต่บังเอิญว่าคนกลุ่มนี้ไปถือผีไงเมื่อถือผีมีผีเป็นตัวกำหนดในใจพอตายลงแล้วถามว่าไปไหนอบายไหมหรือว่าอบายหรือว่าไปสุคติภูมิไม่ได้ไปไหนเลยจะอยู่ณตรงนั้นเพราะเขาเรียกว่าจิตเดิมของท่านผูกกับผีบ้านผูกกับผีในครอบครัวดังนั้นเมื่อตายลงเสร็จปุ๊บไม่ไปไหนผูกพันอยู่ตรงนั้นแล้วถามว่าอยู่ที่บ้านไหมตอบไม่ได้แต่รู้ว่าอยู่ในบ้านบางส่วนไปอยู่ตามป่าตามเขาซึ่งเขามีอยู่แล้วเวลาคุณโยมขึ้นไปบนดอยภาคเหนือนะสังเกตดีๆโอ้โหถ้าคุณโยมไปยืนเรียกว่าปลดทุกข์ผิดที่นะระวังมันก็มีเยอะ ที่โยมไม่รู้คิดว่าโอ้ธรรมชาติสวยงามแต่ไม่ใช่คุณเข้าไปในเขตแดนเขาแล้วระวังด้วยมันมีตัวอย่างมาเยอะมากแล้วก็เดือดร้อนพระบริเวณรอบๆนั้นมีที่ไม่ออกแล้วก็ต้องมาวัดฝายหินก็มีนั่นน่ะ ก็ให้ระมัดเนี่ยถึงได้บอกว่ามันมีเรื่องราวทั้งหมดเห็นไหมพอหลวงพี่แจงมาคุณโยมเริ่มรู้ลำดับแล้วว่าเหตุผลที่คนกลัวผีมันเกิดอะไรหลายอย่างเกิดขึ้นละเอียดไหมเข้าใจเนาะจบเพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้นี่เองมันละเอียดมากตัวจิตของเราละเอียดมากแล้วจะคัดกรองในสิ่งที่คิดว่าอันไหนดีอันไหนชั่วมันอยู่หมดสรุปง่ายๆจิตของเราเนี่ยตัว Data มันบันทึกในเรื่องชั่วมากกว่าเรื่องดีท่านจึงต้องมีการปฏิบัติธรรมเพื่อเอาตัวความดีนั้นไปกดในสิ่งที่มันอยู่บันทึกเข้าไปหลวงพี่จึงใช้คำว่าด่าหนึ่งคำจำเป็นปีชมหนึ่งทีแป๊บเดียวก็ลืม ถูกไหมล่ะเนี่ยหลวงพี่พูดเรื่องนี้แล้วมีคนเถียงไม่จริงหลวงพี่ก็เลยบอกไหนลองพูดความดีที่เพื่อนมันยอดิเอามานั่งนึกอยู่นะ แล้วเพื่อนข้างๆบอกมึงอย่าเลยเนี่ยมึงยังบอกเลยไอ้นั่นเคยด่าพ่อมึงไว้ บอกพูดอย่างเงี้ยเราก็หลวงพี่ก็ยิ้มมันก็ปฏิเสธไม่ได้ก็ถูกอันนี้คือทำงานแล้วนะแต่ไอ้เรื่องที่เขาด่าพ่อกันสมัยเขาเรียนกันทำไมยังจำได้แต่ทำไมหลวงพี่บอกไอ้คำที่เขาเยินยอกันมีมั้งไหมเอาตอนรับเกียรติบัตรก็ได้มีไหมไม่มีจำไม่ได้เว้ยเห็นไหมนี่แหละจิตมันบันทึกเรื่องที่มันกระทบมากที่สุด ก็ตามเหตุเนาะเอาละมาถึงหลวงพี่คะเพื่อนหนูมันจับได้ว่าแฟนมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งมันประชดด้วยการกินยาฆ่าตัวตายแต่พวกหนูพาไปล้างท้องทันตอนนี้มันนอนพักอยู่ที่โรงพยาบาลหนูควรทำยังไงดีคะไม่อยากให้มันทำแบบนี้โอ้โหโยมกรรมใครกรรมมัน อันนี้ตัวกรรมบีบพาไปล้างท้องหลวงพี่อยากจะบอกว่าง่ายๆเลยนะคุณโยมอันนี้เขาฟื้นแล้วใช่ไหมค
คุณโยมเนี่ยให้เพื่อนคุณโยมดูคนที่อยู่ข้างๆที่มันนอนที่มันนั่งกันอยู่เนี่ยพวกนี้เขาไม่อยากตายเขาจึงมารักษาที่โรงพยาบาลแต่เพื่อนคุณโยมอยากตายเพราะฉะนั้น1ตัวกรรมมันบีบที่จะต้องทำแบบนั้น2สติไม่มี เพราะว่าลืมไปว่าโตมาขนาดนี้ก่อนจะมีความรักมีใครมาก่อนถูกไหมคุณโยมยังมีพ่อมีแม่กว่าจะเรียนมาตรงนี้ใครส่งเสียใครส่งเสียให้ไปรักกันไม่ใช่ใครส่งเสียให้มาเรียนนะเพราะถ้าอย่างเงี้ยมึงอกหักเอาผู้ชายมาเป็นที่ตั้งไม่ใช่เอาพ่อแม่มาเป็นที่ตั้งมันใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยมันหนักตัดรอนตัวเองไปบวชเลยถือศีลเลยจริงๆเพราะว่าณตรงเนี้ยที่หลวงพี่บอกว่าให้ไปบวชไม่ใช่โกนหัวนะไปบวชชีพราหมณ์ ไปสำนึกตัวเองไปกราบขอโทษพ่อแม่เพราะยังไงคุณโยมเอาตรงเนี้ยมาไว้ในใจเอาใครก็ไม่รู้มาไว้ในใจพ่อแม่คุณโยมเปลี่ยนไม่ได้ถูกเปล่าแต่คนอื่นนะเขามาที่หลังแต่คุณโยมดันเอาใจเนี่ยไปเทมากกว่าพ่อแม่หลวงพี่เข้าใจสภาวะของความยินดีเอาง่ายๆสภาวะของกามหมายถึงความอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากมีแฟนอยากเป็นคนสำคัญถูกไหม อยากได้ในถึงว่าอยากเป็นเจ้าข้าวของกับคนคนนี้ไม่อยากให้เขาไปมีคนอื่นถูกไหมนี่คืออยากได้อยากมีอยากเป็นนั่นคือกามหนทางแห่งกามดังนั้นนะตรงนี้เองเนี่ยหลวงพี่เข้าใจเอาแล้วเอาพ่อแม่ไว้ไหนพ่อแม่ไว้ที่หลังทุกคนเป็นอย่างนี้มันเป็นธรรมชาติอันนี้เข้าใจแต่การฆ่าตัวตายอยากตายเพราะคนเนี้ยแต่คุณโยมไม่นึกถึงข้างหลังหลวงพี่เคยเล่าเรื่องโยมน้องคนหนึ่งให้ฟังหรือยังเคยออกคอนเสิร์ตด้วยกันแล้วตอนนั้นเป็นคอนเสิร์ตต่างจังหวัดหลวงพี่จะเป็นแบ็กสเตจก็คือไปเนี่ยคืออยากสนุกสนานก็คืออยากเที่ยวแต่ไหนๆเที่ยวด้วยได้เงินด้วยทั้งที่ทำงานที่ออฟฟิศนะแต่เราไปเป็นแบ็กสเตจนี่หมายถึงว่าสตาฟเลยนะอยากทำไปเป็นแบ็กสเตจ หมายถึงว่าแล้วก็เป็นผู้กำกับเวทีก็คอยปล่อยศิลปินลูกทุ่งทั้งหลายเนี่ยออกไอ้น้องคนนี้มันเป็นทีมงานเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งแล้วก็มารับจ็อบนะแล้วก็เขามากันหลายคนเพราะ10 กว่าคนเพราะว่ามันต้องงานรถตู้ชายหญิงแล้วคราวนี้มันเหมือนกับชอบพอกัน แล้วหลวงพี่ก็ไม่รู้หรอกคือเราจะไม่สนเรื่องใครเลยจนกระทั่งเราก็กรีดแหม่งเฮ้ยไอ้คู่นี้มันใช่ไหม ใช่ไหมทุกคนค่ะเข้าใจได้ผ่านไปทั้ง2 งานอีกสัปดาห์หนึ่งมาขออภัยอีกประมาณสัก2 สัปดาห์มาอีกรอบหนึ่งหลวงพี่ก็สงสัยว่าทำไมผู้หญิงมาแล้วผู้ชายไม่มาหลวงพี่ก็เลยถามเอ้าไอ้นั่นเป็นไงอ๋อมันเลิกกันแล้วค่ะฮะเฮ้ยทำไมมันวัยรุ่นทำไมมันแป๊บวะมันเลิกกันยังไงอ๋อไม่มีใครตอบนะแล้วเขาก็เดินมาเราก็สงสัยหลวงพี่ก็เลยถามเพื่อนหลวงพี่บอกอ๋อไอ้นั่นมันกินยาตายแล้วตายป่ะไม่ตายบอกแล้วกินยาอะไรวะยานอนหลับเหรอไม่ใช่เด็กผู้ชายคนนั้นเนี่ยเอาน้ำยาล้างห้องน้ำกรอกปากตัวเองต่อหน้าผู้หญิงไอ้น้องคนนี้ช็อกที่มาคอนเสิร์ตนะตรงนั้นนะคือเข้ามาเหมือนรักษาสภาพจิตใจคือไม่อยากจะเจอภาพนั้นแต่ตรงตัวผู้ชายเนี่ยกลับบ้านไปแล้วคือกินน้ำยาล้างห้องน้ำเอาพูดง่ายๆวิกซอซัดไปเสร็จปุ๊บฟูมปากส่งล้างท้องทันแต่ว่าข้างในพังหมดเลยไงหลอดลมเสียคือลำไส้ไปหมดเลยนั่นแหละเราก็ไม่ได้สนใจหรอกแล้วหลวงพี่ไปเจออีกทีคือปากดำหน้าดำหมดเลยราศีหายหมดคือมันเป็นราศีของคนที่พร้อมที่จะไปไม่มีความผุดผ่องที่เกิดขึ้นในตัวเลยคือมองดูรู้ว่ามึงป่วยหนักเลยมันออกเขียวๆจากคนที่แบบหล่อๆขาวๆดูแบบ
โอ้โหเกาหลีไม่ใช่เลย ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนั่นแหละปากไหมเนี่ยคุณโยมนี่คือสภาวะของคนคนหนึ่งซึ่งพร้อมที่จะไปเพื่อประชดบางสิ่งบางอย่างหลวงพี่จึงถามว่ามันใช่ไหมแล้วทำไมมึงกล้าทำนั่นแสดงว่าตัวกรรมเป็นตัวบีบความรู้สึกทั้งหลายนั่นมันบีบเพราะตัวกรรมบีบแล้วความตายฉันก็ไม่กลัวแต่ลืมไปไงแล้วถ้ามันไม่ตายหลวงพี่เคยตายมารอบหนึ่งหลวงพี่ถึงได้รู้ไงว่าไอ้ความตายไม่น่ากลัวนะคุณโยมวิญญาณเวลามันหลุดพึ่งหลวงพี่กล้ามเนื้อหัวใจตายฉับพลันตอนที่เป็นเนี่ยความรู้สึกนี้จำได้ครับมันอึดนิดนึงแล้วอยู่ๆหลุดขึ้นมาแล้วเฮ้ยตกใจนะแรกๆก็เห็นตัวเองนอนอยู่ในรถเฮ้ยนั่นแหละถ้ามาถามหลวงพี่ว่าหลวงพี่แล้ววิญญาณหลวงพี่หลุดหลวงพี่ตอบไม่ได้แล้วตอนกลับเข้ามาในร่างเนี่ยตอนที่พระอาจารย์ภัสกรเดินเข้ามาเนี่ยหลวงพี่ก็ตอบไม่ได้หลวงพี่เข้าไปได้ไงวะ เข้าร่างตัวเองอีกรอบนึงได้อย่างไรตอบไม่ได้จริงแต่รู้ว่าความตายไม่น่ากลัวมันคือการหยุดทำงานของอายตนะทีละอันแต่หูเนี่ยสุดท้ายมันเหมือนกับคุณโยมนอนหลับอะแหละเวลาคุณโยมนอนหลับลองสังเกตดีๆถ้าเวลาคุณโยมมีสมาธินะคุณโยมดูว่าอะไรที่มันไปก่อนแน่นอนที่สุดตัวของคุณโยมต้องนอนอย่างรีแลกซ์ถูกไหมนี่ไงการสัมผัสของคุณโยมต้องสบายที่สุดแล้วจากนั้นมันก็จะเริ่มทีละนิดแหละตาค่อยหลับหูต้องเงียบต้องแบบไม่มีอะไรมารบกวนไม่งั้นเดี๋ยวนอนไม่หลับถูกไหมการหายใจก็เหมือนเดิมทุกผัสสะมันจะต้องสบายที่สุดแล้วมันจะค่อยๆดับลงจากหนังตาที่หลับมันคราวนี้มันเริ่มหลับเลยความตายเป็นเช่นนั้นหลวงพี่บอกเลยความตายเป็นเช่นนั้นคุณโยมมันจะดับทันทีแต่มันต่างกับตอนนอนหลับคือจิตของเรายังอยู่ในกายแต่ตอนที่คนตายแล้วจิตยังอยู่ที่กายไหมหลุดแล้วหลุดเป็นโอปปาติกะเฮ้ยจำได้ไหมโอปปาติกะมี4 ชนิดเพราะฉะนั้นเป็นเทวดาเป็นชั้นพรหมนั่นอีก1 ชนิดเป็นเปรตเป็นวิญญาณทั้งหลายก็เป็นอีก1 ชนิดเป็นบุรุษเป็นบุคคลซึ่งออกมานั้นจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เป็นโอปปาติกะอีกประเภทหนึ่งไปเปิดดู เพราะหลวงพี่ตอนนั้นหลวงพี่ข้องใจเฮ้ยเป็นพรหมเทวดาหรือไม่ใช่นะเพราะที่หลวงพี่ก็เลยพลิกดูไม่ใช่ว่ะแสดงว่าโยมเขาจำผิดตอนแรกคิดว่าหลวงพี่จำคำว่าโอปปาติกะผิดไม่ก็เปิดนู่นเล่มนู้นก็พอมาเป็นตรงเนี้ยในส่วนของการหลุดมาเป็นโอปปาติกะเสร็จปุ๊บคราวนี้มันไปตามหน้าบุญแล้วเพราะฉะนั้นถึงได้บอกไงว่าตายไม่น่ากลัวไอ้ที่น่ากลัวคือพิการจำเอาไว้จะทำอะไรก็ตามเนี่ยอย่าประมาทคนที่ประมาทนั้นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าเป็นผู้ที่ตายไปแล้วครึ่งตัวเขาเรียกประเภทที่บึ้นปังแม้ใหญ่เหลือเกินครับประเทศ เนี่ยเขาเรียกทำให้คนเขาหมั่นไส้แล้วมันจะทำเขาเรียกตายไปแล้วครึ่งตัวเตรียมตัวเลยอันนี้ผ่านพ้นไปอันนี้เก็ตแล้วเนาะว่าควรทำอย่างไรให้เขาดูรอบๆเลยที่โรงพยาบาลเนี่ยบุคคลเหล่านี้เขาไม่อยากตายแต่ทำไมคุณโยมอยากตายถ้าอยากตายจริงๆไปทำเรื่องบริจาคอวัยวะซะเสียได้เครื่องในดวงตายังใช้ได้เอาดวงตาไปเปลี่ยนคนที่เขาอยากได้ดวงตาเยอะคนที่เขาอยากได้ปอดอยากได้ม้ามอยากได้ในตัวไตอยากเปลี่ยนเยอะไปบริจาคก่อนนั่นแหละ เพราะฉะนั้นส่วนที่เหลือแล้วแต่กรรมเลยนะแล้วแต่คุณโยมเลยอยากจะทำอะไรนั่นแหละเพราะว่าพระบอกแล้วไงว่าท้ายที่สุดเนี่ยพ่อแม่ยังมีตอบแทนเขาหรือยังถ้ายังก็ไปตอบแทนก่อนที่จะลงเวจีลงเวจีนะคนตายเนี่ยเรียบร้อยเลยมีคนถามหลวงพี่ว่า
หลวงพี่เจ้าคะไอ้ที่บอกว่าเขาฆ่าตัวตายแล้วต้องตายชดใช้อีก500 ชาตินั้นจริงหรือเจ้าคะคำตอบคือจริงเอ้าแล้วมันจะต้องตายแบบไหนอะไรต้องให้ครบ500ไม่ใช่คุณโยม การรับโทษธรรมของเขาเรียกว่านรกในแต่ละขุมที่บ่งบอกเอาไว้หรือสวรรค์ที่เราต้องเสพความสุขในแต่ละชั้นที่บ่งบอกเอาไว้รวมไปถึงในส่วนของหลักของการเขาเรียกการชดใช้กรรมทั้งหมดที่ระบุเอาไว้ในสามเหตุภพภูมิซึ่งหลวงพี่กำลังทำอยู่เนี่ย มันมีกล่าวไว้หมดจะต้องชดใช้แบบไหน นะเป็นหมื่นเป็นร้อยชาติอย่างเงี้ยใช่หรือเปล่าถูกคำว่าร้อยชาติหมายถึงว่านี่คือ1รับโทษ2คือวัฏฏะสงสารคือการเวียนว่ายตายเกิดโอ้ถ้ารับกรรมเป็นร้อยชาติยกเว้นอเวจีถูกต้องอเวจีกับโลกันยากที่จะกลับมาเกิดทำไมจึงเป็นเช่นนั้นในส่วนของอเวจีนั่นเป็นเพราะว่าอันนี้คือกรรมหนักกรรมที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์ทำให้พระเจ้าเป็นพระห่อเลือดเพราะฉะนั้นแล้วก็ในส่วนของอะไรล่ะโลกันตะนรกทำแบบไหนอะไรยังไงทำกรรมแบบซ้ำๆคือฆ่าคนก็คือฆ่าซ้ำๆฆ่าแบบเฮ้ยฆ่าเป็นว่าเล่นฆ่าเป็นผักเป็นปลา ดูหมิ่น ดูหมิ่นพระศาสดาทุกศาสนานะดูหมิ่นไปเรื่อยดูโลกันกระทำกรรมอันมิเหตุอันเป็นพึงควรอะไรหลายอย่างเนี่ยที่มองแล้วดูแล้วอันเป็นสิ่งที่น่าเกลียดและเป็นที่น่าหดหู่อันนี้โลกันทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยหมดสิทธิ์ที่จะกลับขึ้นมาเป็นบนโลกแล้วก็ต้องชดใช้อยู่ตรงนั้นแต่ถ้าเป็นกรณีที่อยู่ในนรกขุมต่างๆเนี่ยคุณโยมใช้ตามกำลังเหตุปัจจัยของการตายและการเกิดมันจะมีเลเวลเขาเรียกมันจะมีช่วงของการที่ต้องเกิดเพราะฉะนั้นกรรมที่ชดใช้มันยังไม่หมดในขณะที่กำลังทนทุกข์ทรมานอยู่ในนรกแล้วมึงได้เวลาเกิดแล้วไปคราวนี้เกิดแบบไหนตามหน้าบุญและกรรมของที่ตัวเองทำมา หลายคนบอกว่าเราจะเกิดตรงไหนเรากำหนดได้เราอธิษฐานได้มาเองโอ้ทั้งนั้นเขากำหนดกันเป็นเศรษฐีกันหมดแล้วไม่ใช่ต้องขออภัยลืมไปออกอากาศ เอาใหม่ต้องใช้คำว่าอันนั้นเขาเรียกเข้าใจผิดแล้วเพราะว่าอะไรก็เพราะว่าตัวกรรมเป็นตัวกำหนดลิขิตความเป็นไปแห่งหน้าบุญและหน้ากรรมตรงนั้นทำชั่วไปเยอะใช่ไหมไปอยู่ชายแดนเลยเกิดระหว่างกึ่งชายแดนคุณแม่อาจจะครึ่งหนึ่งอยู่พรมแดนไทยนะออกมาพรมแดนครึ่งตัวเขมรครึ่งหนึ่งไทย ไปอยู่ตรงนั้นเนี่ย นั่นแหละกันดานแบบนั้นอะไรแบบนี้คือมันจะถูกจัดสรรเขาเรียกตามหน้ากรรมเพราะฉะนั้นพอในช่วงชีวิตของชาติที่แล้วเนี่ยก่อกรรมไปเยอะทำความเดือดร้อนให้มนุษย์ไปเยอะหรือว่าทำความเดือดร้อนให้คนไปเยอะได้ของฟรีไม่มีในโลกเมื่อทำสิ่งใดเอาไว้กับโลกต้องคืนสิ่งนั้นกลับไปแต่ในขณะเดียวกันโลกกำลังคืนอยู่แล้วแกตายก่อนในเมื่อแกตายก่อนเอาไม่เป็นไรไปชดใช้ซะในอบายภูมิกลับขึ้นมาเสร็จปุ๊บโลกมาร์กไว้เรียบร้อยแล้วเพราะนั้นใครที่ทนทุกข์ทรมาน เคราะห์ซ้ำกรรมซัดนี่นู่นนั่นต้องไปพึ่งหมอดูต้องไปพึ่งอะไรสิ่งต่างๆมากมายขอให้รู้ไว้ว่าของเก่าของคุณโยมเนี่ยมันยังเยอะอยู่พอมันเยอะมันจึงต้องรับกรรมมันทำให้ทนไม่มันบีบทุกอย่างเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราได้รับก็คือความขมขื่นสิ่งที่มันไม่ควรจะเป็นแต่มันเป็นไปด้วยบุพกรรมที่เราสร้างเอาไว้ตามชาติภพเห็นไหม
มันไม่จำเป็นจะต้องไปถูกลงโทษในอบายภูมิแต่มันถูกลงโทษจากตรงนี้นั่นเองเช่นเดียวคนที่ผูกคอตายแน่นอนที่สุดจังต้องตายซ้ำซากซ้ำซากถามว่า500 หนใช่ไหมไม่ใช่ เมื่อทำไปแล้วเมื่อถึงเวลาเกิดต้องเกิดแล้วเกิดตรงนี้พอเกิดมาได้เขาเรียกพอมีสัมปชัญญะพอสมควรแล้วคราวนี้แหละตัวกรรมเริ่มทำงานมันจะทำงานต่างๆนะเหมือนกับบีบต้องให้ฆ่าตัวตายถ้าถามหลวงพี่ว่าวาระกรรมทั้งหมดเนี้ยแล้วมันหลีกเลี่ยงได้ไหมหลวงพี่ไม่ให้ฆ่าตัวตายได้ไหมทำได้แบบไหนอโหสิกรรมเหรอไม่ใช่อโหสิกรรมน่ะเป็นแค่ส่วนหนึ่งซึ่งขจัดเขาเรียกว่าสิ่งที่เราได้กระทำไว้แล้วให้ขอโหสิกับเขามันแค่ได้ในระดับหนึ่งแต่คุณโยมอย่าลืมกรรมเนี่ยพระพุทธเจ้าเองยังไม่สามารถจะช่วยใครได้จำได้ไหม4 เรื่องที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่สามารถจะช่วยเราได้ 1. ในเรื่องของกฎแห่งกรรมใครกรรมมันใครทำไว้ก็ต้องรับแบบนั้นพระเจ้าไม่สามารถแบ่งกรรมได้หรือสลายกรรมได้กรรมนะไม่ใช่โควิดต่อมาเป็นเรื่องของปัญญาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่สามารถจะช่วยเราได้จะมาแบ่งปัญญาโอ้นิดนึงพระพุทธองค์ท่านรู้ไปทุกเรื่องเลยนะรู้ทุกสรรพสิ่งขอไม่ได้อยากรู้ต้องฝึกเองต้องอ่านเองต้องเขียนเองนี่มันฝึกปือถึงจะมีปัญญาเรื่องที่3เป็นเรื่องของการปฏิบัติจนถึงพระนิพพานพระองค์ฉุดข้าพระพุทธเจ้าไปพระนิพพานด้วยไม่ได้ถ้าเรายังไม่ฝึกหรือว่าปฏิบัติอย่าหวังทุกอย่างต้องเป็นขั้นของมันเป็นลำดับของมันเนาะและข้อสุดท้ายก็คือจะให้ทุกชนชาติบนโลกใบนี้มาเข้าใจในพระพุทธศาสนาหรือว่าสัจธรรมของพระพุทธองค์ไม่ได้ถ้าไม่มีบุญเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำยังไงก็ไม่รู้เรื่องอย่างวันนี้เข้าคำถาม อาสาสมัครมูลนิธิต่างประเทศมาทำความสะอาดหลวงพี่ก็เลยถามว่าอันนี้เป็นกิจกรรมเหรออ๋อใช่ค่ะพอดีฝรั่งเขาอยากจะทำกิจกรรมทำความสะอาดแบบนี้ก็ดุยเข้ามากวาดลานวัดกวาดตรงสุสานทั้งหมดสะอาดเชียวหลวงพี่ก็เลยบอกแล้วถ้าหลวงพี่จะชวนนั่งสมาธิเขาตกใจอุ้ยรู้ทันทีว่าคุณโยมเหล่านี้ถือคริสต์แล้วก็คนที่พามาก็ถือคริสต์แต่อยากให้ฝรั่งมีกิจกรรมในเรื่องของการกวาดวัดเขาจึงถามว่านั่งสมาธินั้นมันได้อะไรเหรอคะหลวงพี่ก็เลยตอบไปก็เลยเก็ตบอกขอคราวหน้าแล้วกันหลวงพี่ก็รู้แล้วล่ะ เนาะ เพราะฉะนั้นก็ให้รับรู้ว่าในส่วนของการสลายตัวกรรมเมื่อกี้ค้างไว้ก็คือว่าที่ถามว่าเอาแล้วตัวกรรมตรงเนี้ยเราจะเหมือนกับถ้าสมมุติว่ายังดำเนินชีวิตอยู่กรรมมันจะบีบให้ฆ่าตัวตายต่อก็ต้องชดใช้ต่อไงให้ครบ500 ชาติ500 ครั้งถูกไหมตาย1 ครั้งก็1 ชาติตาย1 ครั้งก็1 ชาติ500 ชาติไม่ใช่พระเจ้า500 ชาตินะแต่เป็นกระบวนการของตัวกรรมในการฆ่าตัวตายเพราะฉะนั้นในการสลายตรงนี้ก็คือการปฏิบัติธรรมอย่างเข้มข้นถูกไหม พระบางรูปหนีกรรมนี้ไม่พ้นคุณโยมหลวงพี่พูดเรื่องจริงนะพระบางรูปแม้ท่านจะละทางโลกมาเข้าสู่ทางธรรมแล้วก็หนีความจริงตรงนี้ไปไม่ได้กรรมก็บีบคุณโยมสังเกตไหมที่มีข่าวพระผูกคอตายในกุฏิบ้างตรงนั้นตรงนี้บ้างแอบไปผูกคอตายในป่าบ้างพระนะพระภิกษุผู้ละทั้งหมดเรียบร้อยแล้วเข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัสถือพระธรรมเป็นหลักแล้วแต่ยังฆ่าตัวตายบางคนก็ไปปรามาสหลวงพี่จะบอกว่ามันมีเหตุให้พระรูปนั้นอาจจะต้องตัดสินบางอย่างเกิดขึ้นถามว่ามีเหตุตรงนี้เกี่ยวกับทางโลกใช่ไหมถูกมันมีทั้งใช่และไม่ใช่เราไม่สามารถไปคาดเดาได้เพราะนั่นคือสิ่งที่มันผ่านมาสำหรับตัวท่านไม่ใช่ตัวเราอย่าไปคิดเป็นเรื่องที่จะต้องมาติฉินนินทามันไม่ใช่เรื่องสนุกปากเพราะว่าเราไม่รู้ความจริงท่านอาจจะมีบางอย่างที่ต้องเฮ้ย
มันต้องแบบนี้มันถึงจะได้แบบนี้ เข้าใจไหมเสีย1 อย่างเพื่อจะได้อีก1 อย่างกับอาจจะทุกข์จริงๆคือหนีไม่พ้นแล้วลูกหลานตามมากวนอ่ะทำให้รู้สึกเครียดมากโรคเก่ากำเริบก็ผูกคอตายก็มีแต่ไม่เหมือนกับภาวะกะลิกภาวะกะลิกหรือว่าแล้วก็พระโกริกะเนี่ย2 รูปเนี่ยอันนั้นในพุทธการ เป็นเขาเรียกว่าเป็นสัญญาเดิมที่ท่านฆ่าตัวตายมาก่อนจนกระทั่งเรียกว่าท้อใจแล้วจนฆ่าตัวตายครั้งสุดท้ายก็คือใช้มีดปาดแล้วก็ก่อนจะสิ้นใจนั่นแหละจึงบรรลุธรรมองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกบัดนี้ท่านนี้ได้บรรลุธรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วแปลกมากท่านทั้ง2 รูปเนี่ยตอนที่ทำอัตวิบากกรรมเนี่ยก็คือการฆ่าตัวตายเนี่ยสถานที่เดียวกันเลยในถ้ำที่เดียวกันเลยต่างกรรมต่างวาระนั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่พระพุทธเจ้านั้นท่านไม่สรรเสริญเพราะว่าพอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บหลังจากที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นท่านได้พูดถึงในเรื่องของภาวะกะลิในเรื่องของตอนที่ท่าน ท่านฆ่าตัวตายแล้วท่านพระโมคคัลลานั้นท่านก็ได้ทูลถามท่านได้เรียนพระพุทธเจ้าไปแล้วพระเจ้าถึงได้บอกไงว่ามันเป็นสัญญาเดิมนั่นแหละแล้วตอนนี้พญามาเหล่ามารทั้งหลายจะเอาวิญญาณภาวะกะลิกเนี่ยไปก็คือท่านก็เดินไปที่หน้าถ้ำก็ชี้ให้ทุกๆรูปดูว่าเห็นไหมเงาดำๆที่อยู่บนร่างของภาวะกะลิกนั่นแหละเหล่ามารแต่บัดนี้ภาวะกะลิกนั้นท่านได้นิพพานไปแล้วพอนิพพานไปแล้วเนี่ยวิญญาณไม่มีไงแต่เราอสูรทั้งหลายเนี่ยลายล้อมจะเอาวิญญาณของภาวะกะลิกไปด้วยหาไม่เจอนั่นแหละพระเจ้าถึงได้บอกท่านนิพพานแล้วเป็นศูนย์ไงพอถึงหน้าตรงนี้เสร็จปุ๊บ พุทธองค์ท่านก็ได้พูดถึงเรื่องราวความเป็นมาเป็นไปจึงทำให้หลายๆคนเข้าใจผิดคิดว่าถ้างั้นเราก็ฆ่าตัวตายสิถึงจะได้บรรลุนั่นแหละพระเจ้าจึงสั่งห้ามบอกอย่าเข้าใจผิดไม่ใช่อย่างนั้นมันไม่ใช่เป็นซะอย่างนั้นทุกคนน้อยคนนักที่จะได้เป็นแบบนี้นี่คือเรื่องราวที่หลวงพี่เล่าให้ฟังความเป็นมาเป็นไปในรูปแบบนี้ซึ่งมันไม่ใช่มันไม่ได้เกิดกับปุถุชนอย่างเราเพราะนั้นก็อาจเป็นไปได้ว่าด้วยกรรมเก่าในการจึงเกิดการฆ่าตัวตายแบบนี้เกิดขึ้นเนาะก็เลยอันเนี้ยเลยเล่าให้ฟังก่อนเอาละโยมพี่เจี๊ยบกราบนมัสการหลวงพี่เลียวค่ะเจริญพรคุณโยมนภัสกราบนมัสการครับหลวงพี่เจริญพรเอาละ แล้วก็โยมมิ้นบอกเดือนที่แล้วหนูทำกระเป๋าสตางค์หล่นหายแถวบ้านพระที่ได้จากพระอาจารย์ภาสกรหลายองค์หนึ่งในนั้นมีพระปองดองและเงินสดอะไรนะวันนั้นทำใจแล้วว่าไม่ได้คืนแน่นอน2 วันต่อมามีคนลงในกลุ่มชุมชนว่าเก็บกระเป๋าได้และอยู่ครบถ้วนรู้สึกงงปนหามากค่ะท่านตอนนี้ใช้ถุงซิปใส่สตางค์ที่เหลืออัญเชิญพระไว้ที่บ้านแทน ก็จริงๆมีอะไรหลายอย่างเนาะเรื่องราวที่มันเป็นปาฏิหาริย์มากมายเกี่ยวกับพระปองดองหลวงพี่เคยเล่าเรื่องของทหารภาคใต้ให้ฟังแล้วใช่ไหมสมัยก่อน10 ปีที่แล้วเพราะอะไรรู้ไหมถ้าจำไม่ผิดนั่นคือ10 ปีที่แล้วเพราะหลวงพี่นี่ไงที่บวชเพราะมันครบ10 ปี นั่นแหละเพราะ10 ปีที่แล้วเอาตีไปแม่ต้องเป็น11 ปีที่แล้วเพราะ11 ปีที่แล้วอันนั้นน่ะ ประมาณว่ามีโยมจาก3 จังหวัดแดนใต้ซึ่งตอนนั้นมันยังมีข่าวแบบตัดคอเหล่าทหารทั้งหลายที่ภาคใต้เมื่อ11 ปีที่แล้วนะคราวนี้ คุณโยมท่านหนึ่งก็มาที่ธรรมสถานหลวงพี่ก็นั่งธรรมดาเนี่ยนั่งใส่จีวรแล้วนั่งดูคือเป็นนั่งเขาเรียกเป็นเก้าอี้สำหรับพระนั่งหลวงพี่ก็นั่งดูไม่ใช่ท
ไม่ใช่เหมือนปัจจุบันนี้นะเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนั่งตรงนั้นไม่ได้แล้ว เพราะเมื่อก่อนเป็นทางขึ้น แล้วใครไปใครมาเนี่ยพระนั่งเนี่ยก็จะเห็นเราก็นั่งก็มองนู่นนิดนี่หน่อยมองไปเรื่อยๆก็ปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งโยมผู้ชายคนหนึ่งเดินขึ้นมาเสร็จปุ๊บก็มากราบหลวงพี่อุ๊ยตกใจไงโยมมากราบก็มีอะไรเปล่าคุณโยมอ๋อพอดี ผมอยากจะมาขอของดีครับเอ้ามาขอของดีแล้วยังไงนู่นหลวงพี่ภัสกรอยู่ข้างในเดี๋ยวไปขอท่านเลยท่านมีของดีอะอ๋อเหรอครับแต่แล้วก็ หลวงพี่ก็เลยลุกขึ้นไปดูก่อนอ้าวท่านติดสนทนาธรรมอยู่หลวงพี่ภัสกรตอนนั้นหลวงพี่ก็กลับมานั่ง พอดีท่านติดสนทนาธรรมก็ไม่อยากรบกวนว่าแต่คุณโยมจะ จะยังไงนะไหนลองเล่าให้หลวงพี่ฟังนี่ว่าเป็นไงมาไงแล้วคุณโยมเป็นใครอยู่ๆจะมาขอตอนนี้อ๋อพอดีผมเป็นทหารเป็นหน่วยเขาเรียกว่าเป็นหน่วยพิเศษที่จะต้องสอดแนมว่าตรงไหนมีอยู่เขาบอกอยู่ทางภาคใต้น่าจะนาราธิวาสณตอนนั้นแล้วก็มีคำสั่งให้พวกผมต้องลงใต้แล้วก็คอยดูว่าใครที่เป็นพวกที่ตัดคอเหล่าพวกทหารณตอนนั้น ก็บอกว่าก็เลยอยากได้ของดีไปเป็นขวัญและกำลังใจหลวงพี่ก็เลยบอกก็ไม่มีน่ะมันก็มีแค่พระปองดองเนาะก็ คือหลวงพี่ท่านตั้งพระปองดองแต่หลวงพี่จะเรียกพระพุทธชยันตีก็เลยบอกว่าก็มีแต่เนี้ยพระพุทธชยันตีเนี่ยพระปังบามิยันเนี่ยพระปังบามิยันนะพอเสร็จปุ๊บก็เอาไปเอางี้เดี๋ยวหลวงพี่ให้เอาไปอันนี้คุณโยมเนี่ยหลวงพี่มีอยู่ตรงนี้องค์หนึ่งให้หลวงพี่ก็ให้พอให้เสร็จปุ๊บพอดีชุดผมมีด้วยกัน5 คนครับโอ้5 คนเลยเหรอเอาได้หลวงพี่ก็เลยเดินไปหยิบพระปองดองให้ตอนนั้นไปค่า เสร็จปุ๊บก็เลยเขาก็บอกว่าที่มาที่ไปแต่หลวงพี่พูดไม่ได้ว่าเป็นหน่วยไหนทำหน้าที่อะไรบอกหลวงพี่หมดเลยเสร็จปุ๊บก็ลากลับไปพอหลวงพี่ภัสกรเมื่อกี้อะไรเหรอ หลวงพี่ก็เลยเล่าให้ฟังอ๋อเขาเป็นหน่วยงานของรัฐที่ไปประจำภาคใต้เนี่ยหลวงพี่ว่าจะส่งพระปองดองไปภาคใต้ก็เมื่อกี้ให้ไปแล้ว6 องค์นั่นแหละเพราะเขาเป็นชุดหนึ่งแล้วจากนั้นอีกประมาณสัก2 สัปดาห์ตอนนั้นมีข่าวแล้วล่ะว่ามีถูกทหารโดนซุ่มยิงโดนถังแก๊สระเบิดจำแม่นเลย เสร็จปุ๊บอีก2 สัปดาห์คนเดิมขึ้นมาอีกรอบหนึ่งคราวนี้มาแบบครึ่งท่อนเห็นแล้วเสร็จปุ๊บหลวงพี่ครับจำผมได้ไหมครับอ๋อจำได้ที่ครั้งเมื่ออะไรนะ2 อาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมที่มาครับหลวงพี่ผมอยากจะขอรบกวนขอเพิ่มหน่อยได้ไหมครับมีอะไรทำไมต้องมาขอเพิ่มคืออย่างนี้หลวงพี่ไม่รู้ว่าหลวงพี่ได้เห็นข่าวไหมครับว่ามีทหารพรานที่โดนระเบิดถังแก๊สนะแล้วมันระเบิดตุ้มอย่างเงี้ยนั่นแหละก็ตาย1ตาย1บาดเจ็บ3นั่นแหละคือไป2 คันไงนะก็มี แล้วคราวนี้ก็คือยิงต่อสู้กันบอกได้ยินอยู่ก็เห็นข่าวอยู่นั่นแหละครับชุดผมฮะเหรอแล้วเป็นไงบ้างก็รอดบาดเจ็บ2แล้วก็รอด1ตาย1ไอคนขี่มอเตอร์ไซค์ตายโดนระเบิดนะโยมเขาเอารูปให้ดูมอเตอร์ไซค์โอ้โหเละขาดแต่หลวงพี่สงสัยใครที่รอดไอคนซ้อนมอเตอร์ไซค์ที่โดนระเบิดรอดเดี๋ยวมอเตอร์ไซค์นี่นะเละอย่างงี้นะบอกอ๋อครับ
คนขับตายไอ้คนขี่ตายไอ้คนซ้อนรอดเฮ้ยทำไมมันไม่ตาย2 คนก็นั่นไงครับแล้วก็อีก2 คนโดนยิงบาดเจ็บนั่นน่ะ ก็ได้คนเนี้ยที่ยิงสู้พอยิงสู้ไอ้นั่นไอ้พวกนั้นมันก็ถอยนั่นน่ะก็เลยช่วยกันได้ก็คือตาย1เจ็บ2แล้วก็อีกคนหนึ่งเขาก็เลยสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นห้อยพระหลวงพี่ปองดองพระปางบามียันเนี่ยห้อยเอาไว้มันยาวไงเพราะเรียนแบบอะไร25 ศตวรรษนั่นน่ะห้อยเอาไว้ จึงรอดก็บอกเสื้อผ้าลุ่งลิ่งเลยแต่ว่าไม่มีอะไรเลยอ่ะมันคือไม่มีแผลแล้วก็พอจากนั้นเสร็จปุ๊บมันจะมีข่าวถ้าคุณโยมจำได้สมัยก่อนที่ผู้ก่อความไม่สงบจอดตรงตลาดแล้วกราดยิงทหารที่ลาดตระเวนอยู่ที่คือเฝ้าที่ตลาดนะปรากฏว่า ยิงตรงนั้นน่ะก็ตาย2ทหารตาย2แล้วก็บาดเจ็บน่าจะบาดเจ็บอีก2มั้งแล้วก็รอด2ก็คือยิงต่อสู้ก็ไปคือในคลิปที่เขาถ่ายออกมาคือเขาเรียกอะไรคลิปวงจรปิดของสถานที่แต่มันเป็นภาพไกลก็เห็นนะทหารล่วงไป2คราวนี้ก็ปรากฏว่าก็เลยถามแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอ๋อไอ้2 คนน่ะที่รอดคล้องพระปองดอง นะก็เลยจะมาขอนั่นน่ะไอ้ที่เสียชีวิตนั้นเขาไม่ได้รับไงนั่นน่ะ แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยผมก็ถ่ายเสื้อเขามาตอนนั้นมือถือมันยังไม่เวิร์กขนาดนี้ไงโอ้ไม่งั้นหลวงพี่จะขอก๊อปภาพไว้แล้วก็ปรากฏว่าเดี๋ยวขออนุญาตใส่ตัวนี้แบตเตอรี่หมด ก็ปรากฏว่าหลวงพี่ภัตตกรท่านรับรู้แล้วท่านก็เลยมอบพระประมาณ20 องค์เนี่ยให้แล้วจากนั้นท่านก็จัดส่งอีกประมาณให้ท่านคำจันทร์น่ะตอนนั้นเป็นสามเณรให้เนรคำจันทร์ส่งพระปองดองเนี่ยลงใต้หมดหลวงพี่ก็ไม่รู้เราไปอยู่ตรงไหนนะคือเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ ก็เล่าให้ฟังนั่นน่ะ ตรงนั้นเอาละมาถึงคุณวิดาบอกว่ากราบนมัสการค่ะชอบพาเพื่อนไปทำบุญสะเดาะเคราะห์ด้วยจิตเมตตามีคนบอกว่าไปล้วงกรรมเพราะเราจะได้เศษกรรมด้วยจริงไหมคะเรามีจิตอันเป็นกุศลในการพาเข้าไปทำบุญสะเดาะเคราะห์เป็นเรื่องที่ไปเจอซึ่งหน้าไม่เกี่ยวกันมันเป็นเรื่องของสิ่งที่เราสามารถทำให้ได้หรือจะไปทำร่วมกันไม่เกี่ยวกันไม่จะมาเศษกรรมเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้ไปก่อเขาเนาะในส่วนตรงนี้โยมพี่หมอตู่ต้องเกิดเป็นคนครบ500 ชาติหรือนับ1 ชาติเท่ากับเวียนว่ายตายเกิดเป็นอะไรก็ได้ให้ครบค่ะ เดี๋ยวนะเป็นอะไรก็ได้ให้ครบค่ะเอาตามเหตุปัจจัยของหน้าบุญโยมนุกราบนมัสการเจ้าค่ะเจริญพรต่อมาก็อันนี้เข้าใจนะโอ้โหเรื่องเดียวหลวงพี่ต่อยาวเลย อันนี้พอพูดถึงเรื่องฆ่าตัวตายของโยมเขาเนี่ยยาวจนจะหมดชั่วโมง ต่อมากุมารทองเป็นของขลังแบบไหนครับเห็นมีเป็นเทพด้วยโอ้โหหลายท่านคงจะมีเนาะกุมารทองน้องโยมที่คอมาก็อันนั้นก็สายหลวงพ่อเต๋กุมารทองเนี่ยนะเป็นของขลังแบบไหนมันขึ้นอยู่กับผู้ใช้และผู้ถือจะเป็นเพียงกุมารทองหรือกุมารเทพแล้วแต่เพราะว่ากุมารเทพนั้นหมายถึงว่าเราให้กุมารนั้นรับศีลสมทานศีลด้วยอันนั้นกุมารเทพนะอาจจะไม่เคยเจอใช่ไหมบางคนมีแล้วกุมารเทพลูกเทพอะไรนะลูกเทพไม่เกี่ยวเลยลูกเทพเขาเรียกจินตนาการเวอร์ แต่กุมารทองมันเป็น เขาเรียกว่ามันเป็นวิชาของแต่ละที่
ถ้าหลวงพี่เล่าก็ยาวสมัยขุนแผนอีกนะเพราะฉะนั้นคือกุมารทองของขลังแบบไหนมันแล้วแต่คนชอบถ้าผู้ถือเป็นผู้ที่มีศีลเป็นผู้ที่มีธรรมเราสามารถนำกุมารทองไปสู่ความเป็นเทพได้เป็นกุมารเทพแต่ถ้าผู้ถือนั้นเป็นปุถุชนคนธรรมดามีศีลมั่งไม่มีศีลมั่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็คือขึ้นอยู่กับเราอธิษฐานแล้วก็ใช้งานแต่คุณโยมจำไว้ว่ากุมารทองกึ่งเทพกึ่งอสูรเพราะถ้าตามเหตุปัจจัยแล้วเนี่ยมันคือผงกระดูกผีเป็นผีเด็กซึ่งเป็นเด็กที่ต้องบอกว่าก็คือกุมารน่ะคือความบริสุทธิ์ของเด็กต้องใช้ประกอบกันนะ เพราะฉะนั้นจึงเป็น จึงเป็นกึ่งนะกึ่งเทพแล้วก็กึ่งผีกึ่งพูดนั่นแหละมันต้องอยู่กับผู้ใช้เพราะฉะนั้นใช้อะไรก็ตามเกี่ยวกับกุมารต้องระมัดระวังของฟรีไม่มีในโลกดังนั้นเมื่อใช้เขาแล้วก็ต้องมีรางวัลให้เขาเพราะฉะนั้นหลายๆคนพอขออธิษฐานนี่นู่นนั่นแล้วกุมารเนี่ยเมื่อทำประโยชน์คือเขาทำบารมีของเขาบางคนก็เป็นของเล่นนั้นลูกของกินนั้นลูกนี่นู่นนั่นว่ากันไปกุมารเทพเช่นกันกุมารเทพมีหน้าที่ก็คือว่าสร้างบารมีตนเองนั้นขึ้นจนท้ายที่สุดแล้วหุ่นที่คุณเอามาเนี่ยคุณโยมมีไว้จะกลายเป็นแค่หุ่นเปล่าๆไม่มีพลังนั่นคือเขาถึงวาระที่ต้องไปแล้วเพราะเป็นกุมารเทพไงได้แล้วเราจะมากักให้เขาอยู่แบบนี้ตลอดชีวิตเราแล้วก็ไปครองชั่วลูกชาติโดยที่เขาไม่ผุดไม่เกิดซวยนะถูกไหมเนี่ยนี่คือเหตุเพราะนั้นในส่วนของกุมารทองการทำกุมารทองเนี่ยมันจึงต้องดูตามวาระเราจะได้ยินเรื่องวรรณกรรมของขุนช้างขุนแผนถูกไหมขุนแผนเนี่ยจำได้ไหมครั้งที่ไปอยู่ในชุมโจรซึ่งเป็นชุมโจรของพ่อตาก็คือพ่อของนางบัวคลี่ขุนแผนนั้นเป็นข้าราชการขุนแผนมีกฎอยู่ว่าถ้าปล้นด้วยแต่ไม่ทำร้ายใครแต่ถ้าเป็นหน่วยงานราชการหรือว่าพวกตำรวจเนี่ยกรมวังกรมเมืองกรมเมืองทั้งหลายถ้าตามจับแล้วต้องมีการสู้กันขุนแผนบอกขุนแผนไม่สู้เพราะถือว่าเป็นข้าราชการเหมือนกันเป็นอดีตข้าราชการจำได้ไหมพอถึงณตรงนี้เสร็จปุ๊บวันหนึ่งกรมเมืองเนี่ยเกณฑ์ทหารทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยหรือว่าตำรวจเมืองเนี่ยสุพรรณตามจับเข้าชุมโจรของพ่อนางบัวคลี่ขุนแผนก็เลยไม่สู้พอไม่สู้เสร็จปุ๊บก็เลยต้องพานางบัวคลี่หนีก็ไม่สู้อยู่ไปก็เดี๋ยวก็โดนจับเพราะฉะนั้นก็เลยพานางบัวคลี่หนีและช่วงนั้นนางบัวคลี่นั้นกำลังท้องอยู่ ในขณะนั้นเองเนี่ยที่ไปอยู่ตอนนั้นขุนแผนมีม้าคู่ใจเขาเรียกว่าม้าสีหมอกจำได้ใช่ไหมขุนแผนจะมีอาวุธด้วยกันอีกอันหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าดาบฟ้าฟื้นดาบฟ้าฟื้นเป็นการเขาเรียกดาบศักดิ์สิทธิ์ซึ่งตีโดยเรียกว่าตีโดยแร่ธรรมชาติผสมกันนะก็เขาเรียกว่าเป็นธาตุกายสิทธิ์แล้วกันใช้ธาตุกายสิทธิ์ตีมาเพื่อเป็นดาบฟ้าฟื้นโดยเฉพาะเขาเรียกว่าเป็นยอดอาวุธณตอนนั้น หลังจากนั้นก็พานางบัวคลี่หนีไปเรื่อยๆจนกระทั่งขุนแผนก็นึกเลยว่าถ้าเราได้อาวุธครบ3อย่างก็คือมีม้าสีหมอกซึ่งเป็นม้าแสนรู้2ดาบฟ้าฟื้นซึ่งเป็นศาสตราวุธอันพิเศษและต้องได้ผู้ช่วยขุนแผนไม่มีผู้ช่วยนะเพราะฉะนั้นผู้ช่วยจริงๆแล้วก็คือต้องเป็นกุมารทองเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งคุณโยมขออภัยด้วยปรากฏว่าชาร์จไม่เข้าเหรอมันดับไปเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพูดถึงกุมารทองเครื่องนี้ดับเลยแย่แล้วเพราะฉะนั้นจะบอกสิว่าเสียแล้วนะ เอามาตรงนี้แล้วกันเพราะฉะนั้นในส่วนของอาวุธที่ขุนแผนนั้นได้รับเนี่ยก็คือมีม้าสีหมอกกระดาษฟ้าฟื้นขาดกุมารทองในช่วงนั้นเองเนี่ยก็เลยทำให้มีการคิดว่าเราจะเอากุมารทองจากที่ไหนก็มองซ้ายมองขวา
อ๋อกุมารทองถ้าตามตำราแล้วต้องเอามาจากเด็กทารกเด็กทารกโดยเฉพาะยิ่งต้องอยู่ในท้องแม่ แต่นั่นก็คือเราต้องเป็นเจ้าของถ้าตามตำราคือเราต้องเป็นเจ้าของคุณแผนก็เลยมองแล้วว่าถ้าอย่างนั้นก็ขอนางบัวคลี่ด้วยกันบัวคลี่เอ้ยเด็กเนี้ยลูกของเราเนี่ยถ้าอย่างไรพี่ขอดูแลได้ไหมบัวคลี่ก็บอกอ้าวก็ลูกของพี่เองอ่ะก็พี่ก็เอาไปสิเราไม่มีปัญหาอยู่แล้วนั่นแหละพี่ก็ดูแลเลยยกให้บัวคลี่พูดคำนี้ว่ายกให้คุณผู้ฟังคุณโยมทั้งหลายก็ปรากฏว่าพอพูดตรงนี้เสร็จปุ๊บตอนคืนคุณแผนก็เลยไล่มนต์ทันทีทำให้นางบัวคลี่นั้นหลับคุณแผนจึงใช้มีดพระกรีดที่ท้องนางบัวคลี่ฟืดขึ้นมาแล้วควักเอาทารกที่อยู่ในครรภ์ออกมาจากนั้นทำการจัดการลงพระคาถาล้างอย่างดีลงพระคาถาแล้วจับย่างแล้วก็ลงอักขระไปด้วยสุดท้ายนางบัวคลี่เสียชีวิตเห็นไหมเป็นการมอบลูกให้ต้องมอบให้นะขุนแผนตกลงเป็นคนดีหรือคนร้ายคิดเอา อันนี้เป็นตามวรรณกรรม นั่นน่ะจึงเป็นที่มาที่ไปของกุมารทองก็ถือว่าในเรื่องของเพราะฉะนั้นหลวงพี่ถือบอกว่ามันแล้วแต่คนถือถ้าคนถือมีคุณธรรมชวนเข้าไปในทิศทางที่ดีกุมารทองนี้ก็สามารถแปลสภาพเป็นเทวดาได้คือเป็นกุมารเทพแล้วเขาก็สามารถเปลี่ยนภพภูมิขึ้นไปได้เราไม่ต้องไปกักขังเขาถึงวาระหนึ่งสำหรับหลวงพี่นะใครที่ถือกุมารทองถึงวาระหนึ่งหลวงพี่บอกเลยว่าปล่อยเขาไปส่งเข้าไปนั่นน่ะ แต่เราท่านก็นำเอากุมารเนี่ยเอามาประมูลกันได้มาปล่อยกันได้เปิดกันได้นะเพราะฉะนั้นก็เล่นเฉพาะวัตถุแต่ไม่ได้เล่นข้างในก็ควรจะปล่อยเขาให้ออกไปตามเหตุปัจจัยนั่นเองผ่านไปต่อมาเดี๋ยวหลวงพี่ต้องมาก่อนเดี๋ยวลืมท่านคะหมู่เพื่อนหมู่เพื่อนถูกรถชนตายตอนกลับรถคนแถวนั้นเขาบอกว่าตายมาแล้วหลายคนน่าจะเป็นแบบตัวตายตัวแทนแบบนี้วิญญาณหมู่เพื่อนทั้ง3ก็ต้องอยู่ตรงนั้นเป็นผีแทนตนอื่นหรือคะเรื่องตัวตายตัวแทนใช่ไหมเอางี้เดี๋ยวหลวงพี่เตือนกับเรื่องนี้เรื่องความประมาทคุณโยมที่เป็นผู้สูงอายุส่วนใหญ่ตอนนี้นะที่ตายกันเกลื่อนๆเนี่ยเพราะว่าออกจากซอยแล้วมุ่งจะไปกลับรถโดยที่ไม่มองขวาประเทศไทยมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือว่าเลนรถดันไปเอาเลนอังกฤษเนี่ยรถวิ่งทางซ้ายถูกไหมขออภัยรถวิ่งจากจะบอกไงดีวะ รถวิ่งอย่างเลนปัจจุบันนี่แหละก็คือตัวถังรถขับทางด้านขวาแต่ของอเมริกานั้นตัวถังตัวคนขับจะขับทางด้านซ้ายถูกไหมคุณโยมรู้ไหมถ้าตามหลักจิตวิทยาขับรถทางไหนถึงจะถูกต้องทางซ้ายรถเนี่ยต้องขับทางซ้ายของเราวางผิดมาตั้งแต่ต้น เพราะฉะนั้นตามหลักจิตวิทยาคุณโยมดูได้เลยเวลาเราเอาผืนผ้าเนี่ยกางไว้แล้วคุณโยมเอาภาพนะลองวางในสี่เหลี่ยมนะคุณโยมจะมองตรงไหนมากที่สุดคุณโยมจะมองตรงไหนก่อนรู้ไหมมุมซ้ายนี่คือหลักจิตวิทยาคนถนัดขวามักจะมองมุมซ้ายเสมอยกเว้นคนถนัดซ้ายจะมองมุมขวานี่คือที่เขาวิจัยกันมาดังนั้นเนี่ยทางรถที่แท้จริงต้องมาจากอีกฝั่งหนึ่งแต่ของเราเนี่ยพอขึ้นมาเสร็จปุ๊บมองขวาก่อนไม่ใช่
ไม่สังเกตเหรอเวลาเราออกรถปุ๊บเรามองทางซ้ายก่อนเสมอลืมมองขวากูกำลังจะออกแล้ว พอออกไปก็ตูมเลยเพราะนั้นผู้สูงอายุเนี่ยเวลาออกรถเนี่ยออกรถไม่ดูแล้วก็ออกฟืดมันถึงได้เกิดขึ้นแล้วเวลาเลี้ยวตีโค้งกลับเนี่ยค่อยๆไปไม่ได้นะคุณโยมยิ่งขี่จักรยานเนี่ยลงจากจักรยานแล้วเดินจูงเพราะแรงต้นมันไม่ได้แรงต้นก็คือการถีบเนี่ยมันไม่ได้พอมันไม่ได้เสร็จปุ๊บมันช้ากว่านั่นคือคุณโยมกำลังจะรอความตายให้รีบลงแล้วเข็นข้ามถนนเด็ดอันนี้คือควรจะต้องทำเด็ดขาดนั่นแหละยอมเสียเวลาลงนิดนึงแล้วก็เข็นเพื่อความปลอดภัยคิดถึงตอนไม่ตายเข้าใจใช่ไหมว่าไม่รอดพิการมันจะเป็นเช่นนั้นเดี๋ยวขออภัยพอมันไม่รอดในเรื่องของความพิการเนี่ยมันก็เลยทำให้รับกรรมกันต่อไปในกรณีตรงนี้ในเรื่องของตัวตายตัวแทนถามว่าจริงไหมบ่แน่หลวงพี่ใช้คำหลวงพ่อชานะว่ามันบ่แน่เพราะอะไรก็เพราะว่าบางเรื่องมันอาจจะใช่แต่บางเรื่องก็ไม่จริงการนัชชิตาบอกว่าการนมัสการเจ้าค่ะหลวงพี่โชคดีจริงๆได้รับพระปองดองจากหลวงพี่ภัสกรท่านโอดีได้รับประดีที่สุดแล้วคุณโยมพี่สุวรรณยากราบนมัสการค่ะเจริญพรมาวินาทีสุดท้ายพอดี อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวหลวงพี่ขอดูอีกทีนึงถ้าเห็นมันขึ้นก็คือจัดแต่ถ้าไม่เห็นขึ้นก็คือไม่ได้จัดเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยหลวงพี่ต้องทำการลอกทองพระองค์ยืนส่วนท่านใดที่อยากจะร่วมบุญในเรื่องของผ้าห่มเนาะก็เดี๋ยวหลวงพี่ก็เอางี้ส่งมาได้เลยตามที่เดี๋ยวหลวงพี่จะโพสต์ที่อยู่ไว้ก็ขอโมทนาสาธุนะตรงนี้แล้วกันเอาละเดี๋ยวรับพรกันก่อนเนาะ ดับไปเครื่องแล้วแบตไม่พอหลวงพี่ก็งงโอเคเข้า พร้อม เอารับพรเด้อสุดท้ายสาภโรคาวินิมุตโตสัพพสันตาปวาจิตโตสัพเวรมาติกันโตนิพุตโตจาตุวังภวะสัพพิติโยวิวาชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวาวันตรายโยสุขีทีขายุโกภาวะอภิวาทนาสิเรสนิจังวุฒาปัจจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังนิพพานังปรมังสุขังสาธุสาธุเอาแล้วเจอกันเนาะเจริญพร
ข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ร่วมงานทำบุญอายุวัฒนมงคลครบ5 รอบ 60 ปีพระครูวิสิทธิ์ ศรีราภรณ์เจ้าคณะตำบลป่าแดดเจ้าวาดวัดวังสิงห์คำผู้ดำเนินรายการเทศทางวิทยุรายการมรดกธรรมกำเมืองทำบุญณวัดวังสิงห์คำตำบลป่าแดดอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่กำหนดการดังนี้วันเสาร์ที่16 ธันวาคมเวลา 15 นาฬิกาประกอบพิธีทักษิณานุปทานประกอบพิธีสวดสะเดาะนพเคราะห์วันอาทิตย์ที่ 17 ธันวาคมเวลา 9:30 นาทีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระสมาทานศีล 5พระสงฆ์เจริญพุทธมนต์สืบชะตาแบบล้านนาถวายทานต้นเงินต้นทองต้นเพชรและต้นมหาทานบารมีถวายเครื่องทยทานแด่พระสงฆ์อนุโมทนาถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์และสามเณรและเชิญแขกผู้มีเกียรติร่วมรับประทานอาหารแบบโรงทานคณะสัตยาศิษยานุศิษย์เข้าแสดงมุทิตาสการะและรับของที่ระลึกเป็นเสร็จพิธีท่านที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพถวายทานต้นเงินเพื่อสมทบกองทุนนิธิวิสิทธิ์ ศรีราภรณ์และร่วมเป็นเจ้าภาพสังฆทานติดต่อ 081-783-6540 หรือจะบริจาคผ่านธนาคารกรุงเทพสาขาถนนช้างคานเลขที่บัญชี 423-039-8580 ชื่อบัญชีพระครูวิสิทธิ์ ศรีราภรณ์ก็เป็นข่าวสารงานบุญงานกุศลทำบุญอายุวัฒนมงคลครบ5 รอบ 60 ปีพระครูวิสิทธิ์ ศรีราภรณ์เจ้าคณะตำบลป่าแดดเจ้าวาดวัดวังสิงห์คำตำบลป่าแดดอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่เสาร์ที่ 16 และวันอาทิตย์ที่ 17 ธันวาคม 2566 เชิญท่านร่วมงานนี้โดยพร้อมเพรียงกันชาวตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ขอเชิญร่วมสืบสานประเพณีสามเพ็งเพ็ญเดือน3ล้านนาบูชาพระธาตุแสงจันทร์ระหว่างวันที่ 25 ถึง 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 ณ พระธาตุแสงจันทร์ภายในงานมีศาสนพิธีดังนี้ 25 ธันวาคม พิธีอาราธนาพระอุปคุต 26 ธันวาคม พิธีอัญเชิญพระธาตุ 27 ธันวาคม พิธีส่งน้ำบูชาพระธาตุ 28 ธันวาคมพิธีส่งพระธาตุภายในงานมีกิจกรรมฟังธรรมเวียนเทียนตักบาตรเพ็งพุทธบูชาพระอุปคุตแสงจันทร์ขบวนแห่ฟ้อนโคมบูชาพระบรมสารีริกธาตุเรื่องเล่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์กับความรุ่งเรืองด้านพระพุทธศาสนาของชาวรั้วจุดผางประทีปประดับโคมบูชาถวายกรวยดอกไม้ณพระธาตุแสงจันทร์กิจกรรมเมืองใจกลิ่นอายวัฒนธรรมล้านนาลานปล่อยแสงเสนอวิถีชีวิตการแสดงเครื่องแต่งกายชาวมงและลีซูณบ้านข้างวัดแอวกาศแสงจันทร์สนุกช็อปสินค้าท้องถิ่นทำมือณกาดลานดินกินของรำตีนดอยสุเทพณรามูคาเฟ่สัมผัสเส้นทางเทรนประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเชื่อมโยงงานประเพณีและกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายพระธาตุแสงจันทร์หรือพระธาตุเถระจันทร์พระธาตุแสงจันทร์ณวัดเถระจันทร์สร้างขึ้นบริเวณเชิงดอยสุเทพซึ่งเป็นพื้นที่อันศักดิ์สิทธิ์ของเมืองเชียงใหม่และมีความสำคัญยิ่งในทางพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะในสมัยพระยากือนาพระมหากษัตริย์ล้านนาลำดับที่ 6 แห่งราชวงศ์มังรายระหว่างปีพุทธศักราช 1898 ถึง 1928 ทรงศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้าโปรดให้อาราธนาพระสุมาณเถระจากกรุงสุโขทัยมาประดิษฐานพุทธศาสนาแบบรังกาวงศ์ในล้านนาและอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุไปประดิษฐานบนดอยสุเทพพระธาตุแสงจันทร์ณวัดเถระจันทร์อยู่ด้านหลังของวัดอุโมงค์สวนพุทธธรรมสามารถเข้าไปศึกษาและสักการะโดยสะดวกทาง
ด้านศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าเชิงดอยสุเทพเป็นโบราณสถานศิลปะล้านนาที่มีอายุเก่าแก่กว่า600 ปี มีการค้นพบพระบรมสารีริกธาตุถึง 3,994 องค์เชื่อกันว่าเป็นสถานที่มีความศักดิ์สิทธิ์และควรแก่การสักการะบูชาเป็นอย่างมากดังนั้นชาวตำบลสุเทพก็ขอเชิญชวนร่วมสารประเพณีสามเพ็งเพ็ญเดือน3ล้านนาบูชาพระธาตุแสงจันทร์ระหว่างวันที่25ถึง28ธันวาคมพุทธศักราช2566ณพระธาตุแสงจันทร์ตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ร่วมสร้างบุญบารมีบูชาพระธาตุแสงจันทร์ได้บุญได้กุศลโดยทั่วหน้ากันวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยเพื่อติดตามรับฟังรายการนี้ได้วันละ5 เวลานั้นในแอปพลิเคชันสถานีวิทยุที่ออกอากาศรายการคดีโลกคดีธรรมนำไปออกอากาศต่างเวลากันมีเวลา9 นาฬิกาเวลา10 นาฬิกาเวลา11 นาฬิกาเวลา13 นาฬิกาเวลา1 นาฬิกาและยังมีสถานีวิทยุภาคปกตินำไปออกอากาศอีกในช่วงเวลา20 นาฬิกาท่านสาธุชนยังสามารถรับฟังรายการธรรมะอื่นๆอีกเป็นจำนวนมากมายมหาศาลจากสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติที่รวมกันอยู่ในแอปพลิเคชันเดียวกันนี้มากถึง45 สถานีวิทยุทั่วประเทศไทยนี่คือสิ่งที่อำนวยความสะดวกให้สาธุชนได้เข้าถึงธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจากการบรรยายจากการให้ข้อมูลความรู้ด้านธรรมะของครูบาอาจารย์มากมายหลากหลายทั้งในอดีตและปัจจุบันมีรวมอยู่ในแอปพลิเคชันนี้แล้วใครดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ถือว่าโชคดีที่สุดในโลกและถ้าหากผู้ใดบอกให้ผู้อื่นดาวน์โหลดผู้นั้นก็จะได้บุญไปด้วยเพราะทำให้ผู้อื่นที่ไม่รู้ธรรมะมาก่อนเมื่อเขาได้ฟังแล้วเขาก็จะได้รู้จักธรรมะว่าคืออะไรธรรมะแท้จริงก็คือชีวิตจิตใจของเราทั้งหมดเป็นศูนย์รวมของธรรมะอยู่ที่นี่ทั้งหมด 84,000 พระธรรมขันธ์ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเหล่าบรรดาอรหันตสาวกทั้งฝ่ายภิกษุทั้งฝ่ายภิกษุณีทั้งฝ่ายอุบาสกทั้งฝ่ายอุบาสิกาในสมัยครั้งพุทธกาลที่ท่านได้กล่าวไว้แสดงไว้นั้นแหละคือธรรมะทั้งหมดเราก็จะได้รู้สิ่งเหล่านั้นด้วย 84,000 พระธรรมขันธ์เหล่านั้นแลคือรูปนามทั้งหมดรวมลงอยู่ในนี้เท่านั้นและไม่มีศาสนาใดไม่มีศาสดาใดในจักรวาลนี้ที่จะรู้และเข้าใจในเรื่องนี้เหมือนดั่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านี่คือความที่เราได้เปรียบในข้อในแง่ของความสมบูรณ์แห่งคำสอนและเป็นคำสอนที่ดีที่สุดในโลกพิสูจน์กันมาหมดแล้วทั้งโลกทั้งจักรวาลจนกระทั่งองค์การสหประชาชาติต้องยอมให้กับพระพุทธศาสนายอมให้กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงประกาศ
ให้วันวิสาขบูชาซึ่งเป็นวันพระพุทธเจ้านั้นเป็นวันสำคัญสากลของโลกสำนักงานองค์การสหประชาชาติทั่วโลกเมื่อถึงวันวิสาขบูชาแล้วขึ้น15 ค่ำเดือน 6จะต้องมีการจัดกิจกรรมกันทั่วทั้งโลกไม่ว่าสำนักงานนั้นจะอยู่ในประเทศที่นับถือศาสนาใดก็แล้วแต่จะต้องจัดงานเป็นการบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยกันหมดทั้งสิ้นนี่คือความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นแล้วบนโลกใบนี้ซึ่งหลายคนไม่ทราบวันนี้ทางรายการมาบอกให้พวกเราได้รับทราบร่วมกันว่าโลกเขาได้ยกย่องพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาหลายปีแล้วประกาศอย่างเป็นทางการโดยมติของสมัชชาใหญ่องค์การสหประชาชาติมีเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งเห็นด้วยกับการกำหนดให้วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญสากลแล้วให้มีการจัดกิจกรรมเป็นการถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปทั่วโลกสำนักงานสหประชาชาติไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ในโลกใบนี้จะต้องถูกกำหนดให้จัดกิจกรรมนี้โดยทั่วไปความภาคภูมิใจของพวกเราชาวพุทธโดยเฉพาะชาวไทยของเราจะต้องมีอย่างเต็มบริบูรณ์เพราะว่าผู้นำชาวพุทธทั่วโลกเขาได้ประกาศยืนยันและมีมติเป็นเอกฉันท์ยกให้ประเทศไทยเราเป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนาแห่งโลกไปแล้วอันนี้หลายคนก็ยังไม่ทราบวันนี้ก็ขอกับความกรุณาได้โปรดรับรู้รับทราบด้วยกันว่าโลกเขายกย่องพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหนึ่งโลกเขายกย่องประเทศไทยของเราหนึ่งให้เป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนาแห่งโลกแต่นโยบายบางสิ่งบางอย่างของผู้บริหารประเทศของเราเนี่ยยังผิดฝาผิดตัวอยู่ผิดฝาผิดตัวอย่างไรรายการนี้จะไม่พูดแต่จะแนะนำให้ท่านที่สนใจต้องการจะทราบข้อนี้ไปดูคลิปวิดีโอที่จะบอกให้ไปดูนี้ว่ากลุ่มคนเหล่านี้เขาได้มาเปิดโปงอะไรต่อไม่อะไรในบ้านนี้เมืองนี้ที่มันผิดฝาผิดตัวเนี่ยให้เรารับรู้รับทราบมากมายเลยแล้วเขาทำแบบเสียสละทำด้วยความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวทำด้วยความที่ไม่หวังผลประโยชน์ตอบแทนอะไรให้กับตนมีแต่เสียกับเสียเรียกว่าเสียสละยกกำลัง8ขอยกย่องพวกเขานะอาตมาภาพยังทำไม่ได้อย่างนั้นเลยโยมเพียงแค่นี้ก็หนักพอแล้วเนี่ยจัดรายการวิทยุพูดรายการคดีโลกคดีธรรมมาเกือบ20 ปีเนี่ยหลายท่านหลายคนก็ตำหนิติติงกันไม่หยุดไม่หย่อนพูดอะไรออกไปขัดหูขัดใจนิดเดียวก็ว่าแล้วเพียงแค่นี้ก็ยังเป็นอย่างนี้แล้วทีคนที่กระทำอะไรผิดฝาผิดตัวเหมือนอย่างที่กลุ่มองค์กรที่จะบอกให้ท่านทั้งหลายไปดูนี่เขาทำกันเนี่ยท่านทำไมไม่เกิดความรู้สึกรู้สาอะไรกันบ้างเล่าท่านมัวแต่ไปทำอะไรกันอยู่มัวแต่มาว่าแต่รายการคดีโลกคดีธรรมอยู่นี่แหละขอเชิญนะเปิดหูเปิดตาไปดูและไปฟังเขามั่งว่าอะไรมันเกิดขึ้นกับประเทศไทยของตัวเองรับรู้กันซะบ้างไม่ใช่มาติแต่รายการนี้ที่ทำหน้าที่มาเปิดเผยมาบอกบางสิ่งบางอย่างให้ฟังแล้วก็มาตำหนิกันอยู่นั่นแหละไปเปิดหูเปิดตากว้างๆไปดูไปฟังเขาบ้างนะโยมนะเดี๋ยวจะบอกให้ว่าการกระทำที่ผิดฝาผิดตัวซึ่งมันไม่ควรจะเกิดขึ้นในประเทศพระพุทธศาสนาอย่างประเทศไทยของเราเลยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงเช่นให้โควต้ารับราชการ
เข้าไปเรียนในระบบราชการโดยไม่ต้องสอบมีหมดเลยทั้งกระทรวงกลาโหมทั้งกระทรวงมหาดไทยทั้งกระทรวงศึกษาธิการอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะไปหมดไม่ต้องสอบคือเข้าไปแล้วพลุบเข้าไปอยู่ในระบบราชการทันทีอย่างนี้ก็มีมานานแล้วด้วยแล้วก็ยังไม่ยกเลิกแล้วบางสิ่งบางอย่างทำขึ้นมาแล้วเจ๊งแล้วเจ๊งอีกเจ๊งแล้วเจ๊งอีกหนี้เสียแล้วหนี้เสียอีก NPL เกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นอีกทุกปีก็ยังดันทุรังให้อยู่กันได้แต่เวลาหน่วยงานอื่นของคนอื่น NPL ครั้งเดียวล่มไปเลยปิดไปเลยแต่อันนี้ไม่ปิดนี่มันเกิดอะไรขึ้นเขาเรียกว่ามันผิดฝาผิดตัวหรือเปล่าท่านสาธุชนทุกท่านขอให้ท่านไปดูในคลิปของกลุ่มคนเหล่านี้นะแล้วเขาจะบอกอะไรกับพวกท่านมากมายหลายประการรายการคดีโลกคดีธรรมติดตามรับฟังมาโดยตลอดแต่ก็ไม่เคยที่จะไปบลูรี่เขาไม่เคยจะไปพูดตำหนิติติงเขาเลยเพราะมองเห็นเจตนาในใจเขาชัดเจนมากคนที่เสียสละเหมือนอย่างกับชาวบ้านบางระจันแบบเนี้ยเราควรจะสร้างอนุสาวรีย์ให้เขาด้วยซ้ำไปหลังจากภารกิจทั้งหลายมันจบลงไม่ว่าจะจบด้วยวิธีการใดก็แล้วแต่จะจบเหมือนกับชาวบ้านบางระจันหรือไม่ก็ตามแต่ควรยกย่องเชิดชูคนพวกนี้ท่านสาธุชนทุกท่านถ้าใครต้องการจะทราบว่าประเทศไทยเกิดอะไรขึ้นนะให้ท่านเข้าไปใน YouTube เข้าไปในช่อง YouTube แล้วพิมพ์คำว่าอปพสองค์การปกป้องพระพุทธศาสนาองค์กรปกป้องพระพุทธศาสนาโยมองค์กรเนี้ยเขาทำหน้าที่เปิดโปงสิ่งที่ไม่ถูกต้องสิ่งที่ไม่เหมาะสมสิ่งที่ไม่ควรจะให้เกิดในบ้านในเมืองเพราะเมื่อปล่อยให้เกิดขึ้นมากขึ้นมันจะเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของชาติพระพุทธศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ของเราจะเป็นจริงมากน้อยเพียงใดหรือไม่ท่านต้องไปฟังเหตุฟังผลที่มาที่ไปให้เข้าใจเสียก่อนอย่าเพิ่งมาด่ารายการนี้ที่แนะนำคนที่ตั้งป้อมจะด่าจะว่ารายการนี้เพราะแนะนำอปพสให้ฟังเนี่ยแปลว่าคนพวกนี้บ้องตื้นสติปัญญาเนี่ยไม่มีเอาเสียเลยยังไม่ทันได้ฟังความอะไรเลยว่าแล้วตำหนิแล้วอย่างนู้นอย่างนี้แล้วคนแบบนี้ท่านว่าประเทศชาติมันจะไปรอดไหมถ้ามีคนแบบนี้ในบ้านเมืองเยอะๆมากๆประเภทที่ไม่สู้แล้วยังขี้แยอีกขี้แยไม่พอแล้วยังหาเรื่องอีกนะคนประเภทนี้ต้องการเหรอโยมญาติโยมต้องการคนประเภทนี้เหรอคนประเภทที่ว่าขี้แยร้องไห้งอแงเป็นคนที่ไม่ได้เรื่องได้ราวในลักษณะเช่นนี้คือยังไม่ทันไรเลยนกกระจอกยังไม่ทันกินน้ำเลยนะด่าว่าตำหนิขับไล่ขับไสไล่ส่งไม่เห็นด้วยอะไรสารพัดสารเพหมดแล้วถ้ามีคนอย่างนี้อยู่ในบ้านเมืองเยอะๆเราไม่อันจะต้องล่มจมกันเร็วกว่าที่คิดหรือจริงไหมฮะเพราะฉะนั้นกลุ่มคนที่เขาทำงานเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองเพื่อประโยชน์ส่วนรวมเพราะมองเห็นอันตรายในอนาคตข้างหน้าถ้าหากขืนปล่อยไว้เนี่ยเขาก็เลยตัดไฟเสียแต่ต้นลมทีนี้การตัดไฟเสียแต่ต้นลมเขาเนี่ยเขาก็มีวิธีของเขาเริ่มต้นจากการมาเปิดโปงข้อมูลก่อนว่าสิ่งนี้มันคืออะไรมายังไงมาแบบไหนมาแล้วมันเป็นยังไงมันเป็นแบบไหนฟังความให้ได้ทั่วถึงซะก่อนแล้วค่อยมาตำหนิถ้ายังไม่ได้ฟังความอะไรเลยเนี่ยแล้วมาตำหนิถ้าแบบนี้ใช้ไม่ได้นะเขาเรียกว่าเข้าภาษิตโบราณที่ทางรายการได้หยิบยกมาโดยตลอดว่ามือไม่พายแล้วเอาตีนราน้
ขออภัยขอเข้ามาครูบาอาจารย์ทุกท่านเป็นภาษิตครับไม่ใช่คำหยาบภาษิตไทยควรรักษาไว้อย่าไปกระแดะไปทำลายภาษิตของบรรพบุรุษของชาติบ้านเมืองตัวเองนะขออภัยด้วยนะฮะที่พูดตรงๆรายการนี้พูดอ้อมไม่เป็นรักษาไว้มันเป็นภาษิตข้อเปรียบเทียบกับคนที่กระทำการบางสิ่งบางอย่างนะฮะเพราะฉะนั้นมือไม่พายก็อย่าเอาตีนราน้ำเพราะไม่เช่นนั้นแล้วบ้านเมืองไปไม่รอดคนที่เขาทำหน้าที่อยู่เขาทำงานอยู่ปล่อยให้เขาทำถ้าตราบใดเขาไม่ได้ไปฆ่าใครไม่ได้ไปทำลายล้างใครแต่เขาทำเพื่อปกป้องมาตุภูมิคือประเทศชาติบ้านเมืองของบรรพบุรุษบรรพชนของตนเองปกป้องวัฒนธรรมจารีตประเพณีอันดีงามของชนเผ่าไทยของเราเขาผิดตรงไหนเขาทำหน้าที่ปกป้องเขาทำหน้าที่ป้องกันผิดตรงไหนคนที่บอกว่าเขาผิดเนี่ยคุณเอาความผิดมาสิมันผิดข้อไหนบ้างรายการคดีโลกคดีธรรมจะรับไว้แล้วเดี๋ยวจะไปบอกกล่าวคนพวกนี้ให้ทราบว่าคนไหนใครชื่อนามสกุลอะไรเขาคอมเมนต์มาเขาส่งข้อความมาเขาบอกมาอย่างนี้อย่างนี้เปิดโปงเปิดเผยตัวเองด้วยนะคนที่จะตำหนิคนที่จะว่าเนี่ยอย่าทำเป็นตัวเป็นอีแอบนะต้องกล้านะถ้าแอบซ่อนแล้วมาเที่ยวตีหัวคนอื่นแล้วหนีเข้าบ้านเนี่ยเขาเรียกว่าคนพาลชัดๆในลักษณะเนี้ยขอฝากไว้นะทุกท่านอย่าทำเป็นว่าเรื่องนี้ไม่สำคัญอย่ามองว่าไม่สำคัญนะสำคัญมากหรือใครจะเข้าไปดูคลิปที่เขาเคยทำกันไว้ในอดีตอยู่ใน YouTube ไปดูย้อนหลังก็ให้พิมพ์ชื่อนี้ก็ได้จดไว้นะฮะชื่อนี้นะรวมพลังคนไทยพุทธรวมพลังคนไทยพุทธเข้าไปดูได้เลยเขาจะมีการจัดรายการสดๆตอนค่ำๆเวลาประมาณ2 ทุ่ม3 ทุ่มนี่แหละเข้าไปดูได้เลยองค์กรปกป้องพระพุทธศาสนาก็ได้หรือตัวย่ออปพสก็ได้หรือจะพิมพ์คำว่ารวมพลังคนไทยพุทธก็ได้รายการคดีโลกคดีธรรมขอทำหน้าที่เป็นส่วนหนึ่งเพื่อกระจายข่าวสารข้อมูลที่คนไทยยังไม่รู้อีกเยอะให้กับพี่น้องคนไทยเราได้รับรู้รับทราบด้วยการบอกต่อให้ท่านทั้งหลายไปเปิดดูเปิดฟังเองไปดูเองแล้วท่านพิจารณากันเองทางรายการไม่สามารถจะบอกกับทุกท่านได้ว่าเป็นจริงหรือไม่จริงพูดไม่ได้แต่เมื่อมีข้อมูลเผยแพร่มาแล้วได้ยินได้ฟังแล้วก็เห็นว่าเป็นข้อมูลที่น่าสนใจเป็นข้อมูลที่คนไทยยังไม่รู้อีกเยอะก็เลยแนะนำให้ท่านทั้งหลายที่ฟังรายการอยู่นี้เนี่ยไปเปิดดูเปิดฟังกันบ้างเขาเรียกว่าเปิดหูเปิดตากันให้กว้างๆนิดนึงอย่าปิดหูปิดตาเพราะไม่เช่นนั้นแล้วจะไม่รู้เท่าทันบางสิ่งบางอย่างที่แฝงเร้นเข้ามาในสังคมไทยของเราโดยที่เราเองก็ไม่รู้ตัวกันเลยว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงคนเหล่านั้นน่ะเขาทำกันแบบแอบซ่อนทำกันนะเขาไม่ได้เปิดเผยหรือทำแบบเปิดเผยเหมือนกันแต่ใช้บางสิ่งบางอย่างปิดปากตัวแทนของพวกเราที่อยู่ในสภาใช้อะไรปิดก็ไม่รู้อะพวกตัวแทนของเราที่นั่งอยู่ในสภาไม่ปริปากโต้แย้งขัดแย้งคัดค้านกันเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะคนเหล่านั้นมีวิธีปิดปากคนเหล่านี้อย่างดีเลยคงไม่ต้องบอกนะว่าวิธีอะไรเชื่อว่าทุกท่านทุกคนหลายท่านหลายคนคงทราบดีว่าระบบการบ้านการเมืองในรัฐสภาของไทยเราเนี่ยเป็นยังไงเราคงจะทราบกันดีอยู่แล้วนะแต่อันนี้เป็นข้ออุปไมยให้ฟังเฉยๆว่าคนเหล่านี้ถึงแม้ว่าเขาจะทำแบบเปิดเผยก็จริง
อาจจะมีคนถามว่าเอาแล้วตัวแทนของพวกเราชาวพุทธที่ไปนั่งกันอยู่นั่นน่ะทำไมเขาไม่คัดค้านล่ะก็ตอบได้คำเดียวว่าเขาใช้วิธีปิดปากหรือว่าอุดปากคนเหล่านั้นไม่ให้พูดให้ยกมือดังเดียวเห็นชอบครับเห็นชอบครับนั่นนะฮะเหมือนอย่างที่พระอาจารย์สมภพโชติปัญโยท่านพูดในเนื้อหาของการบรรยายธรรมของพระอาจารย์น่ะใครอยากจะฟังการบรรยายธรรมพระอาจารย์สมภพที่พูดถึงเรื่องคนเหล่านี้บ้างไหมถ้าต้องการฟังนะโยมจดไว้นะเดี๋ยวจะจดไว้โยมเดี๋ยวจะแนะนำให้ไปฟังเลยง่ายๆนะชื่อของคลิปนะพระอาจารย์สมภพพูดถึงเรื่องคนพวกนี้พูดเอาไว้ชัดเจนมากเลยใครที่เป็นลูกศิษย์และชอบฟังธรรมะของพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยนะโยมถ้ารักพระอาจารย์จริงศรัทธาพระอาจารย์จริงต้องไปฟังคลิปนี้นะเพื่อจะได้สอดรับกับสิ่งที่ทางรายการคดีโลกคดีธรรมนี้พูดไม่ใช่พูดลอยๆไม่ใช่พูดด้วยความเอามันเข้าว่าไม่ใช่พูดด้วยความไร้ปัญญาแต่ฟังมาเรียนรู้มามีประสบการณ์มาแล้วนะประมาณเกือบ30 ปีแล้วที่คร่ำวอดอยู่กับวงการเหล่านี้มานะแต่ทุกวันนี้ไม่ได้ไปเย้ยวกับเขาแล้วแหละก็มานั่งอยู่หลังไมค์แบบนี้แหละแล้วก็มาพูดให้พวกเราได้ฟังกันชื่อคลิปที่จะแนะนำให้ไปฟังอีกคลิปหนึ่งของพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยนะจดนะโยมจดชื่อคลิปว่าธรรมะกับประชาธิปไตยจดทันไหมธรรมะกับประชาธิปไตยชื่อสั้นๆง่ายๆแต่ฟังแล้วบางคนหงายท้องผึ่งเลยไม่คิดว่าพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยของเราเนี่ยจะกล้าพูดถึงขนาดนี้และในวันที่ท่านบรรยายหัวข้อนี้เนี่ยผู้ที่นิมนต์ให้ท่านไปบรรยายเนี่ยออกอากาศทางสถานีวิทยุแห่งประเทศไทยจังหวัดสกลนครด้วยนะผู้ที่นิมนต์พระอาจารย์ให้ไปพูดไปบรรยายวันนั้นคือใครรู้ไหมท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครสมัยนั้นชื่อเสียงเรียงนามว่าอะไรโยมไปฟังในคลิปเถอะแล้วท่านเป็นคนพูดนำด้วยพูดเกริ่นนำก่อนที่พระอาจารย์สมภพจะบรรยายด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นคนระดับผู้ว่าราชการจังหวัดนิมนต์พระอาจารย์สมภพไปบรรยายในหัวข้อดังกล่าวนี้จึงเป็นเรื่องไม่ธรรมดาทางรายการฟังมาหลายรอบแล้วฟังแล้วฟังอีกไม่เคยเบื่อเพราะพระอาจารย์สมภพพูดตรงและเป็นความจริงซึ่งเป็นการยืนยันกับคำพูดเมื่อสักครู่ของผู้ดำเนินรายการที่ว่าญาติโยมถามว่าเมื่อเขาทำแบบเปิดเผยแล้วเนี่ยทำอะไรต่อไม่อะไรแล้วเนี่ยทำไมผู้แทนเราทำไมจึงไม่คัดค้านไม่ต่อต้านไปเห็นด้วยกับเขาด้วยทำไมอาตมาภาพก็ตอบไปเมื่อสักครู่นี้ไงว่าเขาใช้วิธีปิดปากและใช้วิธีอุดปากผู้แทนของเราไม่ให้พูดและแถมยังยกมือสนับสนุนเขาอีกด้วยวิธีนั้นคือวิธีอะไรมีคำตอบอยู่ในคลิปธรรมะกับประชาธิปไตยของพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยมีเผยแพร่อยู่ใน YouTube เยอะแยะไปหมดเลยไปเปิดฟังกันดูนะท่านทั้งหลายแล้วท่านจะทราบว่าไอ้บ้านเมืองของเราเนี่ยทำไมมันจึงเป็นอยู่อย่างนี้เป็นอยู่อย่างนี้เพราะอะไรแล้วทำไมคนอย่างพวกเราที่ทำงานเสียสละทุ่มเทโดยไม่หวังผลตอบแทนอะไรหวังประโยชน์ส่วนรวมเพื่อความสงบร่มเย็นของชาติบ้านเมืองภายใต้หลักพุทธธรรมแบบนี้ทำไมจึงถูกต่อว่าถูกดำเนินการถูกทำร้ายกันอยู่ตลอดคนดีๆอยู่กันไม่ค่อยได้มันเป็นเพราะอะไรท่านจะหายสงสัยในเรื่องนี้เลยอาตมาภาพขอบอกนะว่าคนดีจะต้องกล้าหาญเด็ดเดี่ยวแล้วจะต้องไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นคนดีจริงๆนะไม่ต้องกลัวท่านอาตมาภาพหรือกระผมเนี่ยประกาศมานานแล้วว่าไม่รู้จะกลัวอะไรเราทำความดีพูดในสิ่งที่ดีพูดในสิ่งที่ถูกต้องแล้วกลัวอะไรคนที่ทำเลวทำชั่ว
ควรจะกลัวเราไม่ใช่เราไปกลัวเขาเข้าใจนะโยมนั่นน่ะพวกเราไปกลัวทำไมคนเลวคนชั่วระดับไหนก็ไม่ต้องไปกลัวหรอกโยมเชื่อสิพระพุทธเจ้าตรัสสอนธรรมะกับพวกเราไว้แล้วว่าทำดีได้ดีใช่ไหมทำชั่วได้ชั่วใช่ไหมแล้วเราตายจากโลกนี้แล้วเรากลัวอะไรอ่ะถ้าเราทำดีแล้วเรากลัวอะไรโยมต้องกลัวนรกไหมต้องกลัวจะต้องไปทุกข์ทรมานอยู่ในอบายภูมิทั้งสี่ไหมเราต้องกลัวไหมไม่ต้องกลัวแล้วจะกลัวอะไรกันล่ะขณะที่มีลมหายใจอยู่เนี้ยก็ทำหน้าที่ร่วมกันสิฮะรู้จักคำว่าเสียสละไหมโยมเสียสละเพื่อส่วนรวมเนี่ยรู้จักคำนี้ดีหรือยังถ้ายังไม่รู้จักโยมดูตัวอย่างอปพสดูตัวอย่างศูนย์พิทักษ์ดูตัวอย่างกลุ่มองค์กรต่างๆที่เขาทำงานเปิดเผยความจริงที่มีอยู่ในประเทศไทยเนี่ยให้พวกเราได้รู้ได้ทราบกันโยมลองดูเถอะแล้วโยมจะทราบว่าคนเหล่านี้เนี่ยเขาอดรนทนไม่ได้กับการกระทำปู้ยี่ปู้ยำต่อชาติบ้านเมืองมาช้านานของกลุ่มคนบางกลุ่มบางพวกซึ่งเป็นเพียงกลุ่มเล็กๆเท่านั้นเองแต่ใช้อิทธิพลบางสิ่งบางอย่างมาครอบงำมาดำเนินการจนทำดูเหมือนว่ามันจะยิ่งใหญ่มโหฬารครอบคลุมทั้งประเทศแต่แท้ที่จริงแล้วไม่ใช่หรอกคนพวกนี้เป็นคนกลุ่มเล็กๆเท่านั้นเองซึ่งเราก็สืบทราบมากันจนหมดแล้วว่าคือกลุ่มไหนใครยังไงไม่เกี่ยวข้องกับศาสนาขอบอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับศาสนาแต่คนเหล่านั้นอาศัยศาสนามาทำมาหากินกับประเทศชาติบ้านเมืองของเราอันนี้แหละที่อปพสเข้ามาเปิดเผยเราก็อยากจะให้เข้าไปดูไปศึกษาเรียนรู้กันนะพิมพ์ชื่อคลิปวิดีโอใน YouTube ว่ารวมพลังคนไทยพุทธรวมพลังคนไทยพุทธเพียงเท่านี้ท่านก็จะได้ข้อมูลที่ท่านไม่เคยได้ยินได้ฟังและท่านไม่เคยรู้จากที่ไหนมาก่อนและมีแค่ที่นี่ที่เดียวที่กล้าเปิดโปงขบวนการเหล่านี้นี่คือสิ่งที่ทางรายการได้รับรู้รับทราบแล้วแนะนำให้ท่านทั้งหลายไปรับรู้รับทราบส่วนท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อตัดสินใจกันเองทางรายการแนะนำให้ไปดูไปฟังเฉยๆเพราะได้ทราบข้อมูลมาเช่นนั้นว่าเขาเปิดโปงสิ่งที่มันซ่อนซุกอยู่ในใต้พรมที่เขาว่ากันนะแล้วท่านเหล่านี้ก็ไปสะบัดพรมแล้วฝุ่นนี่กระจัดกระจายเต็มไปหมดไอสิ่งที่อยู่ใต้พรมก็กระพือขึ้นมาให้เราเห็นเลยชัดเจนเลยทีนี้แดงแจ๋เลยล่อนจ้อนไปหมดเลยตอนนี้ถ้าเราไม่ศึกษาไม่ไปรู้ไม่ไปดูไม่ไปฟังเราก็จะไม่มีวันรู้เหมือนกันเราก็จะอยู่แบบเนี้ยอยู่ไปสังกตายไปวันหนึ่งนะก็ชวนคนมาทำแต่ความดีความดีโดยไม่มีความรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้และเมื่อไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วจะเอาอะไรไปต่อสู้กับเขาล่ะเอาสมาธิภาวนานั่งหลับตาแล้วไปสู้กับเขาได้ไหมโยมโยมจ๊ะโยมจ๋าหลับตาแล้วจะสู้กับเขาได้ไหมโยมมันต้องใช้ปัญญาโยมปัญญานี่แหละคืออาวุธสำคัญในโลกคนมีปัญญาเนี่ยชนะไปแล้วครึ่งหนึ่งโยมคนที่มีปัญญานะมีปัญญารู้ทันทั้งทางโลกและทางธรรมไม่ใช่รู้แต่ทางธรรมอย่างเดียวรู้แต่ทางธรรมอย่างเดียวก็จบเท่านั้นสิฮะก็สู้อะไรทางโลกเขาไม่ได้เลยจริงไม่จริงท่านลองคิดดูสิพิจารณาดูสิว่าฉันไม่สนใจหรอกทางโลกคุณจะออกกฎหมายอะไรคุณจะมาบีบบังคับอะไรจะสั่งฉันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรทำไปเถอะฉันไม่สนใจหรอกสมมุติว่าคุณปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิอยู่ในสำนักอย่างเงี้ยแล้วมีคนเขาออกกฎหมายมาว่าห้ามปฏิบัติธรรมห้ามมีสำนักปฏิบัติกรรมฐานแล้วคุณจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงปล่อยให้เขาจัดการใช่ไหมมันถูกต้องไหมล่ะมันถูกไหมล่ะถ้าปล่อยให้เขาทำเช่นนั้น
เพราะฉะนั้นนี่แหละคือตัวอย่างชัดๆเลยนะสิ่งที่เราจะต้องรู้เท่าทันแล้วต้องออกมาต่อสู้ตามวิถีแห่งความสันติไม่มีการสู้รบปรบมือกับใครทั้งนั้นอปปสเขาก็ไม่ไปสู้รบกับใครเขาเพียงแค่ไปยื่นหนังสือไปร้องต่อหน่วยงานของรัฐว่ามันมีกรณีเช่นนี้เกิดขึ้นอย่างนี้อย่างนี้มันมีผลกระทบต่อประเทศไทยต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อย่างนี้อย่างนี้ในอนาคตมันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เขาก็เขียนเหตุเขียนผลต่างๆความที่จะเป็นไปได้ไปเสนอต่อผู้ที่มีอำนาจดูแลรับผิดชอบบ้านเมืองไม่ว่าจะเป็นกระทรวงทบวงกรมหน่วยงานอะไรต่างๆเขาก็ไปยื่นหนังสือยื่นข้อเสนออะไรหลายๆอย่างนี่คือหน้าที่ของเขาไปทำเนี่ยเขาไม่ได้ไปด่าใครไม่ได้ไปว่าใครไม่ได้ไปกล่าวร้ายไม่ใช่ไปทำร้ายใครเลยแม้แต่นิดเดียวแต่เขาพูดอยู่ในกรอบของความเป็นจริงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้มันไม่เหมาะไม่ควรอย่างไรถึงบอกว่ามันผิดฝาผิดตัวไงผิดฝาผิดตัวมากเลยแทนที่จะส่งเสริมสนับสนุนสิ่งที่ควรส่งเสริมสนับสนุนกลับไม่ทำกลับไปส่งเสริมสนับสนุนสิ่งที่ไม่ควรจะทำเห็นไหมฮะบ้านนี้เมืองนี้เป็นแผ่นดินพระพุทธศาสนาชาวโลกผู้นำชาวพุทธทั่วโลกยกย่องให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนาแห่งโลกแต่ผู้มีอำนาจในบ้านในเมืองผู้บริหารบ้านเมืองไปยกย่องอีกศาสนาหนึ่งอย่างเงี้ยโดยละทิ้งอีกศาสนาหนึ่งไม่เหลียวแลไม่ใส่ใจเนี่ยถามว่ามันเหมาะมันควรไหมมันใช่ไหมล่ะอย่างนี้ถ้าไม่เรียกว่าผิดฝาผิดตัวแล้วจะให้เรียกว่าอะไรล่ะท่านไปฟังเถอะไปฟังกันเองเถอะอันนี้พูดเกริ่นๆให้ฟังเฉยๆรายละเอียดอยู่ที่อปปสเขานั่นน่ะท่านเข้าไปดูในคลิปได้เลยเดี๋ยวจะหาว่ารายการนี้ไปบลูรี่เขาอีกเปล่ามันเป็นความจริงความจริงโยมอาตมาภาพเคลื่อนไหวต่อสู้เรื่องนี้มาเกือบ30 ปีแล้วนะไม่ใช่ธรรมดานะโยม20 กว่าปีแล้วที่ทำมาเนี่ยรู้เช่นเห็นชาติเห็นทุกสิ่งทุกอย่างรู้ทั้งหมดแต่พูดไม่ได้พูดไม่ได้ทั้งหมดพูดได้เฉพาะแค่แนะนำให้ทราบเกริ่นๆแค่นี้ก็พอแล้วอย่าให้ล้วงลึกลงไปเลยเดี๋ยวอปสเขาหากินไม่ได้ถ้าอาตมาภาพพูดเนี่ยจริงเดี๋ยวอปสเนี่ยหากินไม่ได้อันนี้หมายความว่าหากินเนี่ยเป็นข้ออุปมาเฉยๆโยมเดี๋ยวเขาทำงานทำหน้าที่ไม่ได้เพราะข้อมูลของเขานั้นมีอยู่จำนวนหนึ่งส่วนหนึ่งแต่ยังไม่ลึกพอเขายังไม่ทราบอีกเยอะอาตมานี่ส่งข้อมูลให้เขาเนี่ยหลายอย่างลองไปถามเขาดูสิผู้เป็นแกนนำอยู่นั่นน่ะเขารับข้อมูลจากอาตมาไปกี่เรื่องนะส่งให้เขาทั้งนั้นแหละเพราะฉะนั้นข้อมูลยังมีอีกเยอะที่ยังไม่ได้ป้อนให้อปปสเขาเนี่ยแต่เอาแค่สิ่งที่จำเป็นเท่านั้นก่อนนะให้เขาไปจัดการไปดำเนินการไปทำหนังสือไปร้องไปเรียนไปเรียกไปอะไรก็แล้วแต่ที่เขาทำอยู่นั่นแหละก็ทำได้เท่านี้แหละแล้วเขาก็เคลื่อนไหวให้ความรู้ให้ข้อมูลต่างๆกับประชาชนเรื่อยไปเราก็มีหน้าที่เข้าไปฟังเข้าไปดูไปเรียนรู้ไปทำความเข้าใจร่วมกันสิ่งที่ทางรายการคดีโลกคดีธรรมพูดย้ำมาโดยตลอดก็ส่งให้ทางอปปสเข้าไปดำเนินการศึกษาไปสืบหาข้อมูลเพิ่มเติมเขาก็ทำได้ดีแล้วก็ทำได้ประสบความสำเร็จมาหลายข้อแล้วแต่ก็ยังไม่ถึงเป้าหมายเพราะยังรอคนมีอำนาจให้ดำเนินการไปตามที่ต้องการและเป็นไปตามความยุติธรรมยังไม่สำเร็จก็ต้องเดินหน้าทำกันต่อไปจะนิ่งเฉยโดยไม่ใส่ใจและถอยหลังกลับไม่ได้ถ้าตราบใดยังไม่ถึงเป้าหมายนี้หยุดไม่ได้ฮะลูกศรถูกยิงออกไปแล้วโยมเคยยิงธนูไหมเคยเห็นคนยิงธนูไหมโยมเหนี่ยวอย่างเต็มที่เลยแล้วยิงออกไปแล้วเนี่ยโยมหยุดลูกศรได้ไหมนอกจากอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เท่านั้นแหละที่จะหยุดได้แต่เชื่อว่าไม่มีใครหยุดหรอกเพราะเมื่อถูกยิงออกไปอย่างแรงแล้วเนี่ยมันหยุดไม่อยู่มันต้องทะยานเข้าไปสู่เป้าอย่างเดียวแล้วเป้าของเรานั้นเป็นเป้าหมายสูงสุด
เป็นเป้าหมายที่เหมาะสมสมควรที่สุดที่จะต้องไปให้ถึงกันให้ได้เป้าหมายนั้นคืออะไรทราบไหมฮะเป้าหมายนั้นก็คือประเทศไทยต้องบัญญัติไว้โดยกฎหมายตราบใดที่ยังมีกฎหมายเป็นเครื่องมือปกครองประเทศอยู่นะต้องบัญญัติไว้โดยข้อกฎหมายให้ชัดเจนว่าประเทศไทยมีพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติเท่านั้นต้องเท่านั้นด้วยตรงตามพระราชปณิธานขององค์พระมหากษัตริย์ในอดีตทุกพระองค์โดยเฉพาะองค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6ที่พระองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณตราพระราชบัญญัติธงขึ้นเป็นฉบับแรกแล้วทรงให้มีการเปลี่ยนแปลงสีของธงชาติเปลี่ยนธงชาติทั้งผืนจากธงช้างนะฮะสีแดงพื้นสีแดงรูปช้างทรงเครื่องยืนแท่นเนี่ยให้เป็นแถบสีแดงขาวน้ำเงินแล้วพระองค์ได้พระราชทานความหมายกำกับไว้ดีแล้วหมดแล้วถูกต้องแล้วยุติหมดแล้วโยมเรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันที่คนไทยในประเทศนี้ไม่มีใครรู้เลยพูดดูถูกกันไปเลยทั้งประเทศเนี่ยไม่มีใครรู้สักคนหนึ่งจริงไม่จริงแต่ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีรายการคดีโลกคดีธรรมอ่ะไม่มีคนไทยคนไหนรู้สักคนหนึ่งเลยรู้ก็น้อยนับเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ก็แล้วกันนี่แหละเพราะความไม่รู้ข้อนี้ไงมันจึงเกิดกระบวนการที่จะเปลี่ยนแปลงบิดเบือนธงชาติไทยมาโดยตลอดซึ่งผู้ดำเนินรายการคนนี้แหละที่เป็นคนไปล้วงข้อมูลลับเหล่านี้ออกมาได้และไปเจอหลักฐานด้วยตัวเองและก็นำมาเปิดโปงขบวนการพวกนี้โดยลำดับจนเป็นที่มาที่ไปของการรณรงค์ให้มีการกล่าวแปลความหมายสีขาวในธงชาติไทยให้เป็นหนึ่งเดียวกันทั้งบ้านทั้งเมืองนี่แหละคือที่มาที่ไปที่จะให้พวกเราได้ช่วยกันทำแต่ถามว่าพวกเราได้ทำกันบ้างหรือยังถามตัวท่านเองเถอะท่านได้ทำหน้าที่ของความเป็นลูกหลานคนไทยบรรพบุรุษไทยบรรพชนไทยหรือยังท่านทำหรือยังผู้ดำเนินรายการนี่เป็นคนนำให้พวกท่านทำนั่นก็หมายความว่าเป็นคนทำคนแรกทำเป็นคนแรกแต่ไม่เคยยกตัวเองหรอกแต่เป็นห่วงพวกเราคนไทยทุกคนจะไม่ทำหน้าที่กันทางรายการย้ำแล้วย้ำอีกว่าการแปลความหมายสีขาวในธงชาติไทยที่ทางรายการย้ำนักย้ำหนาว่าให้แปลเป็นเนื้อหาเดียวกันความหมายเดียวกันทั้งบ้านทั้งเมืองเนี่ยเพราะมันมีเหตุผลตามที่อปพสเขานำไปขยายความมันมีกลุ่มขบวนการต้องการทำลายล้างความเป็นไทยของเราอยู่จริงมันแทรกซึมไปทุกกระทรวงทบวงกรมหมดมันไปนั่งอยู่ที่นั่นกันเยอะแล้วถ้าเราไม่ใช้วิธีนี้ไม่รณรงค์อย่างนี้ไม่ช่วยกันอย่างนี้เดี๋ยวก็หมดความหมายสีขาวในธงชาติเปลี่ยนจริงๆเพราะเขาต้องการเปลี่ยนอยู่แล้วแต่ลูกหลานไทยยอมไม่ได้มีแต่พวกลูกหลานกบฏที่ยอมคนพวกนี้ขอบอกเลยนะกบฏทั้งนั้นเลยกบฏต่อบรรพบุรุษตัวเองทั้งหมดไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่ในบ้านนี้เมืองนี้ถ้าคุณไปยอมตามคนเหล่านั้นที่บิดเบือนสีขาวในธงชาติไทยนะถ้าคุณยอมตามก็พวกคุณคือกบฏของบ้านของเมืองนี้ทั้งหมดเลยเราจะไม่ยอมเป็นกบฏเราจะรักษาจุดยืนจะรักษาพระราชปณิธานขององค์บุรพมหากษัตริย์ของเราไว้ตามอำนาจหน้าที่ที่บัญญัติไว้โดยกฎหมายรัฐธรรมนูญนี่ว่าโดยกฎหมายรัฐธรรมนูญเลยนะรัฐธรรมนูญบัญญัติไว้นะฮะหน้าที่อันนี้ของปวงชนชาวไทยนะเนี่ยที่ทำอยู่เนี่ยอ้างรัฐธรรมนูญเลยเรากำลังทำตามหน้าที่ตามที่กฎหมายรัฐธรรมนูญกำหนดการเชิญชวนรณรงค์ให้พวกเราแปลความหมายสีขาวในธงชาติไทยให้เป็นหนึ่งเดียวกันให้ถูกต้องถือว่าทำตามหน้าที่ที่กฎหมายรัฐธรรมนูญกำหนด
อันนี้ปรึกษาในแง่กฎหมายของผู้ที่รู้กฎหมายหมดแล้วว่าใช่เลยถูกต้องท่านทำเลย เห็นไหมโยมไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็ทำขึ้นมาแบบไม่มีปี่ไม่มีคลุยโดยที่ไม่รู้กฎหมายนะไม่ใช่ที่ปรึกษากฎหมายมีอยู่นะแล้วก็ดำเนินการมาโดยตลอดแต่หลายคนอาจจะไม่มั่นใจคิดว่าผู้ดำเนินรายการรูปนี้คนนี้มีความรู้อะไรไม่เห็นมีความรู้อะไรเลยมาพูดเปล่าอยู่เนี่ยจบอะไรมาจำเป็นด้วยหรือประชาชนคนไทยที่อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญเนี่ยจะต้องจบนั่นจบนี่แล้วไม่ต้องเคารพไม่ต้องทำตามกฎหมายอย่างนั้นหรือทุกคนก็ต้องทำตามกฎหมายเหมือนกันหมดมีสิทธิเสมอภาคกันหมดทุกคนจริงไม่จริงฮะเพราะฉะนั้นสิทธิเสมอภาคตามรัฐธรรมนูญที่กำหนดไว้เนี่ยเราได้ทำแล้วและสิ่งที่เราทำนี้ทำตามกฎหมายรัฐธรรมนูญกำหนดประชาชนคนไทยมีหน้าที่พิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และคำว่าศาสนาที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้นั่นน่ะคุณไปตีความเป็นอื่นหรือเปล่าตีความเป็นอื่นหรือเปล่าคุณไปตีความว่าอะไรไปตีความแบบพวกกบฏหรือเปล่าลองดูสิใครไปตีความแบบนั้นจะได้เป็นกบฏกันเต็มๆฮะแล้วตีความแบบไหนล่ะคำว่าศาสนาที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ต้องตีความตามธงชาติที่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศชาติบ้านเมืองซึ่งสูงกว่ารัฐธรรมนูญด้วยรัฐธรรมนูญต้องบัญญัติตามสิ่งที่สูงสุดของประเทศชาติบ้านเมืองไม่ใช่บัญญัติเอาเองตามความรู้สึกของใครที่เข้าไปนั่งเปลี่ยนหัวเปลี่ยนตัวกันอยู่ในสภานะไม่ใช่นะคุณอย่าเข้าใจผิดนะว่าคนเหล่านั้นจะพิเศษพิโสสิ่งที่สูงสุดสิ่งที่ควรเคารพบูชาเทิดทูนสูงสุดเป็นอะไรเราต้องรู้ฮะธงชาติคือสิ่งสูงสุดที่คนไทยทุกคนต้องยอมรับและต้องยอมซีโรราบทั้งหมดถ้าใครไม่ยอมซีโรราบไม่ยอมรับก็กบฏเท่านั้นสิฮะนี่ไงฮะรายการคดีโลกคดีธรรมจึงมาจับหลักได้ไงหลักของประเทศอยู่ตรงนี้ฮะไม่ได้อยู่ที่กฎหมายกฎหมายมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตามคนที่มันเข้าไปใช่ไหมเล่าท่านเห็นความไม่แน่นอนของคนไหมเห็นหรือยังแต่ธงชาตินี่เป็นความแน่นอนชัดเจนไหมล่ะความเป็นเอกราชหนึ่งเดียวท่านอย่าลืมคำว่าเอกราชนะประเทศไทยนี่เป็นเอกราชไม่เคยเป็นทาสใครไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นใครเลยเพราะฉะนั้นเราต้องมาเชิดชูธงไตรรงค์ผืนนี้ซึ่งเป็นหลักของประเทศกฎหมายรัฐธรรมนูญไม่ใช่หลักของประเทศเป็นหลักของใครก็ไม่รู้ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาร่างมายกมาฉีกมาร่างมายกมาฉีกกันไปกี่ครั้งแล้วอันนี้ไม่ได้ดูถูกนะฮะแต่เป็นความจริงที่พูดนี่จริงไม่จริงล่ะท่านลองคิดดูสิเปลี่ยนกันมาทีคณะหนึ่งก็มาร่างกันใหม่อีกคณะหนึ่งมาปฏิวัติยึดอำนาจฉีกร่างกันใหม่อีกคณะหนึ่งมาปฏิวัติฉีกร่างกันใหม่กี่ครั้งล่ะประเทศไทยถ้าถามว่ามันใช่เหรอไม่ใช่นี่ธงชาตินี่ที่เราจะต้องยืนหยัดอยู่บน3 สถาบันนี่ลืมกันหรือยังท่านผู้ฟังพี่น้องคนไทยเราอันนี้ขออนุญาตพูดนะวันนี้ขออนุญาตพูดก่อนที่จะไปเรื่องของวิชาการในวันพรุ่งนี้เรื่องการศึกษาพระบาลีเนี่ยก็สำคัญนะฮะวันนี้ต้องขอพูดเพราะว่าไม่ได้พูดมานานแล้วเป็นเดือนแล้วโยมแต่ไม่ใช่มาระบายนะแต่เอาความจริงเข้ามาพูดนี่แหละคือลักษณะนิสัยของผู้ดำเนินรายการคดีโลกคดีธรรมที่ทำมาโดยตลอดก็พูดจาในลักษณะเช่นนี้แหละและการพูดจานี้ก็พูดเพื่อประโยชน์ส่วนรวมทั้งหมดเพราะฉะนั้นสีขาวในธงชาติไทยนะเป็นการสรุปในวันนี้ว่าพวกเราทุกคนต้องช่วยกันสอนลูกบอกหลานบอกเยาวชนคนไทยเราทุกคนว่าให้แปลความหมายให้เหมือนกันหนึ่งเดียวห้ามเป็นอื่นถ้าใครแปลเป็นอย่างอื่นเป็นกบฏเป็นลูกหลานที่อกตัญญูต่อบรรพบุรุษของตัวเองนะถ้าใครแปลเป็นอื่นนะถ้าคนที่กตัญญูกตเวทีต่อบรรพบุรุษบรรพชนของตัวเองต้องแปลอย่างนี้ว่าสีขาวในธงชาติไทยหมายถึงพระพุทธศาสนาเท่านั้นให้แปลอย่างนี้จึงจะชื่อว่าเป็นลูกหลานกตัญญูต่อบรรพบุรุษตนเองแต่ถ้าใครไปตีความแปลเป็นอย่างอื่นเป็นกบฏทันทีเรายอมไม่ได้ทำไมถึงยอมไม่ได้เพราะศาสนาอื่น
ไม่เหมือนกับศาสนาพุทธไม่เหมือนกันยังไงนะคุณไปศึกษากันเองไปดูศาสนาเปรียบเทียบแล้วคุณจะรู้คุณไม่ต้องมาบลูรี่ไม่ต้องมาพูดถึงรายการนี้ว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้คุณเลิกพูดได้แล้วคุณไปศึกษาดูกันมั่งเถอะศาสนาเปรียบเทียบที่เขาพูดกันอยู่ที่เขาเขียนกันอยู่ที่เขาว่ากันอยู่นั่นน่ะแล้วคุณจะเข้าใจชัดเจนเลยว่าทำไมบรรพบุรุษไทยบรรพชนไทยของเราจึงใช้ชีวิตเลือดเนื้อรักษาพระพุทธศาสนามาให้เป็นศาสนาประจำชาติมาโดยตลอดเพราะอะไรแล้วมายุคการเปลี่ยนแปลงการปกครองใช้กฎหมายใช้อะไรต่างๆที่เป็นอิทธิพลจากตะวันตกจากอะไรต่อไม่อะไรเนี่ยมาครอบงำคนไทยเราตั้งแต่สมัยอดีตหลังจากเปลี่ยนแปลงการปกครองที่เป็นรูปธรรมมาโดยตลอดซึ่งมันก็มีมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วที่เขาพยายามครอบงำเราเข้ามาล่าอาณานิคมพวกเรานั่นน่ะเราไปศึกษาดูให้ดีเถอะเขาพยายามจะเปลี่ยนแปลงประเทศเรามาโดยตลอดแต่เรายอมไม่ได้ลูกหลานบางระจันลูกหลานของสมเด็จพ่อพระเจ้าตากสินมหาราชลูกหลานของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชท่านยังมีชีวิตหลงเหลือกันอยู่ไหมในบ้านนี้เมืองนี้ถ้ายังมีอยู่ท่านออกมาสิท่านไปนั่งไปนอนกันอยู่ทำไมมาแสดงออกจุดยืนตรงนี้ให้ชัดเจนถ้าท่านเป็นลูกหลานไทยจริงท่านต้องมาช่วยกันทำหน้าที่ปกป้องปฐพีไทยของเราปกป้องศาสนาของชาติไทยของเราปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยของเราตามแนวทางที่บรรพชนบรรพบุรุษของเราพาทำกันมาอย่าไปทำตามใครอื่นใครก็ไม่รู้อ้างตัวเองว่ามีอำนาจมีอะไรต่อมีอะไรอย่าเชียวนะมันจะเพลี้ยงพล้ำแล้วกลายเป็นพวกเขาเป็นด้ามให้เขาไปทำมีดมาฟันพวกเรากันเองโดยไม่รู้ตัวระวังให้ดีนะอันนี้ต้องขอฝากไว้จริงๆเอาละท่านสาธุชนมาสู่ช่วงท้ายของรายการแล้วขอย้ำว่าเนื้อหาที่กล่าวมาที่พูดมาทั้งหมดนี้เนี่ยพูดภายใต้ข้อเท็จจริงที่มีอยู่เป็นอยู่จริงในบ้านในเมืองของเราถ้าท่านใดต้องการจะทราบข้อมูลเหล่านี้ให้กว้างขวางมากขึ้นไปดูคลิปของอปพส.องค์กรปกป้องพระพุทธศาสนาหรือจะพิมพ์ชื่อรวมพลังคนไทยพุทธก็ได้แล้วท่านจะทราบข้อมูลเหล่านี้เองหรือจะพิมพ์คำว่าสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนาก็ได้องค์กรนี้เขาก็ทำหน้าที่อย่างดีอยู่เหมือนกันให้ข้อมูลต่างๆที่เป็นจริงนะให้พวกเราได้ฟังกันองค์กรปกป้องพระพุทธศาสนาขออภัยสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนาไม่ใช่องค์กรนะฮะสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนาลองไปติดตามรับฟังรับดูกันนะแล้วเราจะทราบข้อมูลร่วมกันแต่ที่ขอย้ำเลยก็คือว่าช่วยกันสืบสารพระราชปณิธานขององค์บูรพมหากษัตริย์จงเป็นคนที่มีความกตัญญูกตเวทีต่อบรรพบุรุษของเราด้วยการแปลความหมายสีขาวในธงชาติให้เป็นหนึ่งเดียวตามรอยเบื้องพระยุคลบาทสีขาวในธงชาติไทยหมายถึงพระพุทธศาสนาเท่านั้นวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วท่านผู้ฟังต้องขอสมมุติยุติรายการไว้แต่เพียงเท่านี้พบกับรายการได้ใหม่ในวันต่อไปขอความสุขความสวัสดีในธรรมแห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจงปรากฏเกิดมีขึ้นในจิตใจของท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพรกล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเป็นศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีคดีโลกคดีธรรมขอรำพันบรรยายความคิดเครื่องหมายแห่งสีทั้งสามงามถนัดขาวคือบริสุทธิ์สีสวัสดิ์
หมายพระไตรรัตน์และธรรมะคุ้มจิตไทยแดงคือโลหิตเราใสซึ่งยอมสละได้เพื่อรักษาชาติศาสนาน้ำเงินคือสีโสภาอันจอมกระชากพระโปรดเป็นของส่วนองค์จัดริ้วเข้าเป็นไตรรงค์จึงเป็นสีธงที่รักแห่งเราชาวไทยทหารอวตารนำไปยงยุทธวิชัยวิชิตก็ชูเกียรติสยามประเทศไทยที่เจริญมั่นคงมาได้จนถึงทุกวันนี้มิได้เกิดขึ้นจากความหวาดกลัวอย่างคลาดเขลาแต่บรรพบุรุษไทยของเราทุกยุคทุกสมัยล้วนแต่มีความกล้าหาญและชาญฉลาดปกป้องเอกราชสร้างชาติให้เกิดความมั่นคงโดยมีธงแห่งพระไตรรัตน์เป็นเครื่องนำชัยจึงเป็นที่มาที่ไปของรายการคดีโลกคดีธรรมกล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเร่งศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีๆคดีโลกคดีธรรมรายการดีๆคดีโลกคดีธรรมเนื่องในเทศกาลสีสันแสงสว่างแห่งความสุขประเวณียี่เป็งลอยกระทงเจียงใหม่ในปีนี้ วัดพระสิงห์วรมหาวิหารขอจวนเจริญพรมายังศรัทธานาบุญทุกท่านร่วมบำเพ็ญมหาพลานิสงส์ถวายโคมไฟโคมประดับในงานประเวณียี่เป็งจำนวน 84,000 ดวงตามจำนวนสังขยานับได้แห่งพระสัทธรรมขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้ตรัสสอนสั่งยังเวนยชนและเพื่อน้อมถวายบูชาพระพุทธปฏิมาองค์เอกอ้างพระพุทธสิหิงพระสิงห์หลวงเจ้ากับทั้งจักได้น้อมถวายบูชาพระมหาเจติยะพระบรมธาตุหลวงเจ้าประจำปีกำจาตามโรงงูใหญ่โคมไฟโคมพัดและโคมลอยนั้นเจ้าล้านนาใจเพื่อฮื้อแสงสว่างใจนำทางในยามค่ำคืนหรือเอาตั้งเอาแขวนไว้ในศาสนสถานที่เคารพนับถือในความศักดิ์สิทธิ์แห่งพระพุทธศาสนาเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาตามความเชื่อความเลื่อมใสศรัทธาของชาวล้านนาที่มีวิถีชีวิตผูกพันในบวรพระพุทธศาสนามีการใช้ภูมิปัญญาจินตนาการประดิษฐ์เครื่องสักการะต่างๆสืบสานพัฒนาต่อยอดให้วิจิตรพิสดารยิ่งขึ้นแล้วนำมาวางตั้งหรือแขวนเพื่อบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันเป็นอุดมมงคลที่ควรเคารพนั้นในวาระโอกาสอันดีงามที่เปี่ยมล้นด้วยความสุขนี้วัดพระสิงห์วรมหาวิหารจังหวัดเชียงใหม่ขอเจริญพรเรียนเชิญทุกท่านร่วมถวายโคม 84,000 ดวงเริ่มงานตั้งแต่วันพุธที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 จนถึงวันเสาร์ที่ 6 มกราคม พุทธศักราช 2567 เพื่อจันโลงสืบทอดพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามนี้เพื่อให้เกิดความจำเริญมั่นคงรุ่งเรืองในชีวิตเจริญลาภเจริญยศเจริญใจเจริญยิ่งขึ้นไป
ตราบกาลนานนั้นแด่เตอสวาที่เคารพทุกท่านครับสาระธรรมกำเมืองครับปิกมาปะกับเจ้าพี่นายน้องเฮาแล้วนะครับอยู่อู้จากันที่นี่ด้วยเรื่องราวสาระที่มีอยู่ในธรรมเมืองนะครับวันนี้ก็ปิกมาอู้จากันกับเจ้าคำหยาดฟ้าครับเจ้าคำหยาดฟ้าทำข่าวที่ปนานญาณสัมปันโนของจังหวัดลำพูนครับเพิ่นได้เรียบเรียงเอามานะครับเนาะผมเอาเนื้อหาสาระที่มีอยู่ในธรรมมาอู้มาจามาเล่าให้กับเจ้าพี่นายน้องของเฮาได้ฟังกันนะครับประเดี๋ยวนี้เฮาก็ฟังกันไปได้หลายตอนแล้วนะครับเนาะปิกบ้านละหลุนนะครับเจ้าคำเนี่ยนะครับโอ้ประเดี๋ยวนี้เตียวปิกบ้านปิกจองไปละนะครับโอ้รอดตายมาละย้อนก็ว่าบ้านปัญญาอินมาช่วยครับก็เลยเตียวกันนะครับปิกบ้านปิกจองของตัวเก่าบุญเข้าไปเอาในแพะในป่าครับอยู่ในแพะในป่านั้นได้อยู่7 วันนะครับเนาะ7 วันก็ไปพดใส่ปุ้นกะนะครับบ้านหนึ่งนะครับเปิ้นว่ามันอยู่เป็นบ้านนอกเปิ้นละไอ้นะก็อันเตียวเข้าไปในบ้านในจองนั่นกันนะครับโอ้ปะใส่คนนักคนหลายเหมือนกันเนาะทีนี้อันมันมีอันบาอ้ายคำเตียวเข้าไปในหมู่บ้านนั้นนะครับเนาะก็ไปปะใส่อันบาอ้ายคนหนึ่งกะเปิดว่าบาอ้ายคนนี้ก็อันเนี่ยหมอกเต่าเดียวกันเนี่ยนะครับเนาะครับอันบาอ้ายคำนี่นะตัวก็หมอกเต่าเดียวกันนะอายุก็ทลามเดียวกันนั่นไอ้น่ะพอมันหันใส่ไอ้คำเตียวมาแต่อันนั้นนะครับเนาะอันมันก็บังเอิญใส่กะเซียวไปที่ไหนน่ะก็เป็นเซียวกันแล้วนะครับเนาะคือพอหน้าพอตามันถึงจะได้กันเนาะนะก็อันนั้นก็พอมีคนตักก็นั่งอู้นั่งจากันไปกันนะครับเนาะไล่จื่อเสียงเลี้ยงน้ำกันไปเป็นตีไหนอย่างใดอันนี้ก็บอกไปตามซื่อกันนะโอ้เป็นลูกพ่อเศรษฐีแม่เศรษฐีอยู่ปุ้นอยู่เพไปเรียนสัพพวิชาอย่างตั้งหลายไม้น่ะพี่ตายเตอซ้ำมาอ้ายคนนั้นก็ซ้ำเป็นอันขี้พายเหรอนะครับเนาะขี้พายยังปอเตอขี้เหล้าแถมนะครับอันมันต้องอยู่ในมันท่านมดอ่ะนะครับเนาะอันขี้เหล้านี่มันเวลามันได้กลิ่นแล้วปากมันหม้อนะมันตึงหั่นไผ่แล้วมันตึงตักใส่ไปกันไปตึงมดอ่ะนะครับเนาะทีนี้อันบาอ้ายตัวนี้ก็มากึดไว้ในใจของตัวเก่าก็โหลูกเศรษฐีลูกไอ้น่ะเตียวมาเนี่ยไอ้น่ะที่วัดกำลังอู้อยู่นี่เฮาอู้กับลูกเศรษฐีลูกนี่ไอ้น่ะโอ้ถ้าได้บาปคนนี้มาเป็นเปื้อนนี่นะโหจวนมันไปเล่นไพ่เล่นไฮโลจวนมันกินเหล้ากำเนี่ยกะไอ้น่ะปะทเฮาบัดถ้าได้เสี่ยงสตังค์ละไอ้น่ะมันถึงจะเลี้ยงเฮาติ๊กๆไอ้น่ะก็นั่งอู้กันไปอู้กันมาโอ้ก็เป็นอันดีอันม่วนแหละทีนี้อู้ไปอู้มาแล้วบาอ้ายคนนี้ก็ว่าอันเนี้ยเซียวอันไปเอาสักตองไปนะก็จวนบาอ้ายคำหยาดฟ้าไปกินเหล้านะเอาสักตองไปนะอันนี้ก็เขาบ่เคยกินนะเหล้าไหนนะมาเป็นอย่างนั้นกินสักน้อยบ่ได้เลยนะจวนจะได้ก็แล้วไอ้คำก็ตึงไปตัวเพราะว่าจวนกินเหล้าก็บ่กินนะก็อันถามกันนะเซียวอันประเดี๋ยวนี้นะเปิ้นกำลังโจรไก่กันปุ้นนะไปกวายโจรไก่ไปนะอันโจรไก่นี่มันม่วนนะพอเปิ้นโจรไปแล้วนี่นะถ้ามันได้อันใส่กันไปเห็นสักน้อยนึงนี่นะโถจะเอาปูนั้นกับปูนี้กันนะมันได้สตางค์ง่ายเฮ้ยนะอันเฮาไปเนี่ยการวันค่ำจะได้100 200นี่ปะโถเหงื่อปะตกเพื่อไอ้นะโจรไก่สักเตื้อบ่ถึง5 นาทีนะนี่นะมันได้สตางค์เลยเฮ้ยไปเถอะไปนะโอ้โหนะครับเนาะพอมันนั้นจวนไปอันแล้วก็ตึงบ่ไปครับนะโอ้มันเป็นบาปเป็นกรรมลุยนะไปเอาไก่มาจนหัวกันไปพอไก่จนกันนี่นะมันบ่ดีนะโอ้พอจวนอันนี้บ่ดีเพราะว่าบ่ดีแล้วโอ้เซียวปุ้นอันบ้านเหนือเปิ้นมีศพไหนนะประเดี๋ยวนี้นะงานศพน่ะโอ้เปิ้นเล่นไฮโลกับท่านนี่นะเอาไปเล่นไฮโลไปนะอันนี้ตึงบ่บาปบ่กรรมละเพราะว่ามันตึงบ่ได้ค้ำเขไผละนะเขาอันบ่ได้ไก่จวนไฮโลทำละนะครับเนาะพอจวนไฮโลก็อันบ่อ้ายก็มากึดในใจของตัวเก่าก็แต่เนาะอย่างอี้ปะล้ำปะเหลือนี่หายนะจะมาเอาจวนเฮาไปกินเหล้าจะมาเอาไปเล่นบ่เอาละไอ้นะอันนี้ตึงบ่เอาอันนี้มันปากันไปสิบหายแล้วนี่นะเพราะว่ามันปากันไปสิบหายแล้วนี่นะก็อันล่ำลาบ่อ้ายตัวนี้ก็อันบ่อ้ายขี้พายนี่ก็มันก็ตึงเหมือนอันนี้นะครับเนาะเตียวทอนไปอยู่ติ๊กๆก็ไปเซียวไปลองก้อยสักคำเดียวบ่ได้นะนี่นะมันม่วนนะอันนี้ก็ตึงว่านะพออันนี้ว่าม่วนนะนะครับเนาะก้มหน้าก้มตาเตียวไปติ๊กๆแหละนะครับอันนี้ก็เตียวไปตัวก็โหพอฮู้ว่าลำหายละไปบ่ได้ละไอ้นะอันบ่อ้ายนี่มันตึงไปตัวเฮาละไอ้นะ
ได้สักกรรมเดียวนะตัวมาได้สักกรรมเดียวมันก็วายปิกละโหยอีปล้ำปเหลือไปคนเดียวก็ได้เว้ยอีน่ะก็อันย้อนว่าบ่อายคำเนี่ยนะครับมันกึดใจของตัวเก่าลูกแต่หนอมันหูจะได้ก็บ่หูด่ะบ่หูนะครับคนบ่หูเล่นมันตึงบ่หูเล่นครับว่ามันหูจะได้ของมันก็บ่หูนะครับเหมือนกับคนบ่หูกินเหล้านั่นนะครับเนาะจะว่ามันหูกะมันบ่หูกะมันบ่เกยกะมันก็ตึงบ่หูนะครับแต่ว่าอันคนบ่เกยเล่นมันก็ตึงบ่เล่นนะครับเนาะคนเกยเล่นเกยหันเปิ้นเล่นมันสักเตื้อนี่มันหันก่อนหรอกนะครับอันคนจะเล่นพายเล่นไฮโลนี่นะมันต้องหันคนเล่นก่อนหรอกโอ้ถ้าป้อมันเป็นขี้พายป้อมันเป็นขี้ไฮโลนี่นะลูกมันตึงเป็นป้อมันเป็นขี้เหล้าลูกมันก็ตึงเป็นไปตัวเองอันไหนน่ะก็มันได้หันโลดนะครับมันติดเชื้อนะมันได้หันป้อมันกินได้หันป้อมันเล่นป้อมันเล่นแม่มันเล่นนี่นะมันก็ติดกันไปตัวเองนะครับแต่ว่าบ่อายคำเนี่ยนะครับเนาะอยู่กับป้อมาอัน11 ปีปลายนะครับเนาะบ่อยู่กับป้อฤาษีแถมบ่ฮู้ครับเล่าเป็นจะได้พายเป็นจะได้มันตึงบ่ฮู้ฉะนั้นพอมันบ่ฮู้มันก็ดีไปอย่างนึงนะมันบ่เคยเล่นบ่เคยหันบ่เคยกินเปิ้นมาจวนไปมันก็ตึงไปแล้วนะครับเนาะเตียวปิกบ้านอย่างเดียวแหละนะครับเตียวไปครับปุ้นสื่อหน้าว่าอันจะปิกบ้านปิกจองไรน่ะโอ้เปิ้นว่าเรานะครับเนาะอันคนเฮานี่นะเรื่องของพายเรื่องของอันอย่างทั้งหลายนี่นะอันมันตึงนักแก่ไอ้นะบ่อายขึ้นในใจของตัวเก่านะครับเนาะไฟไหม้เคหาตึงวัดถาเสื้อผ้าตึงเครื่องงาอลังการเข้าของคานเครื่องใจยังเหลือไว้แผ่นดินการพนันกินเลี่ยนเกี้ยงแผ่นดินเสี่ยงบ่เหลือหรอนะในใจก็ขึ้นใจของตัวเก่าเงี้ยกะนะครับเนาะอันผ้าเสื้อผ้าเฮานี่ฝนตกใส่นะตกน้ำมันก็ยังมีอยู่ทีนี้ถ้าว่าไฟไหม้โอ้เสี่ยงไปหมดนะครับเนาะไฟไหม้บ้านเสื้อผ้าอย่างทั้งหลายโดนไหม้ไปหมดแต่มันยังเหลือตี้อยู่เฮือนโดนไฟไหม้ก็จ้างเตอะอีน่ะอันนี้ไฟไหม้นี่ว่าเสี่ยงตี้ละนะครับลมพัดนะหลังคาปึ้งหลังคาปิวมันก็ยังเหลือตี้เอาไว้อยู่แต่ว่าถ้าว่าผีของการพนันผีของเหล้าเข้ามาอยู่ในตัวแล้วเนี่ยนะครับเนาะโอ้มันตึงบ่เหลืออย่างละนะครับเนาะอันเข้าไปเล่นมามันเสี่ยงก็ใครได้คืนพอมันใครได้คืนบ่มีก็หามาก็เซาะนะครับเนาะยืมหั่นยืมนี่ยืมเปิ้นมาได้เหลือแกก็เอาตี้น่ะกันนะครับเนาะไปวางเปิ้นไว้ลูกพอไปวางเปิ้นไว้วางตะใดนะครับเนาะอันตี้ราคาเป็นแสน2 แสนนะครับเนาะเอาวางไว้ 50,000 ก็เอาละอย่าง 50,000โอ้พอเล่นไปเสี่ยงไปถมะพอเสี่ยงไปเอาเปิ้นมาแถม 50,000นะครับเอาไปเอามาเฮ้ยเนาะก็อันเอาตี้นั้นยกขึ้นแต่ไปขอเฮเตอร์150,000ก็เอาละอีน่ะอันนั้นก็อันเปิ้นบ่ใครเอาลูกนะครับเนาะบ่เอานะตี้บีเปเลอร์ขี้เตอละตึงบ่ใครได้ละนายนะขอเตออีน่ะก็ไปขอเปิ้นแล้วนะครับเนาะโอ้คนเฮานี่พอไปขอเปิ้นซื้อนี่นะเปิ้นหึ่งจะได้ก็จำเป็นนะครับเนาะเปิ้นว่าอันจะซื้อครัวจะซื้อของนี่ซื้อยามเมื่อเปิ้นใครขายเฮาจะได้แต่ว่ายามเปิ้นบ่ใครขายนะไปลู่ซื้อของเปิ้นนี่นะโอ้มันตึงจะได้เฮาใครได้ลูกนะครับเนาะเปิ้นห้อง100,000 200,000อันต่อลงมาเปิ้นก็บ่ลดเฮาใครได้นะครับมันก็ตึงจำเป็นได้ซื้อของเปิ้นนะครับเนาะอันเนี้ยนะครับเนาะผีพนันเข้าไปใส่ตัวเก่าแล้วเนี่ยนะครับเนาะเอาตีไปฮื้อเปิ้นเอาตังมากำ10,000 20,000โอ้ตกเมื่อลามาลูนมาตีธรรมดาถ้าจะขายได้เป็น200,000ครับพอเอาไปขายอย่างอี้แล้วเนี่ย150,000ก็จำเป็นนะครับเนาะเพราะว่าอันเอาสตางค์เปิ้นมา100,000ละหรอกนะครับถ้าบ่เอาอันนี้ถ้าบ่เอามาแถมโกจะเอาไปไหนไปใจเปิ้นหมอนะครับก็เลยได้มาแถม 50,000ก็เอาไปนะด้านขาย200,000น่าจะได้เอาไปเอามาได้150,000เหี้ยนะครับก็150,000ก็เอาไปก็ไปไหนก็ไปเสี่ยงกับพายให้เสี่ยงหมดล่ะนะครับเนาะพายไฮโลมันกินไปเสี่ยงหมดล่ะนะครับเนาะอันเนี้ยเปิ้นว่าการพนันนะครับเนาะขี้พายนี่นะครับเนาะมันตึงมีไผจะมาล่ำมารวยกับมันนะครับแต่บ่อายคำก็กึดใจอย่างเงี้ยนะครับเนาะตึงเอาตัวตึงไปตัวครับเตียวบุญไปจะปิกบ้านปิกจองของตัวเก่าไปติ๊กนะครับเนาะก็อันสดไปสดมากันนะครับเนาะโอ้อยู่ในแพะในป่าจากที่บอกว่าอันมาปะใส่บ่อายคนนั้นแล้วเนี่ยนะครับเนาะตัวเก่าบ่ได้อยู่ตัวเปิ้นบ่อายขี้พายแล้วก็เตียวบุญไปแถมนะครับเพื่อว่าจะพดบ้านพดจองของตัวเก่าลูกนะครับก็อันอยู่ในแพะในป่าไปนะครับเตียวไปนี่นะครับเนาะโอ้มันก็ใช้เวลากันนะครับตอนตีตัวเก่าเตียวไปเตียวมานี่นะอันพดไปพดมาโอ้นะครับเนาะกว่าจะไปพดใส่บ้านของตัวเก่าได้นี่นะเปิ้นว่าอัน
จากที่อยู่จากที่อันไผ่อะนะพญาอินมาช่วยหันแล้วเนี่ยนะครับเนาะได้7 วันมาพดมาปะใส่บะอ้ายขี้พายจากขั้นไปแถม7 วันน่ะนะครับเนาะก็มาพดใส่บ้านเมืองของตัวเก่ากันนะครับปดโอ้โหพอพดใส่บ้านใส่เมืองของตัวเก่าแล้วนะครับปาราณสีกะเอาคนอดเอาแล้วนะครับประเดี๋ยวนี้นะพอพดเข้าบ้านของตัวเก่าไปก็ฟังไปหาพ่อหาแม่ของตัวเก่ากันนะครับปวดโอ้โหขึ้นบ้านไปแต่อันนั้นนะครับเนาะพ่อผมปิ๊กมาแล้วเนยนะอันพ่อเศรษฐีกับแม่เศรษฐีพอได้ยินเสียงลูกของตัวเก่าแต่อันนั้นนะครับเนาะปวดประหลัดประเล็ดลงมาไกวกับโอ้แม่นแต่ลุงนั่นลูกเฮาลุยน่ะปิ๊กกันมาแล้วลุงนั่นนี่นะก็ฟังฮับลูกของตัวเก่ากะกำนี้ก็ม่วนละนะครับอู้จากันไปปดโถเป็นจะได้ลูกเหยนะอันนั้นก็เล่าให้ฟังกะพ่อผมไปอยู่กับพ่อฤาษีมาแล้วนะนะพ่อฤาษีสอนผมโอ้ตะกระท่องกระถาอันอย่างนี้นะเต็มปุ่มพ่อฤาษีฮื้อผมเสียงมัดใจนะเล่าให้ฟังหน่อยนะครับพ่อเศรษฐีก็ม่วนอกม่วนใจกับประเดี๋ยวนี้ลูกปิ๊กมาโอ้โหลูกเหยตั้งแต่ลูกไปนะพ่อกับแม่ก็ตึงบ่ม่วนอกบ่ม่วนใจนะกินก็บ่ค่อยได้นอนก็บ่ค่อยหลับนะก็ย้อนก็ว่าคือเติงหาลูกก็นะโอ้บ่ไปไหนนอกลูกนอกประเดี๋ยวนี้นะอันปิกมาละทรัพย์วิชาทั้งหลายก็มีละทรัพย์สินเงินคำของเฮาก็นักหนาป้าป้านอยู่บ้านอยู่จองของเฮาเนี่ยเนิ่มถ้าไปไหนลูกเฮ้ยนะค้าขายก็พ่อจะค้าขายกับแม่ไปอันลูกก็ก้อยห้ามก้อยเฮียนเรื่องของการค้าการขายไปตัวก็แล้วกันเต้าน้อยนะก็บอกกับลูกของตัวเก่าเนาะบ่อ้ายก็ครับกันนะครับเพราะว่าตีได้อ้างกับพ่อของตัวเก่าเอาไว้ว่าจะไปห้ามไปเฮียนประเดี๋ยวนี้ก็ได้ห้ามเฮียนกันปิกมาแล้วลูกนะครับเนาะเฮาเคยอู้กันมาครับที่เมืองปาราณสีเนี่ยนะครับเนาะเมืองที่บ่อ้ายอยู่นี่นะลูกสาวเจ้าพ่อพญาก็มีลูกนะครับเตือนที่แล้วเคยบอกชื่อไว้ละนะครับเนาะวิมาลาลูกสาวเจ้าพ่อพญาอันนี้ก็อายุก็เต่าเดียวกันครับบ่อ้ายเนี่ยกันนะครับเนาะเพราะว่าตอนเกิดมันก็เกิดพุ่มเดียวกันนั่นนะครับแล้วก็วิมาลานี่นะครับใหญ่ขึ้นมาเป็นสาวขึ้นมาจิตฤทธิ์นี่ปะโถเป็นอันเหมาะอันงามแถมเหมาะนะครับเนาะตั้งแต่เมื่ออายุได้12 ขวบแล้วหรอนะตอน12 ขวบนี่บ่อ้ายยังไปอยู่ปุ้นอยู่ลู่นะครับเนาะอยู่กับพ่อฤาษีอยู่นะครับเนาะตอนที่วิมาลา12 ขวบนี่เพิ่นเล่าเอาไว้อีในธรรมนะตอน12 ขวบเหมาะขึ้นสาวมาจิตฤทธิ์นี่นะครับเนาะขึ้นสาวใหม่ลงนะครับเนาะมันก็พอตั้งไหนมันก็ตึงเหมาะตึงงามแหละนะครับความงามของวิมาลาเนี่ยนะครับเล่าลือกันไปครับข่อยบ้านข่อยเมืองกะนะครับบ้านเมืองอื่นเปิ่นหู้เปิ่นหันเปิ่นได้ยินเปิ่นเกาะไข่ได้ตัวของวิมาลาเนี่ยกับไปอยู่โน่นนะครับไปเป็นลูกไปลูกนะครับใครไปได้ฮื้อกับลูกชายของตัวเก่าแหละนะครับลูกบ่าวของตัวเก่ากันนะครับส่งคนมาขอกันแล้วลูกนะครับส่งคนมาขอกันมอกอายุ12นี่ส่งคนมาขอกันแล้วนี่ฮะแต่เนาะคืออันนี้ก็เอาไปหมายเอาไว้ก่อนนะครับเนาะไม่ใช่ว่าจะฮื้อไปเตื้อประเดียวเตื้อไอ้น่ะหมายเอาไว้ก่อนก็แล้วกันเตื้อไอ้น่ะหมู่นี้ก็ส่งคนมาขอกันนะครับเนาะกับเจ้าพ่อพญาปาราณสีนะครับเนาะกล้าขึ้นสาวมาจิตฤทธิ์น้อยเดียวผมได้แต่นะครับเอาเดี๋ยวก่อนนะครับเนาะพ่อพญาจะว่าจะได้กันก็บ่ฮู้นะครับจะฮื้อกันว่าบ่ฮื้อกันเนี่ยนะครับเนาะเพราะว่าประเดี๋ยวนี้มันส่งคนมาขอกันนักหนาป้านแล้วนะเอาย่างฟังเพลงกันสักเพลงก่อนดีกว่านะครับก็เดี๋ยวเขาก็ปิกมาว่ากันต่อครับพ่อปัญญาจะว่าจะได้ฟังเพลงก่อนครับเชิญเลยครับใจน้องบอกมาเตอะบอกมาสักคำเตอะบ่ใจ2 คนบ่ได้บอกเตอะบ่ต้องอายอย่าสองอกสองใจเลือกไผสักคนเตอะน้องอิดออดอึดอัดไอ้เดาบ่ออก
ากันต่อครับสาระธรรมกำเมืองผมวิโรจน์ อินทนนท์กำลังอู้จากับเจ้าพี่นายน้องของเฮาในช่วงเวลานี้กันอยู่นะครับ FM 104.5 คลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมวัดป่าหินอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับเอาละครับประเดี๋ยวนี้เนาะลูกเจ้าพ่อปัญญาครับวิมาลาครับกล้าขึ้นสาวมาจิตลิศบ่ได้นี่นะครับเนาะคนก็มาขอกันแล้วนะครับเนาะเมืองนั้นก็มาขอเมืองนี้ก็มาขอมันมาขอนี่มันจะมาขอบ่ได้นะโอ้อันมีตึงผ้ามีตึงแก้วแหวนเงินคำมันอย่างตั้งหลายรุ่นนะครับเนาะเอามาปกเอามาฝากแหละนะครับเอามาฝากเจ้าพ่อปัญญานะมากันนะครับเนาะมากันแล้วก็มาขอมาอู้มาจากะเจ้าพ่อปัญญาบ่ฮู้ยันใดเหมือนกันนะก็เลยบอกคือกับหมู่คนตั้งหลายหมู่อันที่เปิ้นบอกคือมาตั้งหลายเหล่านี้นะครับเนาะโอ้เนาะลูกสาวเฮาก็กล้าอันขึ้นสาวนี่ลุยนะเป็นสาวขึ้นมาจิลิตน้อยเดียวบ่ได้ใหญ่น่ะอันมาขอเอากันไปอย่างอี้โอ้แต่เนาะถ้าเอาลูกสาวของเฮาไปอยู่ตัวแล้วเนี่ยมันยังน้อยอยู่มันบ่ฮู้เรื่องบ่ฮู้ราวอันหยังเอาไปแล้วมันไปยะบ่ถูกบ่ถือมาก็จะมาว่าคือกันแท้ม้อน่ะอันขอให้มันใหญ่เห็นสักน้อยเตอแปะน่ะอันได้ฮู้การฮู้งานลุกนึ่งเข้าตักน้ำอันหยังจ้างให้ก่อนเตอะหน่อยน่ะก็อันฮู้การบ้านการเฮือนเนี่ยก่อนเตอะน่ะแล้วเฮาก็ตึงบอกว่าอันหยังเมื่ออันอายุมันได้ขึ้นมาถึงตีละน่ะอันหมู่นี้ก็เลยบ่ฮู้จะว่าจะได้กะอันเอาเตอะเนาะเมื่อพ่อพญาว่าอย่างนั้นถ้าว่าอีลามันขึ้นมาเป็นสาวแล้วเนี่ยหมู่เฮาต่อจะปีกมาทำกรรมนึงหน่อยน่ะการป่อปัญญาบอกอย่างนั้นแล้วหมู่นี้บอกกับปากันปิกบ้านปิกจองกันนะครับเนาะเป็นเหล่าคือป่อปัญญาของตัวเก่าฟังลูกโอ้เปิ้นว่าประเดี๋ยวลูกสาวเปิ้นกล้าอันแตกสาวนี่บ่ได้ขอให้มันใหญ่สักน้อยก่อนเตอะน่ะหมู่นั้นก็อันเนี่ยได้นะครับเนาะเปิ้นบ่ฮื้อเตอะลูกพอเปิ้นบ่ฮื้อเตอะก็เอ้านะท่าไปกะน่ะพอว่าท่าไปครับอยู่ไปอยู่มาก็เพราะว่าอันอีล่าตัวเนี้ยนะครับเนาะอายุขึ้นมาได้13ปีปลายนะก็อยู่มาถึงปีปลายต่างกันนะครับเนาะปีปลายประเด็นนี้ก็ขึ้นสาวแล้วกันนะครับประเด็นนี้นะโอ้พอขึ้นสาวออกมาแล้วเนี่ยนะครับปดโทนะครับเนาะอันมันก็ถึงงามแต่ขนาดว่าอันนี้มันสาวน้อยลูกนะครับพอมันขึ้นสาวมาอีแล้วเนี่ยนะครับโอ้โหนะการความงามเนี่ยนะครับมันก็ล่ำลือกันไปกันนะครับอันลูกหนุ่มเศรษฐีลูกเศรษฐีอันยังตั้งหลายอันคือชื่อเสียงนะครับมันก็อันไปแถวที่ไหนคนก็เป็นดีไข่หันกันแต่เนอว่าเป็นจะได้กันนี่หายนะเขายังมาล่ำมาลือกันแตะกันว่าลูกป่อพญาเฮานี่งามแตะงามว่าไอ้นะอันหมู่บ่าวตั้งหลายในเมืองปาราณสีก็เป็นดีไข่หันกันนะครับเนาะก็ซ้ำว่าอันมาจับใส่วันปีใหม่ครับวันปีใหม่บอกว่าปีใหม่เมษาถ้าจะเป็นเมษาแล้วนะครับเพราะว่าอันเปิ้นเล่นน้ำปีใหม่กันลูกนะครับมาจับใส่ยามปีใหม่เจ้าป่อพญาเปิ้นก็บอกคือกับเจ้าบ้านเจ้าเมืองตั้งหลายกาสู่เขาตั้งหลายเฮ้ยเนี่ยปีใหม่มันจะมาแผ่วแล้วนะไอ้น่ะเกียมครัวเกียมของอันอย่างตั้งหลายเน้อน่ะเล่นกันเต็มที่ตั้งแต่วันสังขารล่องปุ้นนะไปจนพดใส่วันปากปีปากเดือนปุ้นไอ้น่ะเล่นกันหดน้ำกินเล่นกันเต็มที่เน้อไอ้น่ะก็อันเจ้าบ้านเจ้าเมืองตั้งหลายก็เกียมครัวเกียมของอันอย่างกันนะครับเนาะพอว่าปีใหม่มันมาแผ่วแล้วเนี่ยนะครับปดโอ้โหเป็นอันดีอันม่วนครับอันนี้เมืองปาราณสีเล่นปีใหม่กันแหละนะครับเล่นน้ำปีใหม่กันเล่นกันไปหดน้ำกันไปไผจะไปแอวไผจะไปเล่นตั้งใดก็เป็นอันดีอันม่วนกันนะครับเนาะเล่นน้ำที่จะมันม่วนนักที่สุดก็คือว่าปุ้นนะครับไปเล่นหิมต้าน้ำปุ้นอากาศนะครับเนาะเหมือนกับเขาเล่นน้ำปีใหม่ประเดียวเนี่ยกะถ้าว่าจะมาตักน้ำมาเล่นตักน้ำมาเล่นเนี่ยนะครับโอ้มันบอกกุ้มติ้วนะครับเนาะจนพอปวดแขนประเดี๋ยวนี้ยังแขนหน่อยนะครับเนาะมันมีน้ำก๊อกลูกนะครับเปิดน้ำก๊อกเล่นกันไปอันไหนนะแต่อันถ้าเป็นเจนแต่ก่อนนี่โอ้ถ้าบ้านใดอยู่ใกล้น้ำเหมืองน้ำไหลโลๆอย่างนี้นะหันนะตาอ่อนมันดึงไปแวดไปหวันอยู่ตามน้ำมันนะตักน้ำมันหดหัวเปิ้นนี่นะโอ้ถ้ามาได้ใส่น้ำแม่ทำซ้ำหายกันนะครับเนาะอันคนก็ปากันไปเล่นตะตีน้ำแม่เนี่ยกับเมืองปาราณสีก็เหมือนเดียวกันนะครับเนาะน้ำแม่ใหญ่ลูกคนก็ปากันไปเล่นน้ำที่หั่นครับเนาะตักน้ำหั่นหดหัวกันลงอาบน้ำพ่องหดน้ำกันไปหั่นพ่องอันเป็นอันดีอันม่วนครับเตือนนั้นลูกสาวของป่อพญาครับคือวิมาลาเนี่ยก็เล่นปีใหม่ตัวเปิ้นลูกนะครับก็อันป่อพญาเปิ้นก็ใครให้ลูกสาวเปิ้นไปเล่นเหมือนกันนะครับเนาะบอกคือหมู่คนใจอย่างทั้งหลายสู่เขาทั้งหลายพอเนื้อน่ะพอคือมันดีเนื้อไปมันจะไปเล่นก็ปล่อยมันไปน่ะคืออันคือไปเล่นน้ำนี่น่ะมันเป็นยามหลุดนะครับเนาะ
ปีหนึ่งมันมีมาเหียเตื้อเดียวพอมันมีเตื้อเดียวถ้าลูกจะไปก็ตัวอกตัวใจลูกกันนะครับเนาะก็ปล่อยให้ลูกไปเล่นกันก็วิมาลาก็เลยไปกับหมู่คนใจทั้งหลายครับหมู่ทหารทั้งหลายก็ป้ากันพอกดก้อยไปกันนะครับเนาะแต่ว่าพอไปเผี่ยวหิมน้ำไปเล่นที่น้ำแล้วเนี่ยนะครับเนาะถึงตอนเล่นม่วนเนี่ยไผเป็นไผมันตึงหมูเรื่องหูล้าวแล้วนะครับเนาะคืออันนั้นก็เล่นอันนี้ก็เล่นเนี่ยนะครับเนาะวิมาลาก็เล่นหมู่คนใจก็เล่นทหารก็เล่นเนี่ยแล้วมันจะไปเล่นกับหมู่อันจะมาหดตัวของอันลูกเจ้าพ่อพญาจะได้นะครับเนาะมันก็อันหมู่คนใจมันก็สาวอยู่รู้นะครับเนาะหันบ่าวที่ไหนมามันก็ไม้ใส่นะครับเนาะบ่าวมาหันใส่ก็ไม้ตาใส่กันก็โหดน้ำเล่นกันไปอันหมู่ทหารทั้งหลายปะใส่สาวเจ้าบ้านเจ้าเมืองทั้งหลายก็โหดน้ำกันไปนะครับเนาะตัววิมาลานะครับก็ได้เล่นประเดี๋ยวนี้ได้เล่นละนะครับเพราะว่าอันหมู่ทั้งหลายก็มาได้มาอยู่ใกล้ลูกนะครับเนาะหดน้ำใส่เปิ้นไปติๆกันนะครับเนาะเล่นไปเล่นมาครับเนาะมันก็สลดสลำไปออกไปแถมที่หนึ่งกันนะครับเพราะว่าหมู่นั้นก็เมาเล่นตั้งปุ้นตัวเก่าก็เล่นไปซื่อหน้าแล้วพอดีว่าอันบ่อ้ายคำหยาดฟ้าก็ไปเล่นปีใหม่ตัวเปิ้นแถมเมาะนะครับเนาะมันม่วนอยู่ที่ต้านน้ำฮะนะครับก็เลยปาไปเล่นที่หั่นนะครับก็ไปเล่นหดน้ำกับที่หั่นกะหดไปหดมาโอ้ตาก็ซ้ำไปจับใส่อันเนี่ยวิมาลาเนี่ยนะครับพอตาไปจับใส่วิมาลาก็ตาก็ซ้ำมาจับใส่บ่อ้ายคำหยาดฟ้านะครับเนาะก็กล้ามาปะหน้าปะตากันแต่อันนั้นนะครับโอ้ใจมันสั่นตึกๆเฮ้ยนะครับกล้าได้ปะหน้าปะตากันมาได้นะครับเนาะอันตกสะเกิดกันไปตึงสองนะครับอันเจ้าคำหยาดฟ้าก็ตกสะเกิดครับวิมาลาก็ตกสะเกิดกล้าพอหน้าพอตากันมาได้นี่นะอันเปิ้นว่ากล้าหันหน้าหันตานี่นะใจมันก็ฮักแล้วว่าอันน่ะมันบ่ใจฮักกะอันคำหยาดฟ้าฮักเปิ้นนะครับเนาะวิมาลาก็ฮักนะทีนี้ว่าอันคนเฮาเนี่ยนะครับเนาะถ้าตามันปะใส่กันแล้วมันไปกันได้ยิ้มใส่กันเห็นน้อยได้ไรนะโอ้มันตึงใครลู่เข้าหากันแล้วนะใครลู่เขาอู้กันแล้วลู่นะครับเนาะอันนั้นก็พออันนั้นยิ้มมาอันนี้ยิ้มไปเตียวเข้าไปใกล้ตักน้ำมาหดก่อมว่าอย่างนะครับเนาะพออันนี้ตักน้ำหดก่อมว่าอย่างอันนั้นก็ตักน้ำหดก่อมว่าอย่างเอาแล้วนะครับเนาะเป็นอันดีอันม่วนแล้วครับเนาะประเดี๋ยวนี้หดน้ำกันไปหดน้ำกันมาอู้จากันไปอู้จากันมากะโอ้ก็มาไล่ถามกันแหละนะเป็นไผที่ไหนอันยังใดนะครับอันนี้ก็มาบอกกับลูกเจ้าพ่อพญาลุยนะโอ้เปิ้นเป็นลูกพ่อพญาลุยนะเฮาเป็นลูกเศรษฐีเป็นเจ้าบ้านบาดาลโอ้แล้วมันจะไปได้กันได้จะได้นี่หายนะถ้าจะไปอันเอามาตัวกันจะมาอยู่ด้วยกันป้อเปิ้นตึงบ่ฮื้อเฮาไอ้น่ะโหวิมาลาครับพอฮู้ว่าอันนั้นเป็นลูกเศรษฐีก็มาคิดในใจของตัวเก่าเหมือนกันกะโหเฮาลูกพญาลูกแล้วอันนี้มันเป็นลูกเจ้าบ้านบาดาลแล้วไปอยู่ด้วยกันได้จะได้นี่หายน่ะโอ้ถ้าอีป้อฮู้อีป้อตึงบ่ฮื้ออยู่ด้วยกันน่ะไอ้น่ะต่างคนก็ต่างคิดเหมือนกันครับแต่ว่าพอต่างคนต่างคิดเหมือนกันอู้จากันไปอู้จากันมานี่นะคืออันคนเฮานี่นะสักเตื้อนี่เปิ้นว่าอันคนที่มันเคยกินเคยตานอยู่ด้วยกันมาก่อนนี่นะปะหน้าปะตากันนะครับเป็นคู่ผัวตัวเมียกันมาก่อนเจนบ่ฮู้นะครับเจนไหนแล้วก็บ่ฮู้นะครับเนาะมาปะใส่กันในชาตินี้นี่นะครับเพราะว่าปะใส่กันแต่อันนั้นนะครับเนาะมันตึงใครอยู่ด้วยกันนั่นนะครับเนาะเปิ้นว่าบุญที่เคยกินเคยตานร่วมกันมาก่อนเนี่ยนะครับมันเนี่ยคือคนเฮาได้ปิกมาปะกันเนาะคนเฮานั้นเปิ้นว่าความฮักจะเกิดขึ้นได้ด้วยเหตุ2อย่าง1เป็นบุพเพสันนิวาสเคยอยู่เคยกินเคยตานด้วยกันมาก่อนพออันก็ปิกมาปะใส่กันแล้วมันถึงจะได้อยู่ด้วยกันนะไอ้น่ะ2ประโยชน์เกื้อกูลกันในปัจจุบันเนี่ยอย่างฟ้องนะครับเนาะโอ้เปิ้นมีการมีงานก็ไปช่วยเปิ้นคนสักคนนี่ปะหน้าปะตากันนี่นะโอ้เป็นดีจังเฮ้ยนะอันมันถึงบ่สอบมันถึงบ่หุมนะครับเนาะโอ้แต่ว่าอยู่ไปอยู่มานะครับเนาะก็อันมีการมีงานก็มาช่วยพอช่วยก้อยช่วยหั่นช่วยนี่ไปนะครับเนาะช่วยกันเลิงเข้าแต่หน่อยนะตัวมันดำแต่ใจมันก็ดีเฮ้ยนะถึงมันจะบ่งามแต่มันก็น้ำจิตน้ำใจมันดีเฮ้ยนะก็อย่างเงี้ยนะครับเนาะเปิ้นว่าอันนี้เป็นประโยชน์เกื้อกูลกันในปัจจุบันก็เนี่ยคือได้มาอยู่ด้วยกันนะครับเนาะแต่ว่าตัวของบ่อ้ายคำหยาดฟ้ากับวิมาลานี่เป็นเรื่องที่บอกว่ามันเป็นบุพเพสันนิวาสเคยอยู่เคยกินเคยตานด้วยกันมาก่อนพอมาปะใส่กันจัดนี้แล้วเนี่ยนะครับเนาะโอ้มันถึงใครอยู่ด้วยกันนะแต่มาคิดในใจอย่างอันครับ
พอมาคิดในใจอย่างอันแล้วเนี่ยแต่เนาะอันหนึ่งเป็นลูกเศรษฐีอันหนึ่งเป็นลูกเจ้าพ่อพญาอยู่ด้วยกันบ่ได้ไปละกานี่หาอีนะพอคิดว่าอยู่ด้วยกันบ่ได้ละเนี่ยจะได้อะนะครับเนาะอู้จากันไปอู้จากันมาแต่เนาะบุญเฮาถ้าจะบ่ได้อยู่ด้วยกันในละกานี่หาอีนะอยู่ได้กับน้องเหยเป็นได้บ่ได้ถ้าว่าอันเฮาปิกบ้านปิกจองอยู่ไปบ่ได้พ่อพญาบ่ฮือเฮาก็หนีไปกะอีนะหนีไปกะแปะเอากันหนีไปประเดี๋ยวเนี่ยแปะอีนะยามที่ว่าไผบ่ฮู้ไผบ่หันเนี่ยอีนะประเดี๋ยวนี้จวนกันหนีโลนี่นะครับเนาะบ่อ้ายคำหยาดฟ้าครับนะครับมาจวนวิมาลาหนีโลแต่เนาะเป็นเฮาเป็นเปิ้นแต่นะครับเนาะวิมาลาจะว่าจะได้กันดีนี่ฮะแต่เขามาจวนขึ้นหนีนี่นะฮักก็ฮักครับนะแต่ว่าป้อก็ส่งคนมาตัวพอตัวอย่างเงี้ยนะครับเนาะย่างก่อนดีกว่านะครับเนาะเพราะว่าเวลาของสารธรรมการเมืองหมดเสี่ยงกันไปแล้วครับเตือนหน้าเตือนตาก่อนมาฟังกันต่อครับวิมาลาจะหนีไปตัวเจ้าคำก่อนนะครับเนาะวันนี้ผมวิโรจน์อินทนนท์ขอล่ำลาเจ้าพี่นายน้องของเฮาไปด้วยเวลาเพียงแต่ก่อนนะครับโชคดีมีใจเป็นของเจ้าพี่นายน้องเฮาจูผู้นายคนครับสวัสดีครับ ถูกถ้อยคำเข้าถึงจิตใจฟังรายการวิทยุเสียงใสส่งถึงใจไปสู่ปลายนาสารธรรมน้อมนำมองพระศาสดาบอกผู้คนทั่วลาหันมาเข้าวัดฟังธรรมคลื่นเสียงนี้เป็นคลื่นธรรมะจากใจส่งถึงบ้านไกลบ้านไกลฟังได้สุขใจล้ำยามดึกดื่นค่ำคืนมีงานต้องทำเป็นคลื่นสารธรรมเน้นย้ำธรรมะเพื่อนใจเสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละระหว่างด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีพลิ้วเพลงธรรมผูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์เสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละระหว่างด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีเพลงธรรมผูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานี
นัดพบกันน้องพี่ วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโลปุริสะธรรมสาละทิสัทธาเตวะมนุษสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาติตังจัตตาลิปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสาปุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไนโยอัญจลิกาลนิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติกราบหนึ่งกราบสองกราบสามกาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคระมุตตมังแปลว่าการฟังธรรมตามกาลเวลาเป็นมงคลอันประเสริฐมาแล้วเน้อเสียงก้องเสียงก้อง
เสียงมองต่ำเข้าเสียงตุเจ้าเทศนาธรรมมาถึงบ้านมาถึงบนเรือนมาถึงในห้องนอนมาถึงในสุดในมุ้งมาถึงเตาไฟมาถึงห้องน้ำมาถึงในรถที่กำลังขับอยู่มาถึงกูตี้กูตางที่ท่านทั้งหลายได้เปิดวิทยุรับฟังมาถึงวัดถึงวาที่พระสงฆ์พระเจ้าที่เคารพนับถือได้ถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับธรรมะคือแก่ป้องออกแม่ออกคำบ้านคำจองมาแล้ววันนี้มาปะมาพบท่านสาธุชนมาถึงแล้วและบ้านใดกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ดีอบต.ก็ดีวัดก็ดีที่ได้ถ่ายทอดวิทยุออกเสียงตามสายกรุณาญาติโยมแปลงใจกว้างๆหน่อยเน้อสำหรับผู้ที่บ่ชอบฟังธรรมะต่อใดสำหรับผู้ที่ฟังธรรมะก็ขออนุโมทนาคือบุญกรรมบุญจูเน้อตัวบ่ฟังเมียก็จะฟังตัวบ่ฟังผัวก็จะฟังตัวเองบ่ชอบลูกก็จะชอบเพราะว่าบ้านเฮามีหลายคนเป็นที่น่ายินดีปรีดากับท่านสาธุชนทั้งหลายจะเข้าหาธรรมะเข้าหากรรมบเก่าโบราณที่มีผู้ที่มีใจบุญอดสาพยายามโทรศัพท์มาหาตุลุงใครฮือตุลุงแปลคำว่ากะลกไม้หนุ่มกะลกไม้หนุ่มเพื่อท่านทั้งหลายฟังตุลุงก็หาได้ยินมานี่กำนี้แต่ที่อื่นเพิ่นว่ากันเมินแล้วคนฟังหลายคนบ่เคยได้ยินคำเตื้อกะลกไม้หนุ่มคำว่ากะลกนี้คนไทยว่าเกาะคำว่าเกาะนี่ก็คือกะลกเปิ้นจะเอาไม้มาเป็นป้องแล้วก็เอามาเจาะเป็นหูคือมันยาวเห็นน้อยแล้วก็เอาค้อนเขาตีเมื่อมีการมีงานอย่างวัวหายควายหายแก่บ้านกำนันจะประชุมเปิ้นตีกะลกมันจะได้ยินเสียงปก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 ถ้าได้ยินเสียงเจออี้แล้วชาวบ้านก็จะรู้แล้วว่างัวหายควายหายขอฮือไปช่วยกันหรือบยังอันล่ามจะไปเป่าแห่ก่อนว่าวันนี้พ่อหลวงจะประชุมเน้อพ่อหลวงจะประชุมเน้อเอาพอเป่าเสร็จแล้วถึงเวลาพ่อหลวงเปิ้นจะตีกะลกดังปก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 แสดงว่าถึงเวลาแล้วที่จะประชุมแล้วถ้าบ่ยังอันน้ำท่วมบ้านคือระวังเก็บของเมก้าขึ้นหอขึ้นเฮือนเหียเพิ่นจะตีกะลกว่าน้ำมาแล้วเน้อเปล่าประกาศตีกะลกดังปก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 ก่อนบ่อย่างนั้นก็ตุเจ้ามาบิณฑบาตมาเจ้าหัวหน้ามืออันนี้เปิ้นเอามือกันเปลี่ยนกันตุเจ้าจะไปหัวนี้10 หลังคาเฮือนหัวหน้ามือก็จะตีกะลกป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 กจะหู้เรื่องกันแล้วส่วนมากไม้ที่เปิ้นเอาแปลงกะลกนั้นจะเป็นไม้สางเพราะมันใหญ่เอาไม้ที่แก่ๆหน่อยเอามาแปลงกะลกในสมัยโบราณผู้ใดแปลงจ้างเปิ้นจะแปลงเอาน้ำเข้าใส่เจาะเตือน้อยตีกวยถ้ามันดังดีก็ใจได้ละที่ตุลุงว่าตะกี้เปิ้นโทรศัพท์มาว่ากะลกไม้หนุ่มคือหมายความว่ากะลกนี้เป็นเครื่องเป่าเตือนคนได้หูมีเสียงดัง
มันมีเครื่องกระจายเสียงเจือบเดียวบ่มีก้องหาเขียมหายากเหมือนบันนักเหมือนบเดียวใจกะลกเอาเป่าเตือนเพื่อชาวบ้านได้ตื่นตัว1ประชุมก็ตีกะลก2งัวหายควายหายก็ตีตะลก3ตุเจ้ามากลุ่มเข้าเมื่อเจ้าก็ตีกะลกมันมีเสียงดังแล้วคนตั้งหลายก็จะได้หูบ่จะตีพร่ำเพื่อถ้าคนใดจะแปลงกะลกนี่เปิ้นไปเสาะไม้แก่เก้าไม้สางเก้าไม้สีสุกเปิ้นเอามาแปลงเสียงมันจะดังแน่นเสียงมันบ่ดังหลวมที่ว่ากะลกไม้หนุ่มนั้นคือว่าเอาไม้ที่มันหนุ่มหรือเอาตังป่ายไม้มาแปลงกะลกมันดังบ่ม่วนมันดังบ่ไพเราะมันดังบ่แน่นข้อนี้อุปมาฉันใดเปิ้นเปรียบเทียบว่าการเลือกคนมาเป็นแก่มาเป็นแคว้นมาเป็นอบต.มาเป็นหัวหน้าคนเปิ้นจะเลือกเอาคนแก่คำว่าแก่นี้คือเจ้าใดบัดใจว่าเอาคนแก่คนเฒ่าเปิ้นเอาคนแก่ที่มีอายุพอจะหูตั้งหน้าตั้งหลังอันใดดีอันใดชั่วที่เปิ้นว่าคนจะแก่ความรู้ยืนอยู่นานหรือบัจเจอันเอาคนที่มีความหูแก่ความหูว่าอันใดเป็นอันใดอันนี้ที่นำมาเสนอนี้เปิ้นถามตุลุงว่ากะลกไม่หนุ่มหมายความว่าจะใดต่อไปนี้ถ้าไผ่จะเลือกไผ่เป็นแก่ไผ่เป็นแคว้นเลือกไผ่เป็นผู้แทนเลือกไผ่เป็นสวเลือกไผ่เป็นนายกคือพอเอาคนที่แก่ความรู้มีความรู้คิดหน้าคิดหลังอันคนหนุ่มความรู้บ่นักอายุบ่นักพยายามเรียกเฟ้นอย่าไปทำเป็นที่ว่างพวกมากลากไปเอาปี้เอาน้องนักว่างเอาหมู่บ้านนักว่างก็ได้เป็นแก่ได้เป็นแคว้นมันเป็นการเสียเวลาเป็นครั้งหนึ่งมันจะเป็น4 ปี5 ปีปุ่นแล้วมันท่วงเวลาอยู่หั่นเหมือนกับเฮาเอาต้นไม้ไปปลูกเอาต้นไม้ที่มันบ่ออกดอกออกผลเสียเวลาที่ดินเสียเวลาปุ๋ยห่มก็บ่ห่มหน่อยก็บ่ดีหรือบ่มีหน่อยบ่มีผลอันนี้เปิ้นฮื้อตุลุงอธิบายตุลุงก็อธิบายอย่างเนี้ยกะลกไม้หนุ่มคือเอาไม้หนุ่มมาเป็นหัวหน้าคนเอาคนหนุ่มเอาคนอ่อนความรู้เอาคนอ่อนอายุมาเป็นหัวหน้าคนมันจะตัดสินใจบ่หูหน้าหูหลังเอาใจตัวเองว่า10 ปีบ่หูหนาว20 ปีเอี่ยวหาสาวบ่ก้าย30 ปีบ่น่ายสงสาร40 ปีเงียการเหมือนฟ้าผ่า50 ปีสาวน้อยสาวน้อยด่าบ่เจ็บใจถ้าจะเลือกคนมาเป็นหัวหน้าคนก็ต้องเลือกที่ว่าเนี้ย50 ปีเนี่ยสาวน้อยด่าบ่เจ็บใจเพราะว่าหูหน้าหูหลังหูอันใดเป็นอันใดจะยกไผ่เป็นหัวหน้าคนจะไปก็เอาอายุอย่างเดียวจะไปก็เอาหมู่มากรากไปอย่างเดียวนึกถึงคุณสมบัติเฮียก่อนเขามีคุณสมบัติมีความหูเท่าใดเอาคนอย่างอันมันหูหน้าหูหลังอย่างถึงวันเนี้ยเฮาเขียมตุเจ้าไปได้ตุเจ้ามาเป็นเจ้าวาดมาเป็นตุหลวงอายุนักแต่บ่มีความหูก็ทำเสียเวลาบ่ได้พัฒนาวัดวาไปถึงไหนบ่มีความหูสั่งสอนพระน้อยขโยมก็บ่ได้
เวลานี้พ่อออกแม่ออกตุเจ้าเฮาทั้งหลายเป็นผู้มีความรู้เป็นผู้ตื่นเป็นผู้เบิกบานจบปริญญาตรีปริญญาโทกันจำนวนมากแล้วก่อนอกไปจากนั้นเป็นผู้ที่จบนักธรรมบาลีกันจำนวนมากของปอกออกแม่ออกญาติกาวงศาได้ไว้ใจพระสงฆ์พระเจ้าที่จะได้พัฒนาบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปปลุกระดมช่วยกันตั้งวัดตั้งวาตื่นตัวกันแล้วของปอกออกแม่ออกช่วยตื่นตัวกันจันโยงพระพุทธศาสนาคนที่มีนิสัยดีเป็นคนที่หูหน้าหูหลังมักจะสงเงียมเจียมตนบะฮึกเหิมบะสวกที่บางคนโทรศัพท์มาหาตุลุงว่าตุเจ้าสวกอย่างเงี้ยจะได้หาก็เพราะหนึ่งบะให้มีความหูสองอายุบะนักหุ่นหันพันแล่นเกินไปตุเจ้าจึงสวกกันหลายอย่างประสงค์ประสานกันเป็นกรรมพันธุ์ก็พอมันพ่อแม่มันสวกลูกก็เลยสวกโดยเปิ้นอยากจะให้ขอฝากฝังธรรมะหรือจริยธรรมอันเป็นประโยชน์สำหรับคนเฮาที่จะอยู่ร่วมกันให้มีความสุขบานหวานใจแถมข้อหนึ่งเปิ้นว่าลักษณะของคนเจียมตนนั้นจะมีลักษณะอย่างนี้หนึ่งเป็นคนอ่อนน้อมสองมีความประพฤติเจียมตนสามบ่ถือตัวสี่บ่ยิ่งยะโสห้าทำตนเช่นกับผ้าเช็ดเท้าหกทำตนเหมือนกับโคเขาขาดเจ็ดทำตนดุจงูพิษที่ถอนเขี้ยวออกแล้วแปดอ่อนโยนเก้านุ่มนวลสิบกล่าวถ้อยคำที่สบายหู11ไม่ดื้อกระด้าง10ข้อเนี้ยเป็นลักษณะของคนเจียมตนบอกว่าป้องออกศรัทธาบอกว่าพระสงฆ์พระเจ้าถ้าอยากจะเป็นคนดีมีคนเคารพนับถือมีคนเคารพยำเกรงให้ประพฤติปฏิบัติตามคุณลักษณะ11ประการนี้แล้วตุลุงขอเมตตาเวลากับท่านผู้ฟังทั้งหลายอธิบายคุณธรรม10ประการนี้ให้ฟังเตื้อข้อตามสมควรแก่กาลเวลาข้อที่หนึ่งว่ามีใจอ่อนน้อมฟังดีๆเนอะมีใจอ่อนน้อมจิตใจคนเฮานี้ถ้ากระด้างเปิ้นว่ากระด้างกลางแข็งบ่มีใจอ่อนน้อมกับไผตึงวันนี้คนเฮานิยมวัตถุกันเหลือเกินเอาวัตถุมาเป็นเครื่องวัดความดีของตนเองแล้วจิตใจนั่นก็เลยกระด้างกระเดื่องไปทำให้คนบ่อ่อนบ่น้อมต้านตั้งหลายจะสังเกตพอดีๆบางทีนั่นไปไหนมาไหนกายหน้ากายตาคนเฒ่าคนแก่กายหน้าพระสงฆ์พระเจ้าบ่มีความเคารพยำเกรงนิสัยของคนไทยที่นับถือพระพุทธศาสนาแต่เช่นปลัมปลาแต่เช่นโปอุ้ยแม่ม่อนกายหน้าวุ่นบอกว่าคนเฒ่าคนแก่บ่มีการโค้งตัวบ่มีการยกมือไหว้เพราะจิตใจกระด้างกระเดื่องไปเหี่ยแล้วบ่อ่อนน้อมบ่อ่อนโยนบ่ได้บังคับจิตใจบ่ได้ฟังน้ำฟังธรรมจากไผบ่ได้ยินกำหูกำหลวกจากคนเฒ่าคนแก่พ่อแม่บ่เคยสั่งเคยสอน
ที่เขาด่ากันว่าไอ้พ่อแม่บ่สั่งบ่สอนเพราะว่าบ่ได้ยินกรรมนี้ โดยอาศัยเหตุผลดังกล่าวนี้ธรรมะเป็นเรื่องของทางจิตทางใจจึงใคร่ขอฝากฟังท่านทั้งหลายที่ฟังอยู่เวลานี้บอกว่าตุเจ้าบอกว่าพระนายเอาความอ่อนน้อมใส่จิตใส่ใจไว้เหียก่อนอ่อนน้อมบ่ใช่ทอมตัวเท่าใดเพื่อจิตใจอ่อนน้อมเมื่อจิตใจอ่อนน้อมแล้วมันจะเป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้คนเหล่านั้นเคารพยำเก่งเป็นลูกพ่อแม่ก็ฮักก็แปลงเป็นลูกน้องเปิ้นก็ฮักก็แปลงเพราะมีใจอ่อนน้อมอ่อนโยนไม้อ่อนก้อมก็เปื้อขูดเปื้อเหลาคือฮื้อพ่อฮื้อแม่ฮื้อครูบาอาจารย์เป็นคนขูดเป็นคนเหล่าฮื้อเขาหลอมล่อฮื้อเขาเป็นคนอ่อนน้อมจะสังเกตว่าเบ็ดกองก็ดีเบ็ดจอมก็ดีเปิ้นจะเล้าป่ายให้มันอ่อนน้อมกันเบ็ดแข็งนี้ป่าบ่ให้กินเวลาป่ากินมันก็จะลากออกไปเหี่ยถ้าว่าป่ายเบ็ดป่ายกันเบ็ดนั่นมันอ่อนมันจะน้อมไปน้อมมาป่าตัวใหญ่ๆก็ได้ป่าตัวน้อยๆก็ได้ถ้ากันเบ็ดแข็งมันจะบ่ได้อุปมาฉันใดขอให้พระสงฆ์พระเจ้าพระเนนเถรเจ้ามีใจอ่อนน้อมคบยำแยงก่อนอันนี้จึงจะเป็นเหตุให้คนที่เสงี่ยมเจียมตัวมีมารยาทที่ดีในทางพระพุทธศาสนาเปิ้นก็ยกย่องว่าอัตตัญญุตาฮือหูจักตนฮือหูจักตัวเฮาเหี่ยก่อนที่จะไปหูจักเปิ้นเพราะบ่ได้ยินเพราะบ่ได้ฟังเพราะบ่มีไผฮือข้อมูลคนเฮาจึงเป็นคนกระด้างกระเดื่องเป็นคนแข็งปากกล้ากลางแข็งนิสัยหุนหันพันแล่นตุลุงมีโอกาสดีฮือหูจักตัวเก่าว่าตัวเป็นอะหยังแล้วเฮาจะบ่ได้กระด้างกระเดื่องต่อพ่อต่อแม่ต่อครูบาอาจารย์ต่อผู้หูผู้ลวกทั้งหลายเพราะมีใจอ่อนน้อมแล้วคนจะเคารพนับถือคนเดียวดูตัวอย่างผู้ดีต่างๆเปิ้นบ่ซกสะทกสะท้านเปิ้นบ่กระด้างการแข็งเพราะได้รับอบรมมาปัจจุบันนี้เป็นสมัยที่นิยมเข้าของกันนักคนใดมีเงินมีคำก็ถือว่าเป็นผู้ดีคนใดมีความรู้ก็ถือว่าเป็นผู้ดีความดีผู้ดีเหล่านั้นอาจจะดูดเลือดดูดเนื้อของคนผู้บ่ดีก็มีโดยอาศัยเหตุนี้ขอฮื้อฝากฝังกรรมนี้ไว้ถ้าใจอ่อนน้อมแล้วกายก็จะอ่อนไปในตัวปากก็จะอ่อนไปในตัวบ่ปากกล้ากลางแข็งในร่างกายก็จะเป็นอ่อนน้อมอ่อนโยนเหล่านี้เป็นต้นข้อนี้ฝากฝังให้ผู้ฟังทั้งหลายเน้อบอกว่าจะเป็นตุเจ้าบอกว่าเป็นพระนายบอกเป็นป้อจายแม่ยิงบ้านสถานที่ใดจะเป็นป้อกาแม่กาก็ตามถ้าปากบ่ม่วนบ่ม่วนไผบ่ให้ไปซื้อละอันนี้ต่อใด5 บาทต่อพ่องบ่ได้ขายถึงอันน่ะไผมาซื้อก็ถึงอันน่ะเตื้อเดียวน่ะไผตึงบ่ไปใกล้ไปไกลป้อกานายขายก็ต้องอ่อนน้อมพ
เพราะว่าจิตใจมันอ่อนก่อนถ้าจิตใจอ่อนแล้วปากก็จะอ่อนร่างกายก็จะอ่อนถ้าภัยเป็นไข้คนสงเงียมเจียมตนมีอานิสงส์มีคุณสมบัติมากมายไม่อ่อนล้อมอ่อนน้อมเปื้อขูดเปื้อเหลาอันนี้เป็นธรรมะในคุณธรรมที่ตุลุงไปอ่านไปปะเขาสุไปปบเขาใส่การสงเงียมเจียมตนนั้นประกอบด้วยมีใจอ่อนน้อมเมื่อใจอ่อนน้อมแล้วร่างกายก็จะอ่อนน้อมไปโดยปากจ๋าก็จะอ่อนน้อมไปโดยอย่างตุลุงว่าจะจ๋าขะขาใส่คนฟังนั่นบางคนบอกเข้าใจหมู่นี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นขอฝากไว้เนอะจะอู้กับไผถ้าเป็นเปื้อนเป็นฝูงนั้นคิงหาบ่าอายใส่กันก็ไปทำอย่างถ้าบ่ใจเปื้อนใจฝูงแล้วก็ไปทำอย่างเลือกเอาการสงเงียมเจียมตนมันจะมีอานิสงส์มากมายเฮาจะดูตัวอย่างเจ้าฟ้ามหากษัตริย์เจ้าฟ้าแผ่นดินทั้งหลายไปหาคนธรรมดาบ่ใจกระด้างกระเดืองพื้นพันบอกว่าพระองค์ใดทั้งเจ้าฟ้าทั้งพระราชินีทั้งเจ้าเธอลูกยาเธอมีจิตใจอ่อนน้อมเมื่อจิตใจอ่อนน้อมแล้วร่างกายก็อ่อนน้อมตัวกำปากกำคออู้กับคนธรรมดาก็อ่อนน้อมตัวอันนี้เป็นนิสัยของเจ้าพุทธโดยตรงที่ได้ศึกษาเล่าเรียนข้าราชบริพารที่อยู่ใกล้ชิดติดต่อกับบรมวงศานุวงศ์เฮาจะหันว่ามีความอ่อนน้อมกันไปในตัวเคารพยำเก่งกันไม่ในตัวไปพอตุเจ้าพนายที่เปิ้นได้ศึกษาเล่าเรียนมาบับขนาดเป็นเจ้าคุณเปิ้นมีนิสัยอ่อนน้อมเฮาฟังกำอู้เปิ้นเหมือนจะกินกับข้าวได้ตัวเจ้าพนายบางองค์บ่ได้รับข้อมูลอันนี้จิตใจบ่อ่อนน้อมก็เลยบ่ค่อยถูกกับเจ้าบ้านเพราะว่ากำปากก็แข็งจิตใจก็แข็งจะจวนคนเข้าวัดเข้าวาคนก็บ่ค่อยเข้าวัดเข้าวาขอฝากข้อนี้ไว้คือพี่น้องคองหิ่งทั้งหลายที่ฟังรายการธรรมะเป็นข้อหนึ่งเนอะไผไข้หูเอากระดาษเอาดินสอเอาปากกามาเขียนไว้เนอะมีหลายคนได้โทรศัพท์มาหาตุลุงว่ากำอู้ของตุลุงที่อู้มาเป็นข้อนั้นผมได้จดไว้หลายข้อแล้วจะเก็บรักษาไว้เพื่อเป็นประโยชน์บางแห่งบางที่เปิ้นก็เทปเอาไว้บันทึกเสียงเอาไว้เป็นที่น่าขอบคุณน่ายินดีเพราะว่าเฮาจะบ่ลืมเก่าลืมใหม่บันทึกไว้ให้ลูกให้หลานได้ฟังต่อไปแถมจะได้เป็นคนดีของสังคมการทำความดีนี้มันไม่ใช่ทำง่ายๆมันทำยากเหมือนกันทำความชั่วก็เหมือนกันไม่ใช่ทำได้ง่ายๆมันง่ายสำหรับคนที่ชั่วความดีก็อย่างเดียวกันมันง่ายสำหรับคนที่ตั้งใจจะความดีที่เปิ้นว่าความดีคนดีทำได้ง่ายกว่าคนชั่วความชั่วคนชั่วทำได้ง่ายกว่าความดีคนดีหมู่นี้เป็นต้นข้อต่อไปนั้นข้อที่สองมีใจความว่ามีความประพฤติเจียมตนอันนี้คือคนหูจักตนเองเจียมตนเจียมสังเงียมเจียมตนที่เปิ้นว่านะเนี่ยอย่างก็เนี่ยบ่ฮือมันล้นเจียมตัวเจียมใจตลอดเวลาเพราะว่ามีใจอ่อนน้อมแล้วก็เจียมตนพอแล้วมันสะสวยงดงามถ้ามันล้ำกันไปแล้วมันบ่งามเหมือนฟุตบอลก็อย่างเดียวกันนะถ้าล้ำหน้าไปเห็นแล้วโดนยกธงละ
ธงแดงพ่องธงเหลืองพ่องมันใครล้ำไปเตะฟุตบอลกันเพื่อจะให้ฟุตบอลเข้าโกและบางรายนี่มาบัดเยี่ยมตนอย่างว่านะใจอารมณ์โคตรบัดเตะฟุตบอลสกรรมไปตีคนไปเหียมันผิดตี้ผิดต่างไปบ่ใจมาเล่นมวยเพิ่นเฮือมาเล่นฟุตบอลเพราะบ่มีใจเจียมตนบ่มีใจอ่อนน้อมขอให้พยายามรักษามารยาทไทยนี่มีสมัยแต่ก่อนนี้มีหนังสือเล่มหนึ่งเพิ่นสอนกันเรียกว่าหน้าที่พลเมืองและศีลธรรมต่อมามีคนอำนาจวาสนาเอาไม้หนุ่มมาแปลงกะลกหน้าที่พลเมืองศีลธรรมที่สอนละอ่อนในโรงเรียนถอดออกไปเอาวิชาอื่นเข้ามาแทนเป็นวิชาที่บัดสร้างสรรค์ทำมือเดือดร้อนอันเนี้ยที่ว่านะเอาไม้หนุ่มมาแปลงกะลกตีมันบ่ดังมันบ่เหมือนมันหนุ่มนำไปเอาวิชาความรู้จากต่างประเทศและเอามาสอนเมืองไทยหมู่เนี้ยเช่นวิชาเพศสัมพันธ์เนี่ยตุลุงก็ดีคนเฒ่าคนแก่ก็ดีพระสงฆ์พระเจ้าก็ดีมาปรึกษาหารือกันว่าวิชานี้บ่สมควรที่จะนำมาสอนเพราะว่าคนเฮาตึงหู้กันอยู่บ่ต้องว่าคนละแม้แต่สิ่งสารสัตว์ก็หู้กันอยู่ก็ยังดื้อยังดันเอามาสอนให้ละอ่อนเอาไปเอามาอย่างที่เฮาหู้เฮาหันกันนะยังบ่ถึงวันบ่ถึงเวลาที่จะผสมพันธุ์กันเตื้อเอาวิชาเนี้ยวิชาเพศสัมพันธ์เนี่ยมาสอนให้ละอ่อนมันได้ยินแล้วก็เกิดความทดลองอยากทดลองกันเหมือนเฮาต่ำเฝ้าต่ำต้อยก็ลองต้อยมันดีแล้วก็มันบ่ดีหมู่นี้เป็นต้นเกิดมารหัวคนขึ้นเจียงดั้งคือบ้านตึงเมืองเพราะคนเฮาบ่ฮู้จักตัวเก่าว่าวิชานี้จะเหมาะสมกับประเทศไทยก็เพราะเฮามีศีลมีธรรมมีวัฒนธรรมบ่เหมือนเปิ้นคนไทยเฮาจะต้องสังเงียมเจียมตนวันนี้ได้นำมาเสนอให้พี่น้องทั้งหลายได้2ข้อก่อนลักษณะของคนที่สังเงียมเจียมตนนี้ได้2ข้อเหียก่อน1มีใจอ่อนน้อม2มีความประพฤติเจียมตนเอาไว้เต้าอี้ก่อนจะปั่นปอนนะเนอยกมือขึ้นไหวเนอสัพพโลคาวินิมุตโตสัพพสันตาปวัตติโตสัพพเวระมติกันโตนิพุตโตจตุวังภวะสัพพิติโยวัจจันตุสัพพโลโกวินัสสตุมาเตภวะตวนตะลาโยสุขีติคาโยโกภวะอภิวาธนะสีลิสนิจังพุทธาปัจจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์
อกบัวดอกหนึ่งพึงใจไว้เพื่อบูชาแด่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความงามเงียบไม่เปรียบเทียบเขาเทียบเราใครมองไม่งามช่างเขาแต่เจ้าก็คือดอกบัวด้วยความสัตย์ซื่อยึดถือความดีเป็นหลักใครรักไม่รักก็ไม่จมปลักมองมัวเมื่อโผล่พ้นน้ำก็เห็นความงามในตัวไม่ยึดติดในตมชั่วขอเป็นดอกบัวดอกดีใครไม่มองว่าบัวงามเด่นแต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวังในทางเด่นดีเกิดมาเพื่อสร้างบารมีถวายชีพนี้บูชาดอกบัวดอกน้อยเฝ้าคอยคนที่ใจบุญมาโอบเอื้อ พระมหาเถระพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการพระภิกษุสงฆ์องค์สมณเณรจุตนจุองค์สวัสดีบรรดาคณะศรัทธาผู้ฟังผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมผู้ใคร่ในธรรมทุกท่านขณะนี้ท่านได้รับฟังจากเครื่องกระจายเสียงวิทยุสถานีวิทยุการศึกษาและวัฒนธรรมวัดฝ่ายหินช่วงนี้เมื่อเช้านี้เจอกับอาตมาภาพพบปะกับบรรดาคณะศรัทธาผู้ฟังทุกท่านช่วงนี้เป็นกรณีพิเศษเป็นกรณีพิเศษที่อาตมาภาพพระพงศกรธรรมธีโปผู้ช่วยเจ้าวาดวัดมฤศรีปากต่างสามัคคีตำบลเดลออำเภอเดลอจังหวัดเชียงใหม่เพราะว่าช่วงนี้เป็นงานเฉพาะกิจก็เลยต้องออกสถานีทุกวันตั้งแต่วันที่12จนถึงวันที่22ธันวาคมพุทธศักราช2566เนี่ยก็มาเปิดรายการเป็นประจำเพราะว่าเป็นถวายเวลาให้เพื่อประชาสัมพันธ์ให้คณะศรัทธาผู้ฟังได้รับทราบข่าวว่าที่วัดปากต่างสามัคคีนี้หรือว่าวัดมฤศรีมีการเข้าปริวาสกรรมหรือว่าการเข้ากรรมหลวงเป็นประจำปีเป็นประจำทุกปีจัดปีนี้เป็นปีที่33
ที่เป็นทางการที่เป็นทางการปีที่33แต่ว่าในช่วงที่สถานการณ์โควิดระบาดนั้นก็ได้ยกเลิกเพราะว่าราชการเพิ่นขอร้องมาให้จัดงานมาให้มีการชุมนุมกันก็เลยยกเลิกไปปีหรือ2 ปีเนี่ยแต่ว่าในปี2 ปีนั้นก็บ่ได้ละแต่บ่ได้เลิกจัดจริงๆการเข้าปฏิบัติก็ยังมีอยู่แต่ว่าเป็นการเข้าภายในการว่าการเข้าภายในคือไม่ได้ประกาศประชาสัมพันธ์ไม่ได้มีการตักบาตรมันมีศาสนาพิธีอย่างสักอย่างเรื่องที่จะจัดกิจกรรมเนี่ยบ่มีแต่ว่ากิจวัตรประจำวันก็ต้องทำเป็นปกติเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันแต่ว่ามันมีคนมีก็เฉพาะตัวเจ้าพระสงฆ์ที่อยู่ภายในวัดหรือว่าเป็นเพื่อนเป็นฝูงที่รู้กันเองชวนกันเป็นเพื่อนสาธมิกด้วยกันชวนกันเข้า10 ตน20 ตนอย่างเนี้ยเป็นต้นบ่ได้จัดกิจกรรมให้ไว้ปิดไว้ ปิดไว้บิณฑบาตกับปกติก็นึกว่าทุกเจ้าปกตินี่แหละก็นึกเจ้าเป็นพระเจ้าอยู่วัดอยู่วาเนี่ยแต่ก็มีการป้องกันเหมือนกันมีการป้องกันเหมือนกันเพราะว่าเสียงเบาถึงนี่ เพราะว่ามันตอนนี้มันโล่งมันไม่ได้จากเสียงห้องเสียงในกล้องนะเสียงในสถานีพอดีผมก็พยายามเสียงเบาแต่มาภาพเสียงเบานี้เป็นเสียงมาในการพระครูขอบคุณท่านอาจารย์พระครูสมุวิศวะวรกิจโจโดยผมได้เรียกเสียงหน่อยพอดีทุกพี่ตะวันได้จะเจ้าหน้าที่เสียงเจ้าหน้าที่เสียงนี่จะไปตัวเนี้ยเข้าห้องน้ำท่าอยู่พอมาเปิดเครื่องแต่มาภาพก็เลยว่าเหมือนที่เสียงจูมีก็เลยก็กลัวคนได้ยินขอโทษอาจารย์ตัวนะตอนนี้ถ้าจะเสียงดังดีละก็รอเวลาประมาณ3:30ตี 3:30ก็จะให้สัญญาณระฆังความจริงเมื่อกี้ตมาภาพตัวลุงก็ผมก็ตื่นตั้งแต่ตี 3:30ตี 3:30เรียบร้อยแล้วก็ล้างหน้าล้างตาส่งกาแฟแก้วเนี่ยมาตั้งเนี่ยก็เลยมาห้องเจ้าหน้าที่มันอยู่ตรงเนี้ยก็เลยมาให้มันเปิดเครื่องก่อนเปิดหัวรายการตี 3:30ให้สัญญาณระฆังพอตุ๊เจ้ามาพร้อมกันแล้วถึงเวลาจะได้บอกวัดต้องมีการบอกวัดด้วยนะมาเจ้ามีการบอกวัดด้วยเพราะการเข้าปริวาสกรรมเนี่ยมันไม่ใช่เหมือนการเข้ากันทั่วไปต้องมาบอกวัดเพราะว่าบอกวัดนะบอกการประพฤติวัดนะบอกกับเพื่อนว่าข้าพเจ้ากำลังประพฤติวัดปฏิบัติอยู่เนอะอย่างนี้เป็นต้นนะบอกให้แก่ไหนบอกให้แก่สงฆ์บอกให้แก่สงฆ์นะที่ว่าเป็นฝ่ายอาจารย์กรรมข้าพเจ้ากำลังประพฤติวัดอยู่เนอะที่ข้าพเจ้าได้
มาชำระศีลอย่างนี้เป็นต้นอันนี้อธิบายเนอะอันนี้อธิบายรวมๆนะบัดนี้บอกจี้ลงไปที่พระพุทธเจ้าฮู้ก็ดีบอกฮู้ก็ดีประมาณน่ะฮู้ก็ดีบอกฮู้ก็ดีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะที่ข้าพเจ้าได้ต้องอาบัติไปนี่อันนี้ไปถึงการชำระศีลเนาะทุกเจ้าพระอันคนบ้านเฮาถ้าทำอย่างผิดระหว่างผิดศีลเนี่ยที่ฮู้ก็ดีบอกฮู้ก็ดีเนี่ยทุกเจ้าบอกว่าเนี่ยว่าต้องที่ต้องมาจะปกติแล้วพระเจ้าพระสงฆ์ที่เข้ามานี่นะมาเจ้าก็จะมาผิดศีลหดมาใจจะมาชำระศีลเพราะว่าให้มันชำระโดยศีลให้บริสุทธิ์จะฮู้ก็ตามบ่ฮู้ก็ตามนึกได้ก็ตามบ่นึกได้ก็ตามอย่างนี้เป็นต้น เนาะเอาละไม่ได้พอนาฬิกาที่ถ้าวันมีนาฬิกาพอก็จะได้ฮู้เวลาตอนนี้ตี 3:25ครับอ๋อตรงนี้อย่างเนาะตี 3:25อย่าง5 นาทีรอฟังสัญญาณระฆังเตอะคณะพระเจ้าบอกว่าเข้ากรรมแล้วจึงบ่ได้ต้องประพฤติปฏิบัติตามตารางเวลาของเปิ้นตามตารางเวลาของเปิ้นกำหนดไว้อย่างนี้ว่าตื่นตีระฆังตี 3:30 นาทีความจริงตะกี้ตี 2 ครึ่งตำราภาพตื่นขึ้นมาแล้วนะตะกี้อันนั้นเปิ้นก็ตื่นแล้วนะความจริงตี 2 ครึ่งนี่นะเปิ้นก็ตื่นแล้วล่ะเมื่อปฏิบัติเร็วการจะมาเอาวิทยุก็เครื่องมันอยู่ที่ศาลาหลวงนี่เนาะศาลาพระเจ้ากันใจศาลารายใหญ่เนี่ยก็เลยต้องเดินมาก็เปิ้นกำลังหน้าเปิ้นตื่นกันว่าเปิดไฟกันว่ารอสัญญาณระฆังแต่ความจริงถ้ามาตื่นตี 3 ครึ่งเลยนะฝันเพื่อเขาจะไปล้างหน้าล้างตาเข้าห้องน้ำห้องท่าทำภารกิจนี่นะประตันต้องตื่นกันตี 3ละมันจะตี 3 ครึ่งให้สัญญาณระฆังปฏิบัติอย่างนุ่งสบงห่มจีวรให้เรียบร้อยแล้วตอนนี้นะรอสัญญาณระฆังเมื่อรับสัญญาณระฆังก็คนมาบอกวัดเสร็จแล้วก็ต้องทำวัดเช้าบอกวัดหลับสามัคคีเพื่อความพร้อมเพรียงต้องมากุศลต้องมากุศลกู้องค์ไผ่มานี่ได้ก็ไม่ได้ถ้าไผ่มาก็กำลุกเลยกำเสียต้องออกจากหมู่จากไปจากคณะไปจากคณะที่เขากำเพราะว่าออกไปก็ออกไปเลยเนี่ยเข้าได้เข้ามาแล้วต้องเข้าเลยปฏิบัติเลยต้องปฏิบัติตามพระธรรมวินัยตามข้อตามสังฆกรรมเพิ่นออกไปได้ถ้าออกว่ารู้เสียเสียไปเลยเสียแต่ว่าบุคคลมันไม่ใช่เสียมือนะคนไหนออกไปกับคนนั้นเสียคนไหนประพฤติตามกฎข้อกติกากับคนนั้นเสียไม่ใช่ว่าเสียมือแต่ว่าถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งขาดที่ว่าตามกฎของเปิ้นอันนี้ต้องมาศึกษานี่เรามาเปิดมาวิทยุนี่จะทางเรานี่มาเข้าใจทุกเจ้าเป็นเรื่องของการสังฆกรรมนี่มันเป็นเรื่องของทุกเจ้าเนาะถ้ามากับมาฟังมาได้เนี่ยกำลังปฏิบัติของเปิ้นเป็นประจำวันเนี่ยตี 3 ครึ่งสัญญาณระฆังบอกวัดทางวัดเจริญพระกรรมฐาน6 โมงเช้ารับพัฒหารเช้าแล้วก็ทำความสะอาดรันทำสถานที่ตี 7 โมง7 โมงนี่ก็ให้สัญญาณระฆังแหมมาเจริญกรรมฐานแหมแล้วก็อันนี้ก็เป็นส่วนของการทำพิธีของหมู่เฮาแล้วเนอะที่เราจะได้ไหว้พระรับศีลกันหลังจากนั้นก็ออกบิณฑบาตรับบิณฑบาตให้พระรับศีลอย่างเรียบร้อยก็ให้ปอนทุกเจ้าให้ปอนแล้วก็พระเจ้าพระสงฆ์ให้ปอนแล้วก็ออกบิณฑบาตนี่7 โมง7 โมงเช้า7 โมง 15เนี่ยก็จะตีระฆังแล้วเมื่อพร้อมกันแล้วก็ปล่อยแล้วก็อันนี้ก็เป็นว่าเมื่อรับบิณฑบาตประมาณเซตประมาณ9 โมงแล้วก็ตี 2เที่ยงครึ่งก็ให้สัญญาณจันทร์ระฆังสัญญาณระฆังเพื่อเตรียมความพร้อมมาปฏิบัติกรรมฐานพร้อมกันแฮม
เมื่อพร้อมกันแล้วก็ถึงเวลา3 โมงแมลงเป็นเวลาใช้เวลาปฏิบัติ3 ชั่วโมงตัวกัน2 ชั่วโมงเริ่มบ่ายโมง2 โมงก็ปล่อยพักปล่อยพักแค่ชั่วโมงครึ่งปล่อยพักชั่วโมงครึ่งเสร็จแล้วก็ตีละครั้งตีละครั้งออกปล่อยไปปล่อยพักนี่หมายถึงว่าไม่ได้พักเนาะไปหลับน้ำอาบท่าให้มันเรียบร้อยตัวเจ้าพระสงฆ์ปล่อยพักเรียบร้อยแล้วก็ให้สัญญาณละครั้งเพื่ออย่างเพื่อทำความพร้อมเพื่อทำวัดเย็นไหว้พระทำวัดเย็นกันทำวัดเย็นแล้วก็เจริญกรรมฐานทำวัดเย็นเสร็จแล้วประมาณชั่วโมงนึงการเจริญพุทธมนต์ชั่วโมงนึงแล้วก็เจริญพระกรรมฐานเสร็จแล้วก็เลี้ยงน้ำปนะภาคเย็นแล้วก็ปล่อยพักเสร็จเรียบร้อยก็เอาปล่อยพักไปอาบน้ำอาบท่าไปทำภารกิจสรีระร่างกายล้างอาบน้ำอาบท่าอย่างเรียบร้อยมาแหมมาอย่างมาไหว้พระทำวัดเย็นมาไหว้พระกรรมฐานแหมเนี่ยทั้งวันตลอดทั้งวันหนึ่งนี่จะให้เวลาประมาณช่วงเช้าภาคเช้าประมาณชั่วโมงนึงพวกภาคบ่ายนี่หลังจากฉันเข้าเนี่ยจะระยะห่างหน่อยประมาณชั่วโมงปลายแล้วก็จะห้องมาแหมห้องมาแหมเนี่ยชั่วโมงปลายตอนเย็นประมาณรวมแล้วตัวเจ้าจะปล่อยตัวพระเจ้าพระสงฆ์พักวันหนึ่งประมาณสักช่วงละชั่วโมงนึง3 ชั่วโมงวันละ3 ช่วงไปจนถึงอันนี้ก็จะปฏิบัติจนถึงฟังเทศน์ฟังธรรมจนถึง3 ทุ่มกิจกรรมที่จะทำกันดังนั้นก็ท่านใดที่อยู่ทางบ้านอยู่ทางบ้านก็จะมาปฏิบัติโดยพระเจ้าพระสงฆ์เข้ากรรมตัวเพิ่นก็ได้พระเจ้าเข้าก็ได้ศรัทธาเข้าได้เข้าได้แต่ไม่ได้บอกวัดไม่ได้บอกอย่างมาปฏิบัติอย่างเดียวมาปฏิบัติมาประพฤติปฏิบัติมาไหว้พระสวดมนต์เจริญกรรมฐานมาฟังเทศน์ฟังธรรมซึ่งครูบาอาจารย์ซึ่งหลวงพ่อพระครูสุเมธเพิ่นก็ได้นิมนต์ครูบาอาจารย์จากที่ต่างๆทั่วประเทศที่ว่าไปรู้จักมักคุ้นกันที่เดินทางมาถึงที่เพิ่นให้กรรมฐานได้สั่งสอนเจริญกรรมฐานให้ธรรมะเก่งๆได้ความรู้ดีเพราะว่าสุตตะได้ความรู้ได้การฟังเมื่อฟังแล้วอย่างฟังแล้วก็เกิดปัญญาเกิดปัญญาสุดสูสังวัปเตปัญญังเป็นว่าแล้วการฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญาฟังจากครูบาอาจารย์จากประสบการณ์จริงบางท่านครูบาอาจารย์ต่างๆที่นิมนต์มาเพิ่นบอกว่าบางอย่างก็ไม่ได้เอาในตำราทั้งหมดมาเอาอารมณ์จริงอารมณ์ปฏิบัติกรรมฐานจริงมาสอนเพิ่นเคยปฏิบัติแล้วเพิ่นได้อารมณ์ได้กรรมฐานอย่างนี้แล้วก็ฟังจากครูบาอาจารย์ปฏิบัติตามกันมาหลายครูบาอาจารย์ความจริงสมถกรรมฐานก็ดีวิปัสสนากรรมฐานก็ดีเพิ่นว่ากรรมฐานทั้งหมดกันทั้งหมดทั้งมวลมันมี40 กล่อง40 อย่าง40 อย่างก่อนจะเป็นอนุสติ10ก็ดีอสุภกรรมฐาน10ก็ดีหรือว่าอนุสติ10ก็ดีแล้วก็การเจริญพรหมวิหาร4มันก็มีแล้วก็เป็นกรรมฐานทั้งนั้นการเจริญเมตตาภาวนามุทิตาอุเบกขาก็เป็นเจริญกรรมฐานอย่างหนึ่งเหมือนกันการพิจารณาอาหารก็ดีการเจริญการพออสุภกรรมฐานสิ่งประเสริฐงามก็ดีพอกระดูกก็ดีอย่างก็ดีมันเป็นกรรมฐานหมดเพื่ออย่างเป็นอุบายให้จิตใจสงบจิตใจสงบแล้วก็ยกขึ้นสู่วิปัสสนากรรมฐานพิจารณาเมื่อก็จะได้เกิดปัญญาขึ้นมาได้รู้ว่ารู้อารมณ์กรรมฐานรู้อารมณ์ตัวเก่ารู้ตัวเองรู้ตัวเก่าได้
หูตัวบอกหูตัวออกบอกตัวได้เป็นอย่างนะเป็นไงล่ะมันเป็นอย่างทุกสิ่งทุกอย่างนี่มันยุบเติบอยู่ในกฎของไตรลักษณ์อันนี้จังทุกขังอนัตตาถ้าหูยังไปด้วยปัญญาทางตัวเก่าอย่างนี้เป็นเพราะว่าได้หูเข้าถึงกรรมฐานเข้าถึงกรรมฐานถ้าเป็นสมถะกรรมฐานก็คือทำให้จิตใจสงบอย่างเดียวปกติคนเราเนี่ยจิตใจมันแบบสงบมันวุ่นวายมันคิดนั่นคิดนี่มันไม่ได้เคยอยู่ตัวเก่าเลยไม่เคยอยู่กับตัวเก่าไม่อยู่ในตัวเองเลยเนี่ยมันคิดไปทางนอกอย่างเดียวเมื่อตาหันก็หันทางนอกที่หับหู